ปรัชญาวิชาชีวิตจากสามก๊กครับในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้วรรณกรรมเอกของโลกกันเป็นเรื่องของคนจิตวิทยาความจริงการปกครองคนทุกอย่างอยู่ในวรรณกรรมนี้หมดเลยหากคุณผู้ฟังมีโอกาสได้เรียนรู้หรืออ่านวรรณกรรมสามก๊กจะเข้าใจกันดีว่าความจริงของมนุษย์ไม่ได้มีแค่ด้านเดียวมีด้านสว่างก็มีด้านมืดถึงแม้หนังสือชุดนี้ครับจะถูกเรียกว่าเป็นวรรณกรรมแต่ก็เป็นวรรณกรรมที่สะท้อนความจริงของโลกใบนี้หากคุณผู้ฟังมีโอกาสได้เรียนรู้ผ่านวรรณกรรมนี้ครับในพาร์ทนี้ท่านจะเข้าใจเลยว่าอะไรคือความจริงที่เราจะต้องเจออะไรคือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความลับของคนในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กับวรรณกรรมเอกของโลกกันครับสามก๊ก You are listening to the Library Podcast. เส้นทางพิชิตความสำเร็จสู่การเป็นผู้ชนะของชีวิต The Path of Life Victory งานอีเวนต์ครั้งแรกจาก The Library Learn ที่จะทำให้ทุกท่านได้มาเรียนรู้และค้นหาความสำเร็จของชีวิตไม่ว่าทุกท่านจะมีนิยามความสำเร็จเป็นเรื่องอะไรงานอีเวนต์นี้ครับจะมีคำตอบซ่อนอยู่ในงานจะมีเวิร์กช็อปให้ทุกท่านได้เข้าร่วมสนุกและทำกิจกรรมในการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองหากทุกท่านต้องการรายล้อมไปด้วยคนที่มี growth mindset ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองในงานนี้คือที่ที่เหมาะสมกับทุกท่านครับงานจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคมเวลา 9 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นณโรงแรมซัมเมอร์เซตเอกมัยแบงคอกโดยทุกท่านครับจะได้ค้นหาตัวตนและค้นพบแนวทางสู่ความสำเร็จของตัวเองซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความรู้ที่จะถูกนำไปต่อยอดได้ทั้งชีวิตในงานทุกท่านจะได้พบกับผมนะครับไลออนยูวสิทธิ์แล้วก็สปีกเกอร์รับเชิญที่จะมาเซอร์ไพรส์ทุกท่านในงานรวมถึงของรางวัลที่จะแจกในงานอีกด้วยฉะนั้นหากท่านใดที่สนใจซื้อบัตรและต้องการร่วมมาเรียนรู้กับเราหรือมาเจอตัวผมด้วยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @the library ครับหรือคลิกลิงก์ที่ใต้ลิงก์ description นี้รีบจับจองที่นั่งนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระอ่าน3ก๊กครบ3จบคนนั้นคบไม่ได้คุณผู้ฟังคิดว่าจริงไหมครับผมต้องบอกก่อนว่าตัวผมเองมีโอกาสได้อ่านหนังสือชุดนี้เป็นความฝันหนึ่งในวัยเด็กแล้วโตมาก็เพิ่งจะได้อ่านหนังสือเล่มนี้แบบจริงจังเขาบอกอ่าน3รอบจบแล้วคุณจะเป็นคนที่เข้าใจความจริงของคนมากเลยแต่ผมบอกแบบนี้ก่อนว่าแค่รอบเดียวก็ปาไป1สัปดาห์แล้วครับเพราะเป็นหนังสืออีกชุดหนึ่งที่ใหญ่แล้วก็มีความหนาของหน้ากระดาษค่อนข้างเยอะเป็นฉบับของเจ้าพระยาพระคลังหนนะครับที่ผมได้อ่านผมกล้าบอกเลยว่าถึงแม้จะขึ้นชื่อว่าวรรณกรรมแต่ก็เป็นวรรณกรรมที่อิงอยู่กับประวัติศาสตร์ครับเขาโครงเรื่องคร่าวๆอิงจากจดหมายเหตุของประเทศจีนในช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นนั่นเองส่วนเนื้อหาข้างในที่มันดูมีความมีอรรถรสมีการชิงเล่ห์ชิงเหลี่ยมกันส่วนใหญ่ครับจะเป็นเรื่องแต่งแต่ตรงนี้เราจะไม่มาถกกันผมชอบส่วนหนึ่งก็คือถึงแม้จะเป็นเขาโครงเรื่องแต่งแต่เป็นเรื่องแต่งที่สะท้อนความจริงของความเป็นมนุษย์บทเรียนชีวิตหลายอย่างอยู่ในหนังสือชุดนี้ครับผมได้สรุปออกมาเป็นหลักๆ12ข้อทั้ง12ข้อนี้คือทั้งความจริงการที่จะพาตัวเองไปสู่ความยิ่งใหญ่หรือการเข้าใจจิตวิทยาของความเป็นมนุษย์ผมเชื่อว่าทั้ง12ข้อนี้ผมจะอิงจากตัวอย่างของหนังสือวรรณกรรมสามก๊กให้คุณผู้ฟังเห็นภาพคร่าวๆด้วยและ The Library ไม่มีขายนะครับหนังสือชุดนี้หาค่อนข้างยากก่อนอื่นผมจะเล่าเรื่องราวคร่าวๆให้คุณผู้ฟังเข้าใจก่อนว่าที่มาที่ไปของสามก๊กเป็นยังไงนะครับในช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นนะครับในช่วงนั้นอาจจะเรียกได้ว่าเป็นยุคเสื่อมถอยของประเทศจีนเลยก็ได้เพราะมีจักรพรรดิท่านหนึ่งชื่อว่าจักรพรรดิเลนเต้จักรพรรดิเลนเต้เป็นคนหนึ่งที่ได้รับการปกครองได้รับมรดกมาจากบรรพบุรุษและบรรพบุรุษของเขาก็เป็นคนใหญ่คนโตใช่ไหมครับคุณผู้ฟังน่าจะจำประโยคที่ว่ารุ่น1สร้างรุ่น2รักษารุ่น3ทำลายมันเป็นแบบนั้นเลยครับในตอนนั้นจักรพรรดิเลนเต้เป็นคนที่ได้ขึ้นมาปกครองประเทศก็จริงแต่ไม่ดูแลกิจการบ้านเมืองเลยปล่อยให้ขันทีเกิดการคอร์รัปชันโกงกินบ้านกินเมืองประชาชนก็เดือดร้อนไปทุกหย่อมย่าคนก็เริ่มทนไม่ไหวครับหลังจากนั้นประชาชนเริ่มทนไม่ไหวก็จะมีอยู่คน3คนต้องการที่จะปฏิวัติเขาก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมาขึ้นชื่อว่ากลุ่มโจรโพกผ้าเหลืองครับในตอนนั้นเริ่มเกิดกลียุคของประเทศจีนแล้วพอเกิดโจรขึ้นก็จะต้องมีคนปราบโจรใช่ไหมครับในตอนนั้นก็จะมีขุนพลเริ่มรวมตัวกันเพื่อที่จะกำจัดโจรโพกผ้าเหลืองมันก็เริ่มเกิดความโกลาหลขึ้นมาแล้วพอเกิดกองทัพมีโจรเริ่มมีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น
พออีกฝ่ายเริ่มมีชัยชนะเขาก็ไม่พอแค่นั้น สมมติว่าคุณผู้ฟังมีกำลังและกองทัพก็แข็งแกร่งขึ้นแล้วคุณจะเอากองทัพคุณไปยึดเขาต่อก็ได้ไปยึดอำนาจต่อก็ได้เพราะคุณมีกองทัพคุณมีกำลังมากกว่ามันก็เกิดการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันครับจนผ่านไปผ่านมาเวลาผ่านไปเรื่อยๆผมจะข้ามมาเลยเกิดการแบ่งเป็น3ก๊กกันเกิดขึ้นทีนี้แหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของ3ก๊กแบบจริงจังพอ3ก๊กเกิดขึ้นครับมันก็จะต้องมีการถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกันแต่ละก๊กก็ต้องการที่จะแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นต้องการเป็นใหญ่ในประเทศจนท้ายที่สุดเกิด3ผู้นำขึ้นมาเล่าปี่ซุนกวนแล้วก็โจโฉทุกท่านรู้จัก3ท่านนี้กันดีทั้ง3ท่านนี้เป็นแม่ทัพที่มีความแตกต่างกันมากครับคนหนึ่งเดินทางมาไกลอีกคนหนึ่งเกิดมาคาบช้อนเงินช้อนทองมาเลยอีกคนหนึ่งเป็นคนที่มีความกล้าหาญเกิดในตระกูลขุนนางแต่สามารถปกครองดินแดนภาคเหนือจนกลายเป็นทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือทัพวุยก๊กนั่นเองตรงนี้ผมจะอธิบายก่อนว่าในแต่ละก๊กก็จะมีอยู่3ก๊กครับวุยก๊กจกก๊กงอก๊กวุยก๊กปกครองโดยโจโฉจกก๊กปกครองโดยเล่าปี่แล้วก็งอก๊กปกครองโดยซุนกวนครับเดี๋ยวตรงนี้แหละครับเราจะมาขยายความกันต่อว่าเขาทำอะไรกันบ้างและเขาได้สอนบทเรียนอะไรมาให้คนรุ่นหลังจากวรรณกรรม3ก๊กตรงนี้ครับผมจะเริ่มที่ข้อที่0ก่อนข้อนี้จะเป็นข้อที่0ในการรบนะครับก็จะหนีไม่พ้นสิ่งที่เรียกว่าตำราพิชัยสงครามแม่ทัพทุกท่านคนที่เป็นขุนศึกเป็นขุนพลต่างต้องมีความรู้ในด้านการทำศึกสงครามกันอยู่ก่อนแล้วในตำราพิชัยสงครามของท่านซุนวูได้แบ่งออกมาเป็น5องค์ประกอบเขาได้บอกเอาไว้ว่า5องค์ประกอบนี้จะสามารถทำนายได้เลยว่ากองทัพไหนจะเป็นกองทัพที่ปราชัยหรือได้รับชัย5องค์ประกอบนั้นได้แก่ 1. คุณธรรมในกองทัพคุณธรรมในที่นี้คือคุณธรรมของแม่ทัพนายกองคุณธรรมของคนในประเทศชาติราษฎรเขามีจุดมุ่งหมายมีความสามัคคีกันหรือไม่แต่ละคนรักกันมากแค่ไหนคดโกงกันหรือเปล่านี่คือคุณธรรมครับองค์ประกอบตัวที่2ภูมิประเทศในการรบคืออีกจุดหนึ่งที่จะทำนายได้ว่าทัพไหนจะเป็นฝ่ายชนะตอนที่ผมอ่านเรื่องของการทำศึกสงครามนะครับภูมิประเทศคือสิ่งที่สู้ได้ยากที่สุดครับสู้ได้ยากมากหากเรามีกำลังที่น้อยกว่าแต่ถ้ามีภูมิประเทศที่เอื้ออำนวยมากกว่าชัยชนะมันจะตามมาด้วยภูมิประเทศจึงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากในการพิจารณาการรบ3คือสภาพอากาศใครที่คุ้นชินกับสภาพอากาศในสถานที่นั้นย่อมได้เปรียบมากกว่าในการทำศึกสงครามครับตั้งแต่สมัยก่อนมาจนถึงปัจจุบันสภาพอากาศมีผลกับสงครามกว่าที่เราคิดทั้งยุคของนโปเลียนโบนาปาร์ตกับอีกยุคหนึ่งของสงครามโลกครั้งที่2ทั้งนโปเลียนกับทัพนาซีเยอรมันแพ้กับสภาพอากาศครับในตอนนั้นครับนโปเลียนโบนาปาร์ตต้องการที่จะเข้าไปยึดฝั่งรัสเซียแต่เผอิญครับไปยึดในช่วงหน้าหนาวซึ่งหน้าหนาวของประเทศรัสเซียครับมันโหดมากใครที่ไม่เคยเจอความหนาวแบบนั้นมาก่อนแพ้ทุกรายกับในช่วงสงครามโลกครั้งที่2กองทัพนาซีเยอรมันต้องการเข้าไปยึดฝั่งโซเวียตก็จะต้องผ่านฝั่งรัสเซียซึ่งสภาพอากาศมันหนาวจริงๆครับหนาวถึงขนาดที่ว่าไม่ว่ากองทัพคุณจะมีรถถังดีขนาดไหนทหารของคุณจะเก่งขนาดไหนแต่พอเจอความหนาวของรัสเซียเข้าไปคุณจะต้องถอยโดยไม่เต็มใจด้วยรถถังวิ่งไม่ได้เพราะโดนน้ำแข็งเกาะทหารก็เริ่มโดนความเย็นกัดมือกัดผิวหนังจนไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้ฉะนั้นครับสภาพอากาศจะเป็นองค์ประกอบตัวที่3ที่กำหนดชัยชนะต่อไปคือองค์ประกอบตัวที่4ผู้นำครับผู้นำประเทศผู้นำในกองทัพนั้นมีความเป็นผู้นำขนาดไหนเข้าใจคนเท่าทันคนขนาดไหนหรือเห็นแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวเวลาได้อะไรมาก็ไม่เคยแบ่งให้ราษฎรไม่เคยแบ่งให้ขุนศึกอีกไม่นานผู้นำคนนั้นก็จะถูกโค่นล้มจากภายในของตัวเองผู้นำเป็นส่วนที่สำคัญมากครับจนทุกวันนี้ทั้งการทำธุรกิจการประสบความสำเร็จในชีวิตความเป็นผู้นำทำนายความสำเร็จได้แม่นยำมากองค์ประกอบตัวสุดท้ายครับตัวที่5ระเบียบวินัยในกองทัพหรือประเทศนั้นมีกฎระเบียบที่ชัดเจนหรือไม่การให้รางวัลการลงโทษหากมีกฎระเบียบที่ไม่ชัดเจนมันก็จะเกิดความโกลาหลใช่ไหมครับพอคนมาอยู่รวมกันมากๆเข้าหากไม่มีกฎที่ต้องปฏิบัติตามคนก็จะไม่มีมารยาทเผลอๆอาจจะต้องทำร้ายกันเองฉะนั้นกฎระเบียบสำคัญมากนี่คือ5องค์ประกอบที่จะกำหนดได้ว่าทัพไหนจะชนะหรือพ่ายแพ้ตรงนี้ผมจะปูพื้นฐานของตำราพิชัยสงครามให้คุณผู้ฟังนะครับต่อไปครับเราจะมาเข้าสู่บทเรียนจากวรรณกรรม3ก๊กกันว่าในแต่ละสถานการณ์ที่สำคัญมีบทเรียนอะไรบ้างที่เขาได้ส่งต่อมาข้อที่
ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากความกล้าหาญครับหากคุณผู้ฟังได้อ่านวรรณกรรมสามก๊กจะเห็นเลยว่าผู้นำที่ได้รับความเชื่อใจได้ปกครองคนที่เก่งมักจะเริ่มต้นมาจากความกล้าหาญในยุคสมัยปลายราชวงศ์ฮั่นครับที่พระเจ้าเลนเต้ปกครองอยู่ไม่สนใจบ้านเมืองไม่สนใจกิจการเลยจนท้ายที่สุดเกิดการปฏิวัติครับต่างโต๊ะตอนนั้นได้เข้ามายึดเลยเข้ามายึดอำนาจแล้วก็เอาพระเจ้าเฮียนเต้เข้ามานั่งแทนเพื่อที่จะให้พระเจ้าเฮียนเต้เป็นคนออกคำสั่งแต่ต่างโต๊ะจริงๆเป็นคนปกครองครับคุณผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินคำว่าหุ่นเชิดใช่ไหมครับผมจะอธิบายสั้นๆแบบนี้ในยุคนั้นครับคนในประเทศจีนเวลามีคำสั่งอะไรก็ตามหากเป็นคำสั่งของฮ่องเต้ทุกคนจะเชื่อฟังต่างโต๊ะรู้ดีว่าถ้าเอาตัวเองไปนั่งตำแหน่งฮ่องเต้มันจะไม่ต่างจากการยึดอำนาจครับทีนี้พอมันเป็นการยึดอำนาจต่อให้เขามีอำนาจก็จริงแต่ประชาชนก็จะไม่รับฟังต่างโต๊ะก็เลยเลือกที่จะให้พระเจ้าเฮียนเต้มานั่งตำแหน่งเป็นฮ่องเต้ก่อนทีนี้เวลาต่างโต๊ะอยากได้อะไรอยากเปลี่ยนนโยบายอะไรก็ประมาณว่าเอาดาบไปจี้คอเลยว่าเนี่ยจะเอาแบบนี้ออกคำสั่งเซ็นให้หน่อยทำแบบนั้นเลยครับในยุคสมัยนั้นมันเป็นแบบนั้นต่างโต๊ะก็เลยได้ปกครองพระเจ้าเฮียนเต้อยู่พักหนึ่งจนในตอนนั้นครับมีผู้นำคนหนึ่งชื่อว่าโจโฉครับโจโฉต้องการที่จะโค่นล้มต่างโต๊ะโดยบอกว่าตอนนี้มีกังฉินไปปกครองพระเจ้าเฮียนเต้ของเราซึ่งเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้ฮ่องเต้ของเราเป็นคนที่ยิ่งใหญ่เราจะต้องกู้ราชบัลลังก์มาให้ได้แรกเริ่มครับโจโฉได้เสนอตัวที่จะไปลอบสังหารต่างโต๊ะแต่ก็ไม่สำเร็จเกิดความผิดพลาดเล็กน้อยครับโจโฉก็เลยจำเป็นจะต้องหนีหัวซุกหัวซุนออกมาจากเมืองเลยครับแต่ด้วยความที่โจโฉมีปณิธานที่ชัดเลยว่าที่เราจะสังหารต่างโต๊ะเพราะฮ่องเต้ของเราถูกปกครองโดยไม่เป็นธรรมเราจะต้องกู้คืนเกียรติยศของราชบัลลังก์มาให้ได้แล้วสิ่งที่โจโฉทำเนี่ยครับไปปลุกแรงบันดาลใจให้คนรอบข้างเยอะมากจนมีนายอำเภอท่านหนึ่งเป็นคนที่จับโจโฉขังคุกนายอำเภอคนนั้นครับถึงกับยอมสวามิภักดิ์กับโจโฉเพราะต้องการกู้คืนราชบัลลังก์กลับมาให้ประเทศเหมือนกันโจโฉก็เริ่มรวบรวมกำลังพลครับเริ่มเอาปณิธานของเขาเนี่ยแหละไปขยายแรงบันดาลใจให้ผู้คนจนท้ายที่สุดเริ่มมีคนมารวมตัวกันเพื่อที่จะต่อสู้ไปกับโจโฉครับตรงนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบก็คือโจโฉแรกเริ่มนะครับเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เกิดมาในตระกูลขุนนางก็จริงแต่จะไปสังหารต่างโต๊ะไม่สำเร็จโดนเนรเทศแล้วก็ถูกจับแต่ด้วยความที่เขามีปณิธานที่แจ่มชัดแล้วกล้าหาญมากพอที่จะไปสังหารต่างโต๊ะเจ้าความกล้าหาญนี้ทำให้ผู้คนยอมตามโจโฉครับจนท้ายที่สุดความกล้าหาญที่เขาได้มีมาตั้งแต่แรกเริ่มสามารถทำให้เขาได้คนเก่งเข้ามาร่วมปกครองร่วมทำงานร่วมวางแผนจนเขาได้ปกครองเวยก๊กภาคเหนือและเป็นก๊กที่ใหญ่ที่สุดในทั้ง3ก๊กด้วยมาจากความกล้าหาญของโจโฉเลยและด้วยความที่โจโฉกล้าหาญครับมีไหวพริบมีปฏิภาณอ่านคนเก่งคนเก่งก็อยากทำงานด้วยครับมีคนอยากเข้ามาอยู่ด้วยถึงแม้ว่าโจโฉจะเป็นผู้นำคนหนึ่งที่โหดเหี้ยมเด็ดขาดสามารถสังหารใครได้แถมยังมีประโยคที่บอกว่าเขายอมทรยศต่อคนทั้งโลกแต่จะไม่ยอมให้คนทั้งโลกมาทรยศเขานี่คือโจโฉครับแต่ต้องยอมรับในความกล้าหาญความกล้าหาญของเขาดึงดูดคนเก่งเข้ามาร่วมมือได้ฉะนั้นบทเรียนนี้ผมสรุปได้เลยว่าหากจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่คุณอาจไม่ต้องเก่งกว่าคนอื่นคุณอาจไม่ต้องฉลาดกว่าคนอื่นแต่คุณต้องกล้าหาญกว่าคนอื่นคุณต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจในสิ่งที่คนอื่นกลัวนั่นแหละครับหนทางสู่ความยิ่งใหญ่นี่คือบทเรียนแรกที่ผมได้รับเลยบทเรียนข้อที่2พิชิตศึกทางใจคือวิธีของผู้ชำนาญศึกครับในตำราพิชัยสงครามของซุนวูท่านได้กล่าวเอาไว้แบบนี้แม่ทัพที่เชี่ยวชาญศึกรบร้อยชนะร้อยหาใช่ผู้เชี่ยวชาญไม่แต่แม่ทัพที่ชนะได้โดยไม่ต้องรบนั่นต่างหากคือแม่ทัพที่เชี่ยวชาญศึกชนะโดยไม่ต้องรบคุณผู้ฟังเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับเดี๋ยวผมจะอธิบายก็คือในการทำสงครามหากแม่ทัพคนไหนสามารถพิชิตศึกทางใจของอีกฝ่ายได้เขาจะไม่ต้องเสียกำลังเลยแถมเขายังสามารถได้มิตรภาพที่ยั่งยืนมาด้วยในการรบครับหากจะเข้าไปตีเมืองคุณจะต้องใช้เสบียงใช้กองกำลังทหารและคุณก็จะต้องสูญเสียกองกำลังไปเยอะมากแต่ตรงกันข้ามหากคุณพิชิตศึกทางใจอีกฝ่ายได้ไม่ว่าจะเป็นพิชิตศึกทางใจในด้านที่ดีหรือด้านมืดด้านที่ดีก็คือสร้างมิตรภาพกับเขาแล้วค่อยๆหว่านล้อมให้เขายอมมาร่วมมือกับเราแต่ถ้าด้านมืดก็คือผมเดินไปแล้วผมก็บอกเลยว่าเนี่ยผมจะมายึดเมืองนี้
แล้วผมมีเครดิตมาก่อนโอ้โหทุกคนรู้ว่าผมเคยเป็นแม่ทัพที่รบชนะมา รบไม่เคยแพ้ มีกองกำลังเยอะมาก ซึ่งเจ้าเครดิตนี้หากผมเดินเข้าไปแล้วก็บอกเลยว่าเนี่ยผมจะเอาเมืองคุณ หลายคนก็จะยอมครับ เพราะผมมีเครดิตความน่ากลัวอยู่ก่อนแล้ว อันนี้คือการพิชิตศึกทางใจครับ แต่ผมจะยกตัวอย่างจากผู้นำก๊กคนหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่มาไกลมาก เล่าปีครับ เล่าปีเป็นหนึ่งในผู้นำก๊กของจกก๊กครับ ต้องบอกกันว่าเล่าปีเป็นคนที่มาไกลที่สุดในบรรดาทั้ง3ผู้นำซุนกวนเป็นคนที่เกิดมาแล้วก็เกิดมาบนกองเงินกองทองเลยครับ เกิดมาในตระกูลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในง่อก๊กแล้ว โจโฉก็เกิดมาในตระกูลขุนนาง มีโอกาสได้ทำงานในราชวัง มีตำแหน่งที่ค่อนข้างใหญ่โตระดับหนึ่ง แต่เล่าปีครับคุณผู้ฟัง เล่าปีเป็นคนที่เกิดมาในตระกูลที่ทอเสือขายนะครับ ถึงแม้ว่าบรรพบุรุษของเขาจะมีเชื้อพระวงศ์อยู่ แต่มันก็หลายชั่วอายุแล้วอาจจะไปทำอะไรผิดจนทำให้ตระกูลของท่านเล่าปีครับ เป็นคนธรรมดาไปเลย ทอเสือขาย แต่เล่าปีครับ สามารถนำพาให้ตัวเองจากขุนศึกกลายเป็นแม่ทัพ เป็นผู้ปกครองก๊กเป็นอ๋องเป็นพระจักรพรรดิเล่าปี นี่คือเล่าปีครับ เล่าปีมาไกลมากแล้วมาไกลที่สุดด้วย สิ่งหนึ่งที่ทำให้เล่าปีมาได้ก็คือการพิชิตศึกทางใจครับ เล่าปีเป็นคนที่พิชิตศึกทางใจได้เก่งมาก เล่าปีครับมีวาทศิลป์มีการให้ใจกับผู้อื่นก่อนในรูปแบบการรบของแต่ละก๊กนะครับจะมีความแตกต่างกันไปซุนกวนอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่ถ้าโจโฉนะครับโจโฉเวลาจะไปรบก็คือเอาให้คอขาดบาดตายเอาให้ตายกันไปข้างเลยนี่คือโจโฉแต่เล่าปีครับส่วนใหญ่เวลาเล่าปีจะไปรบเขาจะเอาชนะใจของคนอื่นก่อน หากเขาใช้กำลังเพียงอย่างเดียวเขาจะรู้ดีว่าต่อให้เขาจะชนะด้วยกำลังแต่ราษฎรก็จะเกลียดเขาราษฎรก็จะไม่ให้ความร่วมมืออีกหน่อยเขาก็อาจจะโดนหัดหลังจากคนที่ไม่เห็นด้วยได้เขาเลยเน้นการพิชิตศึกทางใจหากจะเอาชนะใครทำให้เขายอมจำนนด้วยตัวเองซึ่งมันใช้เวลาและทรัพยากรสูงมากมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เล่าปีครับจะต้องไปเชื้อเชิญขงเบ้งมาถึง3ครั้งที่เขาโงลังกังในตอนนั้นเล่าปีต้องการที่ปรึกษาครับเพราะที่ปรึกษาคนก่อนที่ชื่อว่าซีซีจำเป็นจะต้องถูกอุยก๊กเรียกไปเพราะใช้อุบายบางอย่างเล่าปีก็เลยเครียดมากไม่มีที่ปรึกษาแล้วก็มีคนมาแนะนำว่าเนี่ยมีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งชื่อว่าจูเก๋อเหลียงหรือจูกัดเหลียงอีกชื่อหนึ่งคือขงเบ้งครับเล่าปีได้ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้าครับยอมเดินทางไปหาขงเบ้งซึ่งการเดินทางจากที่ที่เล่าปีอยู่ไปเขาโงลังกังมันไกลมากแต่เล่าปีก็ยอมไปเชื้อเชิญขงเบ้งถึง3ครั้งครับเพราะไปครั้งที่1ครั้งที่2ขงเบ้งก็ไม่อยู่เพราะขงเบ้งต้องการลองใจแต่เล่าปีรู้ดีว่าหากต้องการคนเก่งมาร่วมงานต้องมาด้วยใจจะไปบังคับมาก็ไม่ได้ถึงแม้ว่าในตอนนั้นเล่าปีเริ่มมีอำนาจแล้วสามารถบังคับให้คนเข้ามาทำงานด้วยได้แต่เล่าปีไม่เคยใช้อำนาจครับและจะไม่ใช้ถ้าไม่จำเป็นเล่าปีจึงยอมไปเชื้อเชิญขงเบ้งถึง3ครั้งจริงๆแล้วขงเบ้งครับยอมให้ใจเล่าปีตั้งแต่ครั้งที่2แล้วครับแต่ครั้งที่3ก็เพื่อความมั่นใจนั่นเองเล่าปีเลยได้คนที่เก่งแล้วกลายเป็นตำนานของวรรณกรรมมาเชกเช่นขงเบ้งนั่นเองบทเรียนนี้ทำให้ผมได้ข้อคิดครับหากจะเอาชนะคนอย่าเอาชนะด้วยกำลังเอาชนะทางใจพิชิตศึกทางใจคือศิลปะที่สุดยอดที่สุดและเราสามารถฝึกฝนกันได้อย่างเล่าปีครับถึงแม้เขาจะเกิดมาในตระกูลที่ทอเสือขายไม่ได้มีอะไรเลยแต่ในตอนที่เตียวหุยครับตอนนั้นเตียวหุยครอบครัวของเขาเป็นตระกูลที่ขายเนื้อซึ่งร่ำรวยนะครับในยุคนั้นเตียวหุยยอมที่จะมาสวามิภักดิ์กับเล่าปียอมทำงานด้วยยอมมอบทุกอย่างเลยเพราะเห็นว่าเล่าปีมีปณิธานที่ต้องการกอบกู้ราชวงศ์ฮั่นเตียวหุยยอมทำงานด้วยกวนอูพอมาเห็นเล่าปีก็ยอมเป็นพี่น้องด้วยเลยตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจถึงแม้เล่าปีจะไม่ได้เกิดมารวยแต่อย่างน้อยก็ยังมีชื่อว่าเป็นเชื้อพระวงศ์ฮั่นแต่ก็ยังสามารถพิชิตใจเตียวหุยกับกวนอูให้มาร่วมมือกันได้นี่คือท่านเล่าปีครับเป็นบทเรียนที่ผมเข้าใจดีเลยว่าการพิชิตศึกทางใจคือศิลปะและศาสตร์สงครามที่ชั้นยอดที่สุดข้อที่3ความเย่อหยิ่งจะเป็นภัยในภายหลังครับข้อนี้หากคุณผู้ฟังมีโอกาสได้อ่านวรรณกรรมนี้จะเห็นเลยว่าแม่ทัพคนใดก็ตามที่เย่อหยิ่งไม่ฟังคนอื่นเอาความคิดตัวเองเป็นหลักสุดท้ายแล้วเจอหายนะทุกทีครับเป็นแบบนั้นจริงๆเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตัวอย่างหนึ่งจากท่านกวนอูครับกวนอูขึ้นชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์ใช่ไหมครับเป็น
คนคนหนึ่งที่ซื่อสัตย์กับนายของตัวเองมากก็คือท่านเล่าปี่นั่นเองแต่กวนอูมีข้อเสียหนึ่งและมันเป็นข้อเสียที่ใหญ่มากกวนอูนับถือแค่เล่าปี่ครับส่วนคนอื่นกวนอูแทบจะไม่ให้เกียรติเลยคือคำว่าไม่ให้เกียรติในที่นี้อาจจะเป็นการพูดจาไม่ดีกับอีกฝ่ายด้วยมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ง่อกกต้องการสู่ขอลูกสาวกวนอูแต่กวนอูก็ปฏิเสธไปว่าเราจะไม่เอาหงส์ไปแต่งกับสุนัขหรอกนะเขาพูดประมาณนี้ครับแล้วมันไปกระตุ้นความโกรธของง่อกกเลยครับง่อกกก็รู้สึกโกรธมากแล้วตัวกวนอูเองก็เป็นคนที่มีความเย่อหยิ่งมีอีโก้อยู่ระดับหนึ่งนั่นเองจนความเย่อหยิ่งของเขาครับหากเอามาเทียบกับความซื่อสัตย์มันเป็นข้อดีกับข้อเสียที่มันทัดเทียมกันมากแล้วพอถึงจุดหนึ่งครับกวนอูขึ้นชื่อว่าเป็นแม่ทัพใหญ่ละมีอำนาจมีบารมีระดับหนึ่งตรงนั้นแหละครับกวนอูยิ่งเริ่มมีอีโก้มากขึ้นไปอีกกวนอูเลยเริ่มเอาทัพของตัวเองไปตีเมืองอื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตประมาณว่าต้องการผลงานในตอนนั้นครับกวนอูดูแลเมืองเก่งจิ๋วอยู่ซึ่งเป็นเมืองที่สำคัญมากถ้าเสียเมืองเก่งจิ๋วไปจกกกจะตกที่นั่งลำบากแต่ด้วยความที่กวนอูครับเริ่มมีความหยิ่งเลยไม่ฟังใครเลยคงเบ้งเตือนก็ไม่ฟังยกทัพไปโดยพลาการจนทำให้เมืองเก่งจิ๋วในตอนนั้นว่างครับโดนทัพของไดบองซึ่งเป็นทัพของงอกกเข้ามายึดแล้วเก่งจิ๋วก็โดนยึดไปโดยปริยายแล้วโดนยึดง่ายมากด้วยทั้งหมดเป็นเพราะความประมาทและความเย่อหยิ่งของกวนอูจนความเย่อหยิ่งของเขาทำให้เขาต้องจบชีวิตลงด้วยมือของไดบองครับข้อนี้ทำให้ผมได้บทเรียนครับถึงแม้ว่าท่านกวนอูจะมีความเก่งกาจในการรบมากมีอาวุธคู่ใจชื่อว่าง้าวมังกรเขียวแถมยังมีความซื่อสัตย์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแต่ท้ายที่สุดความเย่อหยิ่งของท่านกวนอูก็ทำให้ท่านต้องจบชีวิตลงในวันนั้นครับนี่คือบทเรียนที่ผมได้รับความเย่อหยิ่งจะเป็นภัยในภายหลังตรงกันข้ามหากกวนอูรับฟังของเบ้งเชื่อฟังเจ้านายของตัวเองเขาอาจจะมีอายุที่ยืนยาวและสามารถนำพาจกกกไปสู่ความรุ่งเรืองในอนาคตได้และผมกล้าบอกเลยว่าการจากไปของกวนอูครับทำให้จกกกแทบจะล้มไม่เป็นท่าเลยครับสูญเสียระบบไปหมดเลยต่อไปข้อที่4มีในไม่มีรบได้แซงรบไม่ได้ในบทหนึ่งของตำราพิชัยสงครามท่านซุนวูได้กล่าวเอาไว้แบบนี้เรื่องของการสงครามเป็นเรื่องของเล่ห์เพทุบายเป็นเรื่องของการหลอกลวงนั่นเองรบได้แซงรบไม่ได้มีเยอะแซงมีน้อยมีน้อยแซงเหมือนมีไม่จำกัดมีกำลังแซงอ่อนมีความอ่อนแซงเข้มแข็งนี่คือหลักการใช้เล่ห์เพทุบายในการสงครามฉะนั้นมันจึงเป็นกฎในข้อนี้มีในไม่มีรบได้แซงรบไม่ได้ผมจะนำตัวอย่างหนึ่งจากตอนที่เล่าปี่คุยกับโจโฉครับในตอนนั้นเล่าปี่เป็นขุนพลคนหนึ่งของโจโฉที่มีปณิธานต้องการที่จะกอบกู้ราชวงศ์ฮั่นแต่ในตอนนั้นครับเล่าปี่เริ่มเห็นแล้วว่าโจโฉเริ่มไว้ใจไม่ได้แต่เล่าปี่ก็รู้ดีว่าหากจะไปสู้กับโจโฉตอนนี้ยังไงก็แพ้เพราะโจโฉมีกำลังเยอะกว่าแต่โจโฉครับเขาเป็นคนขี้ระแวงใครก็ตามที่เหมือนจะมาทรยศเขาจะไม่เก็บไว้ครับนี่คือโจโฉแล้วเผอิญครับในตอนนั้นโจโฉเริ่มระแวงเล่าปี่ครับเพราะได้ยินมาแว่วๆว่าเล่าปี่เนี่ยมีความฝันที่จะตั้งตัวเป็นใหญ่นะแล้วในอนาคตถ้าเล่าปี่ตั้งตัวได้จะเปรียบเสมือนการปล่อยให้มังกรลงไปในทะเลเลยมังกรก็จะแหวกว่ายแล้วบางทีอาจจะกลับมาทำร้ายตัวเองได้ด้วยโจโฉระแวงครับโจโฉเลยเริ่มส่งคนไปดูเล่าปี่ซิว่าเล่าปี่เนี่ยต้องการตั้งตัวเป็นใหญ่จริงหรือเปล่าพอคนไปสอดแนนครับก็เห็นเล่าปี่วันไม่ได้ทำอะไรปลูกผักดูแลสวนก็ดูไม่ได้เหมือนอยากจะเป็นคนใหญ่คนโตแต่คุณผู้ฟังครับเล่าปี่เขาเฟกครับในตอนนั้นเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเขาคิดตั้งตัวเป็นใหญ่โจโฉไม่เก็บเอาไว้แน่ๆโจโฉเห็นแบบนั้นก็ยังระแวงอยู่ก็เลยตัดสินใจไหนเล่าปี่มาคุยกับเราหน่อยสิในตอนนั้นทั้งสองท่านครับก็นั่งคุยกันเลยแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งโจโฉเริ่มถามคำถามแล้วว่าท่านเล่าปี่ท่านรู้หรือเปล่าในแผ่นดินนี้มีใครบ้างที่จะเป็นยอดคนเขาพูดประมาณนี้นะครับเล่าปี่รู้ดีว่าถ้าบอกชื่อตัวเองไปว่าเนี่ยตัวผมก็เป็นยอดคนนะโจโฉระแวงหนักกว่าเดิมแน่ๆเล่าปี่ก็บอกเลยว่าในแคว้นหรือในดินแดนนี้มีคนนั้นคนนี้ที่อาจจะได้ตั้งตัวเป็นใหญ่ในอนาคตแต่เล่าปี่ไม่ได้บอกว่าตัวเองจะตั้งตัวเป็นใหญ่โจโฉได้ยินดังนั้นแล้วก็บอกต่อว่าที่ท่านพูดมาเนี่ยมันก็ถูกอยู่แต่ท่านรู้หรือเปล่าในแผ่นดินนี้มีแค่2 คนเท่านั้นแหละที่จะได้เป็นใหญ่ตัวข้ากับตัวท่านไงทีนี้เล่าปี่น่าจะขนลุกเลยครับเหงื่อเริ่มออกแล้วในตอนนั้นเล่าปี่รู้ดีว่างานเข้าแล้ว
ตอนนั้นเล่าปี่ครับโชคดีมีฟ้าผ่าลงมาเลยแล้วเล่าปี่ก็ทำตะเกียบหลุดมือครับเพื่อเป็นการบอกเป็นโดยในว่าผมเป็นคนกลัวฟ้าร้องนะโจโฉเห็นดังนั้นก็เลยถามว่าเดี๋ยวนะท่านตะเกียบหลุดมือทำไมท่านตกใจอะไรเล่าปี่ก็บอกว่าผมเป็นคนกลัวฟ้าร้องครับโจโฉก็ขำครับท่านเกิดมาเป็นชายฉะไหนกลัวฟ้าร้องแบบนี้มันอ่อนแอเกินไปหรือเปล่าเล่าปี่ก็บอกว่าตัวข้าก็เป็นคนอ่อนแอแบบนี้แหละมันทำให้โจโฉคลายใจครับคลายข้อสงสัยเลยว่าที่แท้เล่าปี่เนี่ยก็เป็นคนอ่อนแอขนาดฟ้าร้องยังตกใจได้ขนาดนี้คงไม่มีทางที่จะตั้งตัวเป็นใหญ่หรอกแต่เช่นเคยครับเล่าปี่แกล้งครับเพราะรู้ดีว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะสู้กับโจโฉในตอนนี้แล้วผมกล้าบอกเลยว่าช่วงเวลานั้นแหละที่เล่าปี่เลือกที่จะเสแสร้งทำให้เขาได้ถอยออกมาตั้งตัวเป็นใหญ่ในอนาคตหากในตอนนั้นเล่าปี่เป็นคนมีอีโก้สูงบอกเลยว่าเนี่ยเดี๋ยววันหนึ่งผมจะตั้งตัวเป็นใหญ่ยังไงโจโฉก็ไม่เก็บไว้ครับและถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเล่าปี่ก็คงไม่มีทางได้เป็นพระจักรพรรดิอย่างในวรรณกรรมเล่มนี้นั่นเองฉะนั้นกฎข้อที่4รบได้แซงรบไม่ได้บางครั้งเข้มแข็งแต่ก็ต้องแซงอ่อนแอเป็นบางครั้งรู้มากก็ต้องรู้ที่จะแกล้งโง่ให้เป็นนี่คือกฎข้อที่4บทเรียนข้อที่5รู้เขารู้เรารบร้อยมีพ่ายครับคำว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเราอาจจะได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหมครับที่มาที่ไปของประโยคนี้คืออะไรในทุกตำราพิชัยสงครามครับบอกแบบนี้เลยทั้งตำราพิชัยสงครามของเบ้ง36กลยุทธ์ของท่านซุนวูบอกเป็นเสียงเดียวกันรู้เขาและต้องรู้เรารู้ว่าเขารบได้แค่ไหนรู้ว่าเรารบได้หรือไม่ได้เราต้องรู้ครับผมจะยกตัวอย่างจากวรรณกรรมสามก๊กมาผมพูดชื่อนี้หลายท่านจะคุ้นมากกลเปิดเมืองของคงเบ้งครับในช่วงเวลานั้นครับเป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าโจวผีได้ขึ้นมาแทนที่โจโฉเพราะโจโฉสวรรคตนะครับเป็นวุยอ๋องแล้วก็สวรรคตในตอนนั้นเกิดการรบกันระหว่างซูมาอี้และก็คงเบ้งครับทั้งสองคนนี้คือคู่ต่อสู้ที่สูสีมากในวรรณกรรมแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งครับคงเบ้งเริ่มสู้ไม่ไหวกำลังทหารก็น้อยแล้วก็ติดอยู่ในเมืองหนึ่งซูมาอี้ไม่รอช้าครับยกกองทัพที่มีกำลังเยอะมากอาจจะถึงหลักแสนเข้ามาเพื่อที่จะโจมตีเมืองของคงเบ้งรู้ข่าวแบบนั้นหน้าซิดเลยครับเพราะรู้ว่าสู้ยังไงก็แพ้กองกำลังทหารก็ไม่มีแถมคนที่นำทัพมาก็เป็นซูมาอี้ซึ่งฉลาดมากๆคงเบ้งก็คิดอยู่หนักครับว่าต้องทำอย่างไรคิดไปคิดมาเขาบอกแบบนี้คงเบ้งบอกว่าให้ทหารทุกนายไปซ่อนตัวในเมืองให้หมดเปิดประตูให้ชาวบ้านมากวาดพื้นส่วนตัวเราจะไปนั่งดีดกูเจิงอยู่ข้างบนทุกคนก็งงครับเดี๋ยวนะเขายกทัพมาขนาดนี้เราจะเปิดเมืองจริงๆหรอคงเบ้งบอกว่าทำตามที่เราบอกนี่คือที่มาที่ไปของคนเปิดเมืองครับหลังจากนั้นครับคงเบ้งก็เลยขึ้นไปดีดกูเจิงหรือพินอยู่ข้างบนแล้วก็ให้เด็ก2คนมายืนข้างๆแล้วก็เปิดเมืองว่างเลยครับในเมืองไม่มีคนเลยมีแค่ชาวบ้านยืนกวาดขยะอยู่ส่วนทหารก็ซ่อนอยู่ในบ้านซูมาอี้มาปุ๊บงงครับเดี๋ยวนะเรายกกองทัพมาขนาดนี้เปิดเมืองต้อนรับอย่างนี้เลยเหรอซูมาอี้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนฉลาดในการทำศึกย่อมระแวงเป็นปกติแถมชื่อเสียงของคงเบ้งก็เรื่องชื่อลือขานไปไกลมากว่าเป็นคนที่ฉลาดคงเบ้งรู้ครับว่าซูมาอี้เนี่ยรู้จักเราเขารู้ว่าตัวเรานั้นฉลาดฉะนั้นซูมาอี้ต้องระแวงคงเบ้งแน่ๆเพราะก่อนหน้านั้นคงเบ้งก็เล่นซูมาอี้ยับหลายรอบเหมือนกันครับซูมาอี้คงเบ้งก็รู้ดีว่าซูมาอี้เองเป็นคนฉลาดและเป็นคนขี้ระแวงหากซูมาอี้ยกทัพมาขนาดนี้แต่เห็นคงเบ้งเปิดเมืองยังไงก็ไม่กล้าเข้ามันเป็นช่วงวัดใจมากนะครับในตอนนั้นคุณผู้ฟังลองคิดดูว่าคุณเป็นคงเบ้งคุณเปิดประตูเมืองต้อนรับและเขายกทัพมาขนาดนั้นถ้าเขาเป็นคนไม่ระแวงเขาอาจจะไม่รอช้าวิ่งเข้ามาเลยและคุณก็จะตายในทันทีทันใดแต่ด้วยความที่คงเบ้งรู้เขาและก็รู้ตัวเองก็เลยกล้าใช้กลศึกเปิดเมืองครับหากเป็นคนอื่นคงเบ้งอาจจะไม่ใช้แผนนี้ก็ได้แต่เพราะเป็นซูมาอี้นั่นเองฉะนั้นรู้เขารู้เรารบร้อยมิพ่ายข้อนี้จริงครับในชีวิตจริงครับหลายคนรู้จักคนอื่นหลายคนรู้จักว่าคนอื่นนิสัยอย่างไรคนอื่นมีความสำเร็จแบบไหนแต่น้อยคนที่จะรู้จักตัวเองคุณผู้ฟังครับนี่คือสิ่งที่ผมเจอในชีวิตจริงหลายคนรู้จักคนอื่นเข้าใจว่าคนอื่นต้องการอะไรมีความฝันอะไรแต่บางทีคนเหล่านั้นแทบจะไม่รู้จักตัวเองด้วยซ้ำคนเหล่านั้นยังไม่รู้เลยว่าการพูดการกระทำของตัวเองไป
บั่นทอนความรู้สึกของใครบ้างหรือไม่ทั้งหมดเกิดจากการที่คนคนนั้นไม่รู้จักตัวเองรวมไปถึงการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่หากเรารู้จักความสำเร็จที่เราจะไปเอื้อมรู้จักคนอื่นรู้จักคนที่เราจะเข้าหาแต่กลับไม่รู้จักตัวเองว่ามีความฝันมีความถนัดหรือจุดเด่นอะไรความสำเร็จมันก็จะตีบตันครับในข้อนี้ผมกล้าบอกเลยว่าหลายคนรู้เขาแต่ไม่รู้ตัวเองฉะนั้นครับรู้เขารู้เราไม่ว่าจะทำอะไรก็จะสำเร็จนี่คือกฎข้อที่5ข้อที่6ครับปรัชญาข้อนี้เกี่ยวข้องกับทุกช่วงของชีวิตอย่าตัดสินใจเรื่องใหญ่ในยามทุกข์และยามสุขวงเล็บมากเกินไปครับทั้งความทุกข์และความสุขในช่วงไหนที่เรามีความทุกข์มากเกินไปการตัดสินใจมันมักจะมีอคติในด้านแย่ๆเยอะแต่ในช่วงไหนที่เรามีความสุขมากเกินไปเราก็มักจะตัดสินใจด้วยความไม่รอบคอบหรือตัดสินใจด้วยความหุนหันพลันแล่นข้อนี้อยากให้ระวังเป็นพิเศษครับแม้แต่ตัวผมเองเวลาทุกข์มากหรือสุขมากผมจะไม่ตัดสินใจเรื่องใหญ่เด็ดขาดแล้วมันฝึกยากมากครับเพราะเวลาที่เรามีความสุขเรามักจะเผลอพูดรับปากใครเวลาที่เรามีความทุกข์เรามักจะมุทะลุหรือหุนหันพลันแล่นหรือตัดสินใจด้วยความโกรธข้อนี้ต้องระวังครับผมจะเล่า2 case study จากวรรณกรรมสามก๊กช่วงหนึ่งครับเป็นช่วงสุดท้ายของวรรณกรรมนี้ก็คือเล่าปี่เข้าตีง่อกกหลังจากที่สูญเสียกวนอูและเตียวหุยครับเล่าปี่ครับกว่าที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวมาจากคนขายเสือเป็นขุนศึกเป็นผู้ปกครองเป็นอ๋องเป็นพระจักรพรรดิเล่าปี่เป็นคนที่รอบคอบมากรับฟังผู้อื่นแต่พอถึงช่วงหนึ่งครับพี่น้องของตัวเองโดนสังหารเล่าปี่เครียดแค้นครับต้องการจะไปแก้แค้นง่อกกเพราะง่อกกเริ่มต้นมาด้วยการที่เข้ายึดเกงจิ๋วแถมลิบองที่เป็นขุนศึกของง่อกกก็ไปสังหารกวนอูเล่าปี่แค้นครับเล่าปี่ก็เลยไม่เอาละเล่าปี่ยังจำคำสาบานได้ว่าถึงแม้จะไม่ได้เกิดวันเดียวกันแต่ก็จะยอมตายวันเดียวกันเล่าปี่ไม่รอช้าครับตัดสินใจบุกง่อกกเลยตอนนั้นขงเบ้งหรือหลายคนก็คัดค้านครับว่าเราจะไปบุกง่อกกที่ขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนที่เข้าตีได้ยากที่สุดมันยังไม่พร้อมนะครับท่านถ้าเราไปโจมตีตอนนี้เราอาจจะแพ้กลับมาก็ได้แถมอีกฝั่งหนึ่งก็มีแม่ทัพที่ชื่อลกซุนซึ่งฉลาดเป็นกรดเหมือนกันทำแบบนั้นแล้วบ้านเมืองอาจจะเจอหายนะแต่ถามว่าเล่าปี่ฟังไหมครับไม่ฟังแล้วครับโกรธเครียดแค้นมากก็เลยนำกองทัพของตัวเองครับซึ่งจำนวนเยอะมากเป็นหลักแสนเข้าไปโจมตีง่อกกแต่ครับด้วยการที่ไม่มีแผนที่รัดกุมมากพอแถมยังตัดสินใจด้วยโทสะทำให้ง่อกกหาจุดอ่อนของกองทัพเล่าปี่เจอในตอนนั้นกองทัพเล่าปี่ครับใช้เวลาหรือใช้รูปแบบการเดินทัพด้วยการที่แบ่งทหารออกเป็นแนวยาวพอทหารแบ่งออกเป็นแนวยาวก็เท่ากับว่าในแต่ละแถวมันก็จะมีความแข็งแกร่งที่น้อยลงไปเรื่อยๆยิ่งทัพยาวคนก็ยิ่งน้อยลงงอกกเห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้าครับเล่นจุดอ่อนตรงนั้นเลยครับเผาทัพของเล่าปี่จนไม่เหลือชิ้นดีเลยจนท้ายที่สุดครับเล่าปี่ต้องสมสารกลับมาแล้วก็สิ้นใจตายเพราะรับความผิดพลาดไม่ไหวเป็นแผลใจจนในตอนนั้นทำให้ผมเห็นว่าเมื่อใดก็ตามที่ตัดสินใจด้วยโทสะต่อให้จะเก่งขนาดไหนมีอำนาจขนาดไหนแต่โทสะพร้อมการตัดสินใจในช่วงเวลาที่ไม่พร้อมมันจะนำพาหายนะมาได้ทุกเมื่อเคสสตาร์ทที่2โจโฉแพ้ศึกเซ็กเพกครับในวรรณกรรมครับศึกที่ใหญ่ที่สุดของทั้ง3ก๊กก็คือศึกผาแดงหรือศึกเซ็กเพกนั่นเองในตอนนั้นโจโฉรบชนะมาหลายดินแดนและมีความหยิ่งยโสมีความหยิ่งพยองระดับหนึ่งก็เลยตัดสินใจที่จะบุกงอกกเลยเพราะงอกกกับจกกกตัดสินใจร่วมมือกันที่จะเข้าตีวุยกกโจโฉไม่รอช้าก็กำลังผมเยอะงั้นผมโจมตีเลยแล้วกันด้วยความที่โจโฉครับคิดว่าตัวเองมีกำลังเยอะแต่โจโฉลืมไปว่าดินแดนที่เขาจะไปบุกจะต้องใช้การเดินเรือซึ่งงอกกชำนาญการศึกในการเดินเรือมากโจโฉก็เลยนำพากองทัพของตัวเองนี่แหละครับเข้าตีงอกกโดยที่ไม่ได้มีความรู้การเดินเรือมากแถมโดนอุบายของแม่ทัพทั้งฝั่งตัวเองและฝั่งของคนอื่นมาเล่นจนไม่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกจนท้ายที่สุดทั้งจกกกและงอกกมองเห็นจุดอ่อนของวุยกกก็เลยสามารถเผาเรือทั้งหมดของโจโฉได้จนโจโฉจะต้องสมสารกลับไปที่บ้านของตัวเองนี่คือสิ่งหนึ่งครับเพราะในช่วงนั้นหากสังเกตดูดีๆจะเป็นช่วงที่โจโฉครับยิ่งพยองกับชัยชนะที่ตัวเองเคยได้รับมาเยอะมากแล้วชัยชนะที่มันเป็นความสำเร็จ
มันจะบดบังความรอบคอบในตัวเรา จากที่โจโฉเป็นแม่ทัพที่คิดเยอะมีการวางแผนมีความกล้าหาญแต่พอสำเร็จบ่อยๆเข้าความกล้าหาญเริ่มเปลี่ยนเป็นความหยิ่งพยองความรอบคอบเริ่มเปลี่ยนเป็นความมุทะลุหรือความหุนหันพลันแล่นจนทำให้เขาต้องจ่ายบทเรียนราคาแพงจากศึกเซ็กเพกครับฉะนั้นในข้อนี้อย่าตัดสินใจในเรื่องใหญ่ทั้งยามทุกข์และยามสุขมากจนเกินไปต่อไปเป็นข้อที่7ครับข้อนี้ผมอาจจะวงเล็บตัวโตๆว่าใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับลองตีความดูว่าสิ่งที่ผมพูดจริงหรือไม่ดีได้แต่เด่นให้เป็นไม่ใช่ดีได้แต่อย่าเด่นครับดีได้แต่รู้ว่าต้องเด่นอย่างไรทำไมผมถึงนำข้อนี้มาและข้อนี้มีผลกับชีวิตมากเราจะเก่งยังไงก็ได้เราจะรู้มากขนาดไหนเราจะฉลาดขนาดไหนก็ได้แต่ก็ต้องรู้เหมือนกันว่าต้องแสดงความฉลาดหรือโชว์ความฉลาดอย่างไรและเมื่อไหร่ต้องรู้กาลเทศะนั่นเองเดี๋ยวข้อนี้ผมจะยกตัวอย่างจากผู้ชายคนหนึ่งในวรรณกรรมก่อนผู้ชายคนนี้ครับเป็นที่ปรึกษาของโจโฉครับชื่อว่าเอียวซิวเป็นที่ปรึกษาคนหนึ่งที่ฉลาดมากรู้ใจนายไปทุกอย่างเลยเวลาเจ้านายเขียนอะไรก็รู้เลยแม้แต่เขียนคำเดียวก็แปลออกในตอนนั้นโจโฉไปเยี่ยมชมสวนที่ทางกองทัพเขาได้จัดเอาไว้ให้โจโฉเดินไปที่ประตูแล้วก็เขียนคำอยู่คำหนึ่งเอียวซิวแปลออกเลยอ๋อประตูมันกว้างไปเอาประตูออกโจโฉไม่ได้บอกนะครับว่าให้เอาประตูออกเขาแค่เขียนคำเฉยๆโจโฉอาจจะคิดถูกก็ได้แต่ในตอนนั้นเอียวซิวเริ่มแสดงความฉลาดครั้งที่1ครั้งที่2โจโฉนั่งอยู่ในบัลลังก์ของตัวเองแล้วก็มีขนมกล่องหนึ่งถูกส่งมาให้โจโฉก็เขียนคำหนึ่งว่า1คำขนมคำว่า1คำขนมในที่นี้โจโฉอาจจะเขียนเตือนตัวเองก็ได้ว่าเนี่ยกลับมาแล้วเดี๋ยวเอาขนมแบ่งให้ทหารด้วยแต่เผอิญครับเอียวซิวเดินเข้ามาเห็นกล่องขนมแล้วก็เห็น1คำขนมอ๋อท่านโจโฉต้องการแบ่งขนมให้ทหารเอียวซิวก็เลยเรียกทหารที่อยู่ในบริเวณนั้นครับมาหยิบขนมไปกินโจโฉมาเห็นก็งงเดี๋ยวใครสั่งให้แบ่งเอียวซิวก็บอกว่าผมเห็นว่าท่านเขียนคำว่า1คำขนมอยู่ในกล่องผมก็เลยแบ่งขนมให้ทหารครับเอียวซิวเดาถูกครับแต่ครับมันผิดกาลเทศะเพราะโจโฉระแวงแล้วครับโจโฉเริ่มระแวงเขาอาจจะเขียนเตือนตัวเองก็ได้ว่าอาจจะแบ่งขนมให้แล้วโจโฉเดินมาเห็นเอียวซิวเดาใจตัวเองถูกขนาดนี้แล้วด้วยความที่เป็นคนขี้ระแวงมีหรือครับที่โจโฉจะพอใจนี่เป็นครั้งที่2ครั้งที่3โจโฉครับเครียดมากโดนกองทัพเล่าปีมาตีมือของตัวเองแล้วก็ไม่รู้ว่าจะสู้ยังไงด้วยจนตอนนั้นโจโฉกินข้าวอยู่เป็นขาไก่แล้วในตอนนั้นครับทหารก็มาถามโจโฉว่าท่านเสนาครับรหัสผ่านวันนี้คืออะไรโจโฉคีบขาไก่ออกมาแล้วก็บอกว่าขาไก่เท่านี้นะครับทหารก็เดินออกมาแล้วก็บอกว่ารหัสผ่านของวันนี้คือขาไก่เอลซิลได้ยินดังนั้นครับก็ไม่รอช้าอวดฉลาดครับขาไก่บอกให้ทหารทุกคนถอยทัพให้หมดทหารขุนศึกก็งงอ้าวทำไมล่ะขาไก่เปรียบเสมือนจะกินก็ไม่ได้จะทิ้งก็เสียดายฉะนั้นท่านโจโฉอาจจะวางแผนที่จะถอยทัพเร็วๆนี้เอลซิลเดาถูกไหมครับจริงๆเอลซิลอาจจะเดาถูกก็ได้ครับแต่เคสสตัดดี้ที่มันพีคอยู่หลังจากนี้ครับโจโฉเดินออกมาจากที่พักของตัวเองแล้วก็เห็นทหารอยู่ดีๆก็ถอยทัพกันหมดเลยโจโฉก็ถามว่าเดี๋ยวข้าสั่งให้พวกเจ้าถอยทัพตั้งแต่เมื่อไหร่แม่ทัพก็เดินมาบอกว่าท่านเอลซิลบอกว่าท่านให้รหัสผ่านเป็นขาไก่แสดงว่าท่านกำลังตัดสินใจที่จะถอยทัพโจโฉไม่รอช้าครับสั่งประหารเอลซิลเลยคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับเอลซิลเป็นคนที่รู้ใจทุกอย่างแต่ไม่สามารถเก็บความฉลาดของตัวเองไว้ได้รู้อะไรก็พูดออกมาหมดเลยแถมความรู้ของเขามันไปทำให้คนที่มีอำนาจในการชี้เป็นชี้ตายไม่พอใจด้วยนี่คือบทเรียนที่ผมได้รับครับความฉลาดความเก่งถ้ามีมันเป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องรู้ด้วยว่าเมื่อไหร่และตอนไหนและมีอยู่ครั้งหนึ่งซูมาอี้เองก็ได้บอกว่าเอลซิลเป็นคนฉลาดก็จริงแต่ความฉลาดของเขาเนี่ยเขาปกปิดไว้ไม่เป็นคนฉลาดที่แท้จริงจะไม่ทำให้คนอื่นรู้หรอกนะว่าเขารู้อะไรบ้างหากเอลซิลยังทำแบบนี้อยู่เอลซิลจะเป็นคนฉลาดที่อายุไม่ยืนและเอลซิลก็อายุไม่ยืนจริงๆครับคนฉลาดแกล้งโง่เป็นและคนแกล้งโง่คือคนฉลาดครับนี่คือบทเรียนข้อที่7ที่ผมได้รับมาและยังมีอีกหลายเคสสตัดดี้เลยครับที่คนอวดฉลาดมักจะโดนเล่นก่อนเสมอเลยหากพูดถึงในบริบทชีวิตจริงครับ
ตัวผมเองก็เป็นคนที่ไม่เคยยอมรับกับประโยคนี้เลยแต่พอมาเจอโลกแห่งความเป็นจริงก็ต้องยอมรับทั้งน้ำตาครับเราดีแค่ไหนเราเก่งแค่ไหนเราก็ต้องรู้เหมือนกันว่าเราจะแสดงความดีของเราออกมาเมื่อไหร่เราต้องรู้กาลเทศะหากเราพยายามทำให้ตัวเองเด่นมาตลอดเลยพูดก็เยอะเวลาไปอยู่งานกับใครต้องการอวดฉลาดต้องการแสดงความเก่งของตัวเองแทนที่เราจะได้ให้ผู้อื่นชื่นชมความเก่งมันจะกลับกลายเป็นว่าเราทำให้ผู้อื่นมองว่าเราเป็นคนอวดดีครับนี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มันเป็นความจริงของชีวิตที่ยังไงทุกท่านก็อาจจะต้องเจอครั้งใดครั้งหนึ่งหากเราไม่ได้อยู่บนเวทีเราก็แทบไม่ต้องทำตัวเด่นเลยหากเรามีความดีสนใจแค่ผลงานสนใจแค่ความดีของเราส่วนความเด่นเมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่งเราจะรู้เองว่าเมื่อไหร่ควรเด่นแต่ถ้าไม่ใช่ช่วงเวลาเงียบก่อนก็ได้อยู่เฉยๆอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในข้อนี้ย้ำอีกครั้งนะครับใช้วิจารณญาณครับต่อไปข้อที่8ยังเชื่อมโยงอยู่กับข้อที่แล้วเด่นได้ก็ต้องถ่อมตัวเป็นเรามีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่เราต้องทำตัวเด่นใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเด่นเราดีได้เราก็ต้องถ่อมตัวเป็นเช่นกันการถ่อมตัวเป็นอะไรที่สำคัญมากผมกล้าบอกเลยว่าแม่ทัพในวรรณกรรมนี้นะครับใครที่มีความถ่อมตัวสูงมักจะได้เป็นใหญ่ในภายหลังผมจะนำเคสสตัดดี้ความถ่อมตนของท่านซุนกวนครับซุนกวนครับถึงแม้ผมจะบอกว่าท่านซุนกวนเป็นคนที่คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดแต่ซุนกวนครับถึงแม้จะเป็นผู้ปกครองก๊กที่มีอายุน้อยแต่ก็เป็นผู้ปกครองที่สามารถพิชิตใจขุนศึกและแม่ทัพซึ่งมีอายุเยอะกว่าตัวเองได้อยู่หมัดครับทริคหรือปรัชญาของซุนกวนน่าสนใจมากถึงแม้ว่าซุนกวนจะอายุน้อยแต่เขาก็ให้ความเคารพกับผู้ใหญ่ทุกๆครั้งที่ซุนกวนจะเสนอแนะอะไรก็ยังบอกว่าตัวข้าเองก็อายุยังน้อยขอท่านจงชี้แนะให้ข้าด้วยนี่คือคำพูดจากผู้ปกครองก๊กนะครับซึ่งคนที่เป็นขุนศึกต่างอึ้งในความถ่อมตัวของซุนกวนซุนกวนใช้ความถ่อมตัวเข้าแลกครับผมกล้าบอกเลยว่าซุนกวนใช้ความถ่อมตัวเพื่อที่จะพิชิตใจขุนศึกในที่แห่งนั้นทั้งแม่ทัพขุนนางหรือแม่ทัพอีกคนหนึ่งที่ชื่อจิวยี่ต่างชื่นชมในความถ่อมตัวของซุนกวนบางครั้งซุนกวนก็แกล้งโง่ครับเพื่อที่จะให้ขุนนางได้เสนอความคิดเห็นซึ่งกันและกันบางครั้งซุนกวนก็ไม่ใช้อำนาจเลยปล่อยให้แม่ทัพได้รับอำนาจการตัดสินใจไปเพราะเขาจะได้รู้สึกถึงความเป็นเจ้าของในผลงานของตัวเองนี่คือหลักการปกครองของซุนกวนครับตรงนี้ทำให้ผมได้เห็นว่าพอพูดถึงผู้ปกครองเราก็อาจจะนึกถึงคนที่มีอำนาจมีบารมีสามารถสั่งการได้เด็ดขาดฆ่าคนนั้นไว้ชีวิตคนนี้ได้ใช่ไหมครับแต่กับซุนกวนไม่ใช่เลยยิ่งต้องปกครองคนที่อายุเยอะกว่าเราอาจจะคิดว่าก็ต้องยิ่งใช้อำนาจสิแต่ซุนกวนแทบจะตรงกันข้ามเลยครับยิ่งปกครองคนที่ปกครองได้ยากยิ่งต้องถ่อมตัวยิ่งต้องเอาชนะศึกทางใจให้ได้เสียก่อนข้อนี้คืออีกข้อหนึ่งที่ผมอยากจะส่งต่อให้กับทุกท่านครับดีได้เด่นได้แต่ก็ต้องถ่อมตนให้เป็นและเจ้าความถ่อมตนนี่แหละมันจะเป็นอาวุธลับที่ทรงพลังมากในการพิชิตศึกทางใจข้อที่9อยากยิ่งใหญ่ต้องยิ่งแบกรับความเสี่ยงครับในข้อนี้ตรงตัวเลยผู้นำทั้ง3คนเล่าปี่ถึงแม้จะเป็นคนที่มาจากจุดที่ไม่มีอะไรเลยแต่เขาก็มาเป็นใหญ่ได้แต่การที่เขาเป็นใหญ่ได้เพราะ1เขามีความกล้าหาญ2เขามีความจริงใจและ3เขามีปณิธานที่ยิ่งใหญ่ที่พร้อมจะแบกรับความเสี่ยงแล้วเขาก็ได้เป็นผู้นำจนกลายเป็นพระจักรพรรดินั่นเองส่วนโจโฉครับเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มีความกล้าหาญปกครองดินแดนที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือเขาเป็นคนที่รับความเสี่ยงก่อนเขากล้าเผชิญหน้ากับความเสี่ยงด้วยการตัดสินใจไปสังหารต่างโต๊ะมันคือความกล้าหาญครับยิ่งคุณอยากยิ่งใหญ่ยิ่งคุณอยากสำเร็จคุณยิ่งต้องแบกรับความเสี่ยงให้มันสูงมากยิ่งขึ้นเพราะคนที่จะเป็นผู้นำคนได้คนคนนั้นจะต้องกล้าเผชิญกับความเสี่ยงเพราะคนส่วนใหญ่ที่เป็นผู้ตามกลัวความเสี่ยงข้อนี้ลึกซึ้งครับอยากยิ่งใหญ่ต้องแบกรับความเสี่ยงต่อไปเป็นปรัชญาข้อที่10นะครับแบ่งงานให้เป็นครับข้อนี้เหมือนจะไม่มีอะไรแต่มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่คุณผู้ฟังจะเจอปัญหานี้การแบ่งงานไม่ว่าเราจะทำงานในจุดไหนก็ตามเป็นพนักงานเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำเป็น CEO เป็นผู้ปกครองการแบ่งงานสำคัญมากถ้าเราแบ่งงานไม่เป็นเราจะเก็บงานเล็กงานน้อยไว้ทำคนเดียวแล้วในภายหลังมันจะกลายเป็นดินพอกหางหมูที่อันตรายมากต่อให้ขยันขนาดไหนแต่ถ้าแบ่งงานไม่เป็นยังไงเราก็จะทำไม่ทันผมจะนำเคสสตัดดี้ของท่านคงเบ้งมาครับ
คงเบ้งขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาแทบจะฉลาดที่สุดในวรรณกรรมเลยก็ว่าได้แต่คงเบ้งมีจุดอ่อนหนึ่งที่ใหญ่มากๆก็คือท่านคงเบ้งแบ่งงานไม่ดีครับท่านคงเบ้งมักจะเก็บงานเล็กงานน้อยไว้ทำคนเดียวจะไม่ค่อยไว้ใจให้ใครมาทำงานของเขาจะไม่ค่อยสอนให้คนมาทำงานที่เขาทำได้เขาจึงเจอปัญหาหนึ่งก็คือพอเขาต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงานเล็กงานน้อยเวลาของเขามันก็เริ่มจะหายไปพอใช้เวลาส่วนใหญ่ทำงานเวลาพักผ่อนมันก็จะลดน้อยลงพอเวลาพักผ่อนลดน้อยลงปัญหาสุขภาพก็จะตามมานี่คือปัญหาที่ใหญ่มากของคงเบ้งครับแล้วใหญ่ที่สุดด้วยจนท้ายที่สุดครับคงเบ้งถึงแม้ว่าจะสร้างรากฐานให้กับจกก๊กมาขนาดไหนแต่ก็สู้ภัยสุขภาพของตัวเองไม่ไหวเกิดจากการไม่บำรุงสุขภาพของตัวเองปล่อยให้ตัวเองหมกมุ่นอยู่กับงานจนละเลยมิติอื่นๆของชีวิตนี่คือบทเรียนของท่านคงเบ้งครับคงเบ้งเป็นคนฉลาดจริงครับเป็นที่ปรึกษาที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับท่านเล่าปีแล้วแต่ก็ยังแพ้ภัยเรื่องนี้ฉะนั้นแบ่งงานให้เป็นครับกฎข้อที่11สุขภาพครับดูแลสุขภาพสุขภาพเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมครับแต่ใน3 ก๊กนะครับสุขภาพแทบจะเป็นอาวุธลับเลยผมจะพูดถึงชายคนหนึ่งชื่อว่าซูมาอี้ครับซูมาอี้เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าฉลาดมากแต่ก็อาจจะไม่ถึงขั้นฉลาดทัดเทียมกับคงเบ้งคุณผู้ฟังยังจำจุดอ่อนคงเบ้งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ได้ไหมครับคงเบ้งมีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่ซูมาอี้ครับเขาอาจจะมีปัญหาที่ว่าฉลาดไม่เท่าคงเบ้งก็จริงแต่เขามีสุขภาพที่เหนือกว่าคงเบ้งแล้วเจ้าสุขภาพที่มันเหนือกว่าทำให้ซูมาอี้มีอายุที่ยืนยาวกว่ามีเวลาวางแผนมากกว่ามีเวลาวางแผนยึดครองบุยก๊กก็ยังได้นี่คือซูมาอี้ครับซูมาอี้เก็บสุขภาพเป็นอาวุธลับแล้วก็ไม่บอกใครด้วยจนท้ายที่สุดซูมาอี้ก็เลยบอกเลยว่าถึงแม้ข้าจะฉลาดไม่เท่าคงเบ้งแต่สุขภาพที่ข้ามีนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าจะเอาชนะคนอื่นสุขภาพครับสำคัญมากในชีวิตจริงข้อนี้ผมแทบจะไม่ต้องพูดยาวเลยหากสุขภาพที่เป็นรากฐานของชีวิตไม่ดีเรื่องอื่นๆมันจะพังด้วยครับสุขภาพไม่ดีอารมณ์เริ่มไม่ดีพออารมณ์ไม่ดีเริ่มไปพูดคุยกับคนอื่นรู้สึกไม่ดีด้วยพอจะไปทำงานผลงานก็ออกมาไม่เต็มที่พอได้เงินมาก็ต้องเอาไปจ่ายค่ารักษาดูแลสุขภาพมีแต่เสียครับถ้าสุขภาพเสียที่เหลือเสียหมดเลยฉะนั้นผมกล้ายืนยันว่าไม่ว่าอะไรมันจะแย่ขออย่างเดียวครับขอสุขภาพดีไว้ก่อนเท่านั้นเลยครับนี่คือปรัชญาข้อที่11ปรัชญาข้อที่12ครับหากจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่จงมีแผนการที่ยิ่งใหญ่และยาวไกลครับข้อนี้ตรงตัวหากเราจะปกครองคนหากเราอยากจะประสบความสำเร็จแผนการวิสัยทัศน์ถึงแม้มันจะเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้แต่ถ้าเรามีวิสัยทัศน์ที่มันยาวไกลแล้วยิ่งใหญ่เราจะสามารถทำให้คนเก่งอยากมาร่วมมือกับเราจะทำให้ผู้อื่นเลื่อมใสในสิ่งที่เราเป็นและสิ่งที่เราทำในข้อนี้เป็นคำสอนจากท่านซุนวูการทำศึกสงครามเป็นเรื่องของชีวิตเลือดเนื้อการสูญเสียการตั้งอยู่หรือดับไปของประเทศแม่ทัพที่จะไปทำการรบจะตัดสินใจรบโดยพลการหรือไม่มีแผนการไม่ได้เด็ดขาดความโกรธยังแปลเปลี่ยนเป็นความพอใจได้ความโมโหโทสะก็ยังเปลี่ยนเป็นความรู้สึกปลื้มปิติยินดีได้แต่ชีวิตที่สูญหายครอบครัวที่พังทลายประเทศชาติที่ดับสูญสิ่งเหล่านี้กลับคืนมาไม่ได้ฉะนั้นจงพินิจตรึกตรองให้ดีจงมีแผนการที่แจ่มชัดและยาวไกลครับนี่คือบทสรุปจากวรรณกรรม3 ก๊กที่ผมทำมาให้นะครับถือว่าเป็นพาร์ทแรกแล้วกันแล้วผมบอกเลยว่าสคริปต์ของ3 ก๊กผมคิดนานมากหากคุณผู้ฟังชอบนะครับผมอาจจะทำพาร์ทต่อก็ได้แต่เท่านี้ก็เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่ผมว่าลึกซึ้งระดับหนึ่งแล้วครับที่ผมได้ถอดบทเรียนมาจากวรรณกรรมต้องขอบคุณทั้งผู้เขียนผู้ประพันธ์และก็ท่านเจ้าพระยาพระคลังหนที่อุตส่าห์เรียบเรียงวรรณกรรม3 ก๊กมาให้ผมชอบส่วนหนึ่งที่เขาบอกก็คือในยุคนั้นนะครับเขาเอาวรรณกรรม3 ก๊กมาเขียนมือเลยครับมาแปลเขียนมือเลยเพราะไม่มีเครื่องพิมพ์ไม่มีกระดาษทำให้ผมได้เห็นที่มาที่ไปของวรรณกรรมนี้และถ้าหากคุณผู้ฟังฟังมาตรงนี้ก็น่าจะได้บทเรียนของชีวิตปรัชญาความเป็นจริงที่เราควรจะได้รู้จากวรรณกรรมนี้และเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้กับพวกเราให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังเลือกได้2 ช่องทางครับซื้อหนังสือจาก The Library Shop หรือเรียนรู้กับ
วรรณกรรมสามก๊กพาร์ทที่แล้วครับผมได้ถอดเรื่องของปรัชญาชีวิตว่าหากพูดถึงวรรณกรรมสามก๊กจะมีปรัชญาหลายอย่างมากเลยที่ผู้นำขุนศึกเขาใช้กันในการต่อกรซึ่งกันและกันแต่ถ้าหากพูดถึงเรื่องของปรัชญาความสำเร็จครับผมได้ไปถอดบทเรียนจากวรรณกรรมนี้มาอีกครั้งหนึ่งซึ่งไม่น่าเชื่อว่าทั้งหมดที่ผมสรุปให้คุณผู้ฟังนะครับยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของบทเรียนเลยครับฉะนั้นในพาร์ทนี้จึงเป็นโอกาสดีที่ผมจะให้คุณผู้ฟังได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของปรัชญาความสำเร็จกันตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในวรรณกรรมสามก๊กนะครับสิ่งที่ผู้นำต้องการก็คือการได้เป็นใหญ่การได้ปกครองแผ่นดินถ้าหากกองทัพไม่ได้มีกองกำลังที่แข็งแกร่งไม่ได้มีการบริหารบ้านเมืองที่ดีมากพออีกไม่นานก็จะโดนข้าศึกเข้ามาโจมตีได้อย่างง่ายดายมันเลยต้องมีการขับเคลื่อนทั้งรูปแบบการบริหารขับเคลื่อนการทหารอยู่ตลอดเวลาและถ้าหากจะต้องพูดถึงเรื่องของความสำเร็จหรือการเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ในพาร์ทนี้จะมีเรื่องราวนั้นซ่อนอยู่ครับแต่ก่อนอื่นครับหากใครที่เพิ่งเคยมาฟังครั้งแรกนะครับอย่าเพิ่งกดไลค์อย่าเพิ่งกดแชร์หรือกด Subscribe ครับเรียนรู้กับพวกเราก่อนหากทุกท่านคิดว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้จากช่อง The Library แล้วทำให้ท่านได้พัฒนามากขึ้นถึงตอนนั้นค่อยกดติดตามเราก็ได้ครับเรามาเริ่มเรียนรู้วรรณกรรมเอกของโลกเล่มนี้กันผมจะเริ่มที่บทเรียนที่1ครับหากคุณผู้ฟังต้องการเป็นคนที่ประสบความสำเร็จหรือเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ข้อนี้เป็นข้อแรกเลือกนายให้ดีครับแล้วชีวิตจะก้าวหน้าหากพูดถึงเรื่องของความสำเร็จในองค์กรในประเทศหรือบ้านเมืองอะไรก็ตามจุดเริ่มต้นนะครับมาจากผู้นำครับถ้าผู้นำดีองค์กรก็จะสำเร็จประเทศชาติก็จะเดินหน้าได้แต่ถ้าผู้นำไม่ดีมันจะกลายเป็นล่มสลายผมจะเอาตัวอย่างอันนึงมานะครับจะมีการพูดคุยกันระหว่างหมันทองเกลี้ยกล่อมซีหลงครับในตอนนั้นซีหลงอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับส่วนหมันทองซึ่งอยู่ฝั่งโจโฉต้องการไปเกลี้ยกล่อมเพื่อนของเขาให้มาร่วมทำศึกกับโจโฉด้วยกันคือต้องยอมรับว่าสิ่งที่หมันทองพูดนะครับลึกซึ้งมากเดี๋ยวผมจะอ่านให้คุณผู้ฟังในตอนนั้นครับหมันทองเดินเข้าไปหาซีหลงในค่ายเพื่อที่จะต้องการชักชวนให้ซีหลงเข้ามาร่วมภารกิจด้วยกันซีหลงคิดชั่งใจอยู่นานเพราะซีหลงเป็นคนซื่อสัตย์ครับซื่อสัตย์กับเจ้านายของตัวเองมากแต่มันทองก็บอกกับซีหลงแบบนี้เจ้านายของท่านเป็นคนที่ไม่ได้มีสติปัญญาไม่ได้มีความคิดจะทำการใหญ่ก็ไม่ฟังคนรอบข้างหากท่านติดตามนายแบบนี้อนาคตชีวิตท่านจะดับสูญอันนกจะทำรังย่อมแสวงหาซึ่งพุ่มไม้ชัดจะได้ทำรังอยู่เป็นสุขถึงลมพายุใหญ่หนักหนาก็ไม่ได้เป็นอันตรายนักประการหนึ่งท่านเป็นชาติทหารจะหาแม่ทัพก็ขอให้พิเคราะห์ดูใจผู้โอบอ้อมอารีและชำนาญการสงครามหากผู้ใดพบนายดีมีสติปัญญาแล้วไม่ทำงานด้วยก็อย่าให้คนทั้งปวงนับถือความคิดผู้นั้นเลยคุณผู้ฟังเห็นประโยคที่ผมพูดไหมครับผมว่ามันลึกซึ้งมากเลยในชีวิตของเราครับถ้าเราอยู่กับเจ้านายที่มีความคิดมีวิสัยทัศน์มีความโอบอ้อมอารีมีมนุษยธรรมนั่นเองชีวิตคุณจะดีมากเลยคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดด้วยซ้ำแต่ถ้าคุณมีเจ้านายดีคุณจะได้เรียนรู้จากเขาเขาจะเป็นโค้ชเป็นทั้งคอมมานเดอร์เป็นทั้งเพื่อนร่วมงานที่ดีกับคุณเขาจะสอนงานคุณผมจะพูดถึงแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในช่วงแรกเริ่มของราชวงศ์ฮั่นนะครับอ้วนเซี่ยวครับเป็นแม่ทัพที่มีความอาวุโสมากเป็นคนที่ผ่านการทำสงครามมาเยอะเรียกได้ว่ามีโซเชียลแคปิตอลสูงมากครับโจโฉเพิ่งตั้งตัวได้ในตอนนั้นในฝั่งราชวงศ์ฮั่นนะครับเริ่มมีโจรพวกผ้าเหลืองเริ่มก่อกบฏต้องการที่จะโค่นล้มอำนาจทหารและขุนศึกก็เลยจะต้องตั้งกองกำลังมาเพื่อที่จะปราบโจรโจโฉรู้แบบนั้นครับก็เลยรวบรวมกองกำลังมามีความกล้าหาญต้องการที่จะฟื้นฟูราชวงศ์พอโจโฉร่วมกองทัพได้สักพักหนึ่งก็รู้ว่าโอเคเราควรจะเอาใครสักคนมาเป็นผู้บังคับบัญชาเพราะตอนนั้นโจโฉอายุยังน้อยครับก็เลยเรียกให้อ้วนเซี่ยวครับมาเป็นผู้บัญชาการคือตอนนั้นอ้วนเซี่ยวมีโซเชียลแคปิตอลเยอะมากครับพอร่วมงานกันไปสักพักหนึ่งอ้วนเซี่ยวเหมือนจะดีครับโจโฉแล้วก็ขุนศึกอื่นๆเริ่มมาร่วมเริ่มมีกองทัพใหญ่ขึ้นโดยมีอ้วนเซี่ยวเป็นผู้บัญชาการเป็นคนออกคำสั่งแต่อ้วนเซี่ยวมีปัญหาอย่างหนึ่งครับหัวโบราณครับเป็นไดโนเสาร์
เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทุกๆครั้งที่จะทำการอะไรก็ตามจะต้องมีลำดับชั้นมีพิธีรีตองทั้งที่ปัญหามันจะเป็นวิกฤตอยู่แล้วแต่ก็ยังมานั่งคิดว่าทำแบบนี้มันจะเหมาะสมหรือเปล่ามันไม่เป็นลำดับขั้นแล้วจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับมีคนมาท้ากองทัพของอ้วนเซี่ยวรบโจโฉก็มีความเห็นว่าเราควรจะส่งทหารเลวคนนี้ไปเพราะทหารคนนี้ดูมีสง่าราศีเหมาะที่จะไปทำการรบอ้วนเซี่ยวตอบแบบนี้ครับไม่ได้เราจะให้ทหารเลวไปออกหน้ารบได้อย่างไรเราต้องให้ทหารเอกออกไปสิโจโฉก็เถียงกลับมาแต่ตอนนี้ทหารเอกของเราไม่ได้มีฝีมือมากพอที่จะออกไปรบนะครับแต่ทหารเลวคนนี้ดูมีฝีมือมากกว่าอ้วนเซี่ยวก็ตอบกลับมาไม่ได้มันเสียระบบเราจะต้องทำทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนหากท่านไม่เชื่อฟังเราจะไม่ร่วมด้วยแล้วเราจะหนีออกไปตั้งกองกำลังของตัวเองโจโฉได้ยินแบบนั้นโจโฉทอดใจใหญ่เลยครับเพราะรู้เลยว่าหากร่วมงานกับตาแก่คนนี้ไปเรื่อยๆมีปัญหาแน่เพราะเวลาจะทำอะไรจะต้องพิธีรีตองตลอดเลยจะต้องมีเขาเรียกว่ามีลำดับชั้นโดยไม่สนเลยว่าคนคนนั้นมีความสามารถจริงๆหรือไม่หากคุณอยู่ในกองทัพอ้วนเซี่ยวนะครับไม่ว่าคุณจะเก่งขนาดไหนแต่ถ้าคุณอายุน้อยอำนาจการต่อรองคุณจะหายไปเลยในขณะนั้นครับโจโฉเห็นแบบนั้นก็เลยหนีออกไปตั้งกองกำลังของตัวเองดีกว่ารวมถึงขุนศึกคนอื่นๆด้วยตรงนี้แหละครับทำให้ผมได้บทเรียนว่าอันจะเป็นผู้นำอย่าเข้มงวดในพิธีรีตองมากจนเกินพอดีในบางครั้งก็ต้องรู้จักผ่อนผันบ้างจนหลังจากนั้นครับโจโฉเริ่มรวบรวมกำลังพลมาได้แล้วและนี่คือสิ่งที่โจโฉทำโจโฉครับพอมีโซเชียลแคปิตอลเยอะระดับหนึ่งเริ่มมีคนเก่งๆเข้ามาร่วมงานด้วยเยอะขึ้นก็เลยบอกกับอ้วนเซี่ยวเลยว่าหลังจากนี้เราจะท้ารบกับท่านอ้วนเซี่ยวเห็นแบบนั้นก็โกรธครับแต่จริงๆในตอนนั้นอ้วนเซี่ยวมีกองกำลังทหารเยอะมากโจโฉเพิ่งตั้งกองกำลังทหารได้นิดเดียวเองทหารไม่ได้เยอะเลยครับแต่โจโฉมีมันสมองและความเป็นผู้นำครับในตอนนั้นโจโฉครับเวลาจะทำการใหญ่จะเรียกที่ปรึกษามาพูดคุยกันมาระดมความคิดมา think again กันนั่นเองมาดูว่าถ้าเราใช้แผนนี้มันจะไปรอดหรือเปล่าบางทีความคิดเราอาจจะผิดก็ได้หากท่านมีไอเดียดีๆโปรดชี้แนะเราทีในช่วงแรกเริ่มโจโฉเป็นผู้นำที่ดีมากครับจนพอถึงจุดหนึ่งโจโฉเริ่มเอาไพร่พลมาร่วมมือได้พอลูกน้องมาร่วมงานกับโจโฉครับเห็นว่าถ้าเรามีความเก่งโจโฉให้รางวัลถ้าเราทำดีโจโฉเลื่อนขั้นให้ถ้าเรามีไอเดียดีๆเราสามารถเอาไปเสนอท่านโจโฉได้โดยที่โจโฉก็รับฟังทุกคนทีนี้แหละครับมันเริ่มมีการขับเคลื่อนกำลังทหารราษฎรเริ่มรักโจโฉหลังจากนั้นโจโฉทำการรบกับอ้วนเซี่ยวอ้วนเซี่ยวสู้ไม่ได้ครับอ้วนเซี่ยวจะต้องหนีหัวซุกหัวซุนอยู่ตลอดเลยครับในช่วงแรกเริ่มของวรรณกรรมนะครับทั้งที่ในตอนแรกอ้วนเซี่ยวมีกองกำลังทหารเยอะมีโซเชียลแคปิตอลเยอะแต่ขาดอย่างเดียวครับความเป็นผู้นำครับอ้วนเซี่ยวเวลาจะทำการใหญ่จะไม่ฟังใครจะฟังเพียงแค่สิ่งที่ตัวเองอยากฟังเท่านั้นแต่ถ้าหากมีขุนศึกคนไหนมาแนะนำอะไรไม่เข้าหูอ้วนเซี่ยวจะสั่งขังหรือถ้าหนักหน่อยก็สั่งประหารไปเลยเห็นไหมครับคุณผู้ฟังความสำเร็จขององค์กรของประเทศชาติบ้านเมืองขึ้นอยู่กับการตอบสนองของผู้นำครับถ้าผู้นำดีโอกาสความสำเร็จมันก็ไปได้สูงหากผู้นำไม่ดีโอกาสที่จะดับสลายมันก็เพิ่มมากขึ้นฉะนั้นข้อนี้ลึกซึ้งครับจงเลือกนายให้ดีแล้วชีวิตจะก้าวหน้าต่อไปเป็นบทเรียนข้อที่2ครับมีคนทำดีต้องตกรางวัลหากมีคนทำผิดต้องมีบทลงโทษทันที่ชัดเจนและเท่าเทียมคือต้องยอมรับว่าเมื่อวันหนึ่งคุณผู้ฟังอาจจะได้เป็นผู้นำคนหรือถ้าคุณเป็นคนธรรมดาคุณก็จะต้องรู้สิ่งนี้เมื่อมีคนทำดีต้องตกรางวัลเมื่อมีคนทำผิดจำเป็นต้องให้เขาได้รับบทเรียนเพราะมิฉะนั้นระเบียบวินัยมันจะไม่เกิดและถ้าหากกลุ่มคนหรือกองทัพไม่มีระเบียบวินัยมันก็จะไม่ต่างจากกองโจรเลยคือต้องยอมรับว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้โจโฉได้กลายเป็นใหญ่แล้วก็มีอิทธิพลต่อแทบจะบอกว่ามีอิทธิพลต่อทั้งประเทศจีนเลยคือรูปแบบการปกครองของเขาครับแม่ทัพทุกคนจะมีอาญาสิทธิ์ครับในตอนนั้นโจโฉขึ้นเป็นเขาเรียกว่าเสนาธิการกองทัพแล้วโจโฉจะมีอาญาสิทธิ์เยอะมากโจโฉสามารถสั่งประหารใครก็ได้หรือจะตกรางวัลมอบตำแหน่งให้ใครก็ได้แต่สิ่งหนึ่งที่มันดูเรียบง่ายแล้วมันมีอิทธิพลที่ทำให้ผู้ตามศรัทธาในตัวโจโฉก็คือเวลามีใครทำผลงานอะไรได้นะครับโจโฉจะให้รางวัลโ
โจโฉจะเลื่อนขั้นเขาหรืออาจจะแต่งโต๊ะคือภาษาในวรรณกรรมจะเรียกว่าการแต่งโต๊ะนะครับก็คือจัดโต๊ะกินข้าวกันนั่นเองมีการแต่งโต๊ะเลี้ยงขุนนางใครทำดีได้ดีส่วนถ้าใครทำผิดไม่สนว่าคุณจะเป็นลูกใครไม่สนว่าคุณจะเป็นขุนนางที่ใหญ่ขนาดไหนหากคุณทำผิดคุณต้องได้รับโทษโจโฉจะมีความเท่าเทียมครับแต่แน่นอนครับโจโฉก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งบางครั้งก็อาจจะมีการตัดสินใจตามอคติของตัวเองบ้างแต่เป็นคนที่ตัดสินใจได้เท่าเทียมครับหากคุณเป็นคนเก่งแล้วคุณไปทำงานกับโจโฉถ้าคุณเก่งมากๆนะครับทำผลงานได้คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะไม่เติบโตคุณจะรู้แน่ๆว่าคุณจะได้รับรางวัลนี่คือความมหัศจรรย์ในการบริหารของโจโฉครับทำให้ผู้ตามหลายคนถึงจะเห็นว่าโจโฉมีความโหดเหี้ยมมากเลยแต่ถ้าคุณเป็นคนดีไม่ว่าคุณจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลโจโฉก็จะเลี้ยงเสมอกันฉะนั้นข้อนี้ครับสำคัญมากเมื่อวันหนึ่งคุณจะเป็นผู้นำใครทำดีขอให้ตกรางวัลให้เขาชื่นชมเขาอาจจะเป็นให้ผลตอบแทนให้การเลื่อนขั้นให้เกียรติเขาแต่ถ้าใครทำผิดอย่ามองข้ามโดยเฉพาะความผิดที่ร้ายแรงบางความผิดคุณอาจจะปิดตาข้างหนึ่งได้บ้างแต่บางความผิดถ้าคุณปล่อยไว้มันจะกลายเป็นระเบิดเวลานั่นเองบทเรียนข้อที่3ครับเสียทีก็อย่าได้เป็นทุกข์ได้ทีก็อย่าได้ยินดีผมชอบบทเรียนนี้มากในตอนที่โจโฉนะครับย้อนกลับไปที่ฝั่งของโจโฉเลยทีนี้ศึกเซ็กเพ็กครับเป็นศึกที่ใหญ่ที่สุดของทั้ง3ก๊กงอก๊กจกก๊กแล้วก็เวยก๊กโจโฉมั่นใจมากว่าจะสามารถยึดงอก๊กของซุนกวนได้แต่เผอิญครับช่วงนั้นดีใจมากเกินไปคิดว่าโอ้รบมาชนะตั้งหลายรอบแล้วจะมาแพ้เพียงแค่เรื่องแค่นี้ได้อย่างไรก็เลยประมาทครับจนโดนกลยุทธ์ระหว่างงอก๊กกับจกก๊กร่วมมือกันต่อต้านโจโฉซึ่งแม่ทัพของทั้งสองก๊กที่เป็นฝั่งตรงข้ามของโจโฉไปบอกว่าเนี่ยท่านควรจะเอาเรือผูกกันไว้เรือมันจะไม่ได้โคลงเคลงทหารบนเรือจะไม่ได้เมาแต่จริงๆมันเป็นกลอุบายที่ว่าจะเผาเรือครับพอโจโฉพากองทัพเรือมาโดยที่เรือยึดติดกันด้วยโซ่ตรวนนะครับกองทัพของงอก๊กก็ส่งเรือมาซึ่งเรือลำนั้นบรรทุกระเบิดไว้หมดเลยครับพอเรือที่บรรทุกระเบิดไปใกล้เรือของโจโฉก็เกิดการระเบิดขึ้นมาทีนี้แหละครับด้วยความที่เรือทุกลำของฝั่งโจโฉผูกติดกันไว้เวลาไฟไหม้เกิดอะไรขึ้นครับมันลามใช่ไหมครับในฉากนั้นนะครับกลายเป็นทะเลเพลิงเลยอุตส่าห์ต่อเรือมามากมายเพื่อที่จะไปยึดงอก๊กแต่สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับความคิดของฝั่งเล่าปี่แล้วก็ซุนกวนนั่นเองในตอนนั้นครับโจโฉต้องหนีหัวซุกหัวซุนเลยครับเกือบจะไม่รอดด้วยซ้ำโจโฉหนีไปเรื่อยๆครับเจอทั้งโดนล้อมบ้างโดนฝั่งของขงเบ้งเล่นกลอุบายบ้างเจอทางแยกฝั่งหนึ่งมีกองไฟอีกฝั่งหนึ่งไม่มีโจโฉก็เลยคิดที่จะเล่นกลกลับแสดงว่าตรงกองไฟเนี่ยมันไม่น่าจะมีคนมันน่าจะหลอกเราก็เลยวิ่งไปครับสุดท้ายก็โดนเหมือนเดิมครับเพราะขงเบ้งวางกลอุบายไว้ดีมากแต่โจโฉโชคดีครับหนีไปเจอกวนอูเป็นคนสุดท้ายซึ่งกวนอูติดหนี้บุญคุณโจโฉไว้กวนอูก็เลยไว้ชีวิตโจโฉในครั้งนั้นซึ่งจริงๆนะครับโจโฉเกือบจะตาขาดแล้วครับเกือบจะตายไปตั้งแต่ครึ่งเรื่องแล้วแต่รอดกลับมาได้หลังจากนั้นครับโจโฉรู้เลยว่าเราเสียหายเยอะมากอุตส่าห์สร้างความดีความชอบสร้างกองทัพยิ่งใหญ่มาขนาดนี้ผมต้องเล่าแบบนี้เลยครับโจโฉเอาทหารไปนับแสนถ้าเดินบนแผ่นดินมีสะเทือนแต่สุดท้ายแล้วทหารที่เอาไปเหลือรอดเพียงแค่หยิบมือแน่นอนครับขวัญกำลังใจหายไปหมดเลยโจโฉเห็นแบบนั้นก็เลยเรียกทหารทุกคนมานั่งคุยด้วยกันผมจะอ่านตรงนี้ให้ฟังหลังจากที่พ่ายแพ้ในศึกเซ็กเพ็กของโจโฉเรือทั้งหมดถูกแผดเผาทหารนับแสนเหลือกลับมาเพียงแค่หยิบมือโจโฉจึงตัดสินใจที่จะพูดปลุกใจเหล่าทหารทั้งที่ตัวเองก็เจ็บเจียนตายโจโฉพูดแบบนี้หัวหน้ากองทหารก็เหมือนกับหมอทุกครั้งที่หมอได้รักษาคนไข้ยิ่งรักษาก็จะยิ่งเก่งขึ้นเมื่อมีคนตายจากการที่เขารักษาผิดพลาดหมอก็จะได้เรียนรู้มากขึ้นไม่ต่างจากการทำศึกถ้าหากแม่ทัพไม่เคยเรียนรู้ที่จะพ่ายแพ้แม่ทัพท่านนั้นจะรู้ได้อย่างไรว่าต้องรบแบบไหนถึงจะได้รับชัยชนะฉะนั้นทุกท่านในโลกนี้ไม่มีใครที่จะรบชนะตลอดมีแต่แพ้แล้วไม่ถอดใจมีแต่แพ้แล้วไม่ถอยเท่านั้นต่างหากถึงจะแข็งแกร่งขึ้นและได้พบกับชัยชนะที่แท้จริงแล้วโจโฉก็พูดต่อทุกท่านรู้หรือเปล่าเราเอาทหารนับแสนไปรบกับฝั่งซุนกวนและเล่าปีแต่เรากลับพ่ายแพ้เป็นเพราะอะไรข้าเองคิดหาเหตุผลมาตั้งนาน
แต่ข้าได้คำตอบว่าในช่วงหลายปีมานี้เราทำศึกชนะมาโดยตลอดทหารจึงเริ่มยิงพยองลำพองใจแม่ทัพก็เริ่มเกียจคร้านเราจึงพากันดูถูกคู่ต่อสู้ช้ามองไม่ออกแม้กระทั่งแผนแปรพักง่ายๆเพราะงั้นแผนที่ใช้ไฟที่มันดูไม่มีอะไรถึงได้ผลเป็นเพราะเราประมาทคู่ต่อสู้สุดท้ายนี่ครับโจโฉก็ปิดประโยคไว้ดีมากดังนั้นขุนศึกทุกนายมันถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะได้ลิ้มรสความพ่ายแพ้บ้างความพ่ายแพ้จะสอนให้รู้วิธีประสบความสำเร็จความพ่ายแพ้จะสอนให้รู้ว่าเราจะเอาชนะอย่างไรความพ่ายแพ้จะสอนให้รู้ว่าเราจะรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่งได้อย่างไรความพ่ายแพ้จะสอนให้เราประสบความสำเร็จนี่คือสิ่งที่โจโฉกล่าวกับทหารครับซึ่งแน่นอนหลังจากนั้นทหารทุกคนดูมีขวัญกำลังใจมากขึ้นมันเป็นคำสอนที่คลาสสิกมากและบางทีเราก็เคยได้ยินจากหลายตำราแต่ทุกๆครั้งเวลาที่เราเจอความล้มเหลวเราก็เผลอลืมครับว่าถ้าเราวันนี้เราไม่สามารถเรียนรู้จากความล้มเหลวได้เราจะเก่งขึ้นได้อย่างไรและถ้าเราเรียนรู้จากมันไม่ได้การประสบความสำเร็จก็เป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงฉะนั้นบทเรียนนี้แทบจะเป็นปรัชญาชีวิตที่ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆล้มเหลวบ่อยๆแล้วเรียนรู้นั่นต่างหากเป็นเรื่องที่ดีเพราะเมื่อวันหนึ่งคุณจะต้องเอาความล้มเหลวเหล่านั้นแหละไปสร้างความสำเร็จในท้ายที่สุดนี่คือบทเรียนข้อที่3ครับเสียทีก็อย่าเป็นทุกข์ได้ทีก็อย่ายินดีจนเสียคนข้อที่4ครับเป็นนายคนต้องใจถึงข้อนี้ผมชอบมากมีอยู่ครั้งหนึ่งครับซุนเช็คจับไทสูจูได้ซุนเช็คพูดคุยกับไทสูจูว่าเนี่ยตอนเนี้ยเราต้องการที่จะเอาชนะศึกคือซุนเช็คเป็นพี่ชายของซุนกวนนะครับเป็นบุตรของซุนเกียนตอนนั้นไทสูจูบอกกับซุนเช็คว่าในตอนนี้เราเห็นว่าทัพของท่านมีทหารเพียงน้อยฉะนั้นเราขอกลับไปเอาทหารของเรามาที่กองทัพของท่านซึ่งมันเป็นอะไรที่ดูไม่ค่อยน่าเชื่อใจใช่ไหมครับเพราะเพิ่งจับไทสูจูมาได้เองขุนศึกทั้งหมดก็บอกว่าท่านซุนเช็คเราจะปล่อยให้ไทสูจูกลับไปค่ายเก่าเพื่อที่จะไปเอาทหารมาแล้วเขาจะไม่ทรยศเราหรอนี่คือสิ่งที่ซุนเช็คทำครับซุนเช็คบอกว่าเราเชื่อว่าไทสูจูเป็นคนสัตย์ซื่อฉะนั้นเราจะปล่อยให้ไทสูจูเข้าไปเอากองทัพของเขามาซุนเช็คก็บอกกับไทสูจูแบบนี้ขอให้ท่านไปเอากองทัพและพรรคพวกของท่านมารวมกับทัพของเราเที่ยงวันพรุ่งนี้เราจะรออยู่หน้าค่ายซุนเช็คก็เลยให้ทหารครับเอาเขาเรียกว่านาฬิกาเงามาตั้งอยู่หน้าค่ายนะครับรอถึงเวลาเที่ยงพอเวลา 12:00 ของวันต่อไปครับไทสูจูก็ยกพรรคพวกมาหาซุนเช็คตามที่ได้กล่าวเอาไว้ทีนี้แหละครับทุกคนศรัทธาซุนเช็คเลยว่าทำไมท่านเป็นคนใจถึงแบบนี้ด้วยความที่ซุนเช็คให้ใจกับไทสูจูก่อนแล้วไทสูจูเห็นว่าโอ้โหเจ้านายคนนี้เชื่อใจเรากล้าให้เรากลับไปเอาพรรคพวกมาทีนี้แหละครับไทสูจูศรัทธาในซุนเช็คยิ่งกว่าเดิมซะอีกฉะนั้นข้อนี้เรียบง่ายครับเป็นนายคนต้องใจถึงเป็นนายคนอย่าได้หวาดระแวงจะมีอยู่ประโยคนึงที่ผมชอบหากจะใช้งานใครคุณต้องเชื่อใจเขาถ้าคุณไม่เชื่อใจเขาอย่าได้ใช้เพราะเดี๋ยวมันจะมีปัญหานี่คือบทเรียนข้อที่4ครับต่อไปเป็นปรัชญาข้อที่5ปากและลิ้นจงใช้ให้ดีถ้าใช้ได้ดีมันจะเป็นทรัพย์อันประเสริฐแต่ถ้าใช้ปากและลิ้นไม่ดีมันจะกลายเป็นสิ่งที่แว้งกัดเจ้าของครับคือต้องยอมรับเลยว่าขุนนางหรือขุนศึกคนไหนที่มีความสามารถในการสื่อสารจะได้เปรียบมากผมจะยกตัวอย่างคนคนหนึ่งครับชื่อว่าคงเบ้งครับคงเบ้งเป็นคนที่มีความรู้และมีสติปัญญามากๆและมากที่สุดในเรื่องด้วยและที่สำคัญคือสื่อสารเก่งมากครับในตอนแรกเริ่มนะครับที่เล่าปี่เตียวหุยแล้วก็กวนอูเดินทางไปหาคงเบ้งสิ่งแรกที่คงเบ้งทำหลังจากที่ได้พูดคุยกันนะครับหลังจากที่เล่าปี่ต้องพาพวกเดินไปถึง3ครั้งกว่าจะได้เจอคงเบ้งคิดแผนอะไรไว้เรียบร้อยแล้วครับว่าหากต้องการที่จะรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งต้องทำอย่างไรคงเบ้งก็เลยเอาแผนทั้งหมดเนี่ยแหละครับมากางให้เล่าปี่ดูเลยว่าหากเราต้องการที่จะรวมแผ่นดินท่านจะต้องร่วมมือกับซุนกวนเพื่อที่จะต่อต้านโจโฉซึ่งจริงๆในตอนที่คงเบ้งอธิบายรายละเอียดของแผนมันชัดเจนมากครับแล้วเป็นการสื่อสารที่ทรงพลังมากเป็นการสื่อสารถึงขนาดที่ว่าจากที่เล่าปี่มืด8ด้านไม่รู้ว่าจะรวมแผ่นดินอย่างไรกระจ่างเลยครับและหลังจากนั้นแหละครับพอมีที่ปรึกษาแบบคงเบ้งเข้ามาเล่าปี่เติบใหญ่ครับ
เติบโตจนเกือบที่จะยึดแผ่นดินได้ถ้าไม่พลาดในช่วงท้ายเสียก่อนและสิ่งหนึ่งที่ขงเบ้งทำและเป็นมาสเตอร์พีซของเขาก็คือในตอนนั้นนะครับขงเบ้งเพิ่งเริ่มที่จะเข้ามาทำงานกับเล่าปีก็เลยรีบดำเนินตามแผนว่าเราจะต้องไปร่วมมือกับซุนกวนก่อนในตอนนั้นขงเบ้งครับอาสาที่จะไปพูดคุยกับฝั่งง่อกกขงเบ้งไปบอกกับฝั่งง่อกกว่าเราจะร่วมมือกันที่จะต่อต้านโจโฉแต่ปัญหามันติดอยู่ตรงนี้ครับตอนนั้นฝั่งง่อกกครับตกใจครับเดี๋ยวเราจะไปต่อต้านโจโฉได้อย่างไรกองทัพใหญ่ขนาดนั้นแถมโซเชียลแคปิตอลก็เยอะเราจะสู้ได้อย่างไรยอมแพ้ไปเสียเถอะคือตอนนั้นขุนนางในฝั่งง่อกกนะครับบอกไปกับขงเบ้งแบบนี้เลยขงเบ้งก็จริงๆลึกๆก็เซ็งครับแต่สิ่งที่ขงเบ้งมีคือวาทศิลป์ครับในฉากนั้นนะครับขงเบ้งเขาเรียกว่าโต้วาทีเรียงคนเลยครับว่าเดี๋ยวนะท่านเป็นถึงขุนนางของง่อกกมีแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์มีจุดชัยภูมิท่านกลับเลือกที่จะยอมแพ้กับฝั่งของโจโฉท่านออกไปเถอะเราไม่อยากคุยกับท่านท่านเป็นคนดูไม่มีสติปัญญาเอาเสียเลยนี่คือคนที่หนึ่งคนต่อไปครับเริ่มมาเถียงกับขงเบ้งท่านมีกองกำลังทหารเยอะขนาดไหนขุนนางบางคนก็บอกว่าเล่าปี่เพิ่งตั้งตัวเป็นใหญ่มาจากตระกูลทอเสือขายคิดดีอย่างไรจะไปต่อต้านโจโฉขงเบ้งก็ตอบกลับไปจริงอยู่ถึงแม้นายของข้าจะเกิดมาจากตระกูลที่ทอเสือขายแต่ก็เป็นถึงบุคคลผู้มีเชื้อของพระเจ้าเฮียนเต้ฉะนั้นนายของข้าถึงแม้กำลังทหารจะไม่ได้เยอะแต่นายของข้าก็มีความกล้าหาญต้องการที่จะรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งต้องการที่จะกอบกู้ราชวงศ์ฮั่นแล้วนายของท่านล่ะพวกท่านล่ะมีความคิดที่จะกอบกู้บ้านเมืองหรือไม่หรืออยู่กินภาษีและทรัพยากรประชาชนไปวันๆโอ้โหขงเบ้งเถียงจนไม่มีใครสามารถที่จะต่อสู้ได้เลยครับถ้าเป็นการโต้วาทีก็เป็นการโต้วาทีที่มันมากจนในตอนนั้นซุนกวนมาหาขงเบ้งดูออกครับถ้าจะโต้วาทีกับซุนกวนจะต้องทำให้เขาโกรธขงเบ้งก็บอกแบบนี้นายของข้ากองกำลังทหารไม่ได้เยอะแผ่นดินไม่ได้ใหญ่แต่ต้องการที่จะกอบกู้ราชวงศ์และท่านล่ะมีความคิดที่จะกอบกู้ราชวงศ์บ้างหรือไม่ถ้าหากท่านคิดว่ากองกำลังทหารท่านน้อยแล้วกอบกู้ราชวงศ์ไม่ได้ท่านก็ยอมแพ้ไปเสียเถอะซุนกวนก็งงครับว่าอ้าวนึกว่าจะมาให้เราไปร่วมรบคือต้องบอกว่าขงเบ้งพยายามที่จะปลุกอารมณ์โกรธของซุนกวนครับเพราะตอนแรกซุนกวนก็ฟังขุนนางว่าหรือว่าเราควรจะยอมแพ้โจโฉดีแต่ขงเบ้งเล่นจิตวิทยาเป็นครับขงเบ้งบอกเลยว่าถ้าท่านจะยอมแพ้ก็ยอมแพ้ไปเถอะแต่นายของข้าจะต่อกรเพื่อกอบกู้ราชวงศ์ซุนกวนโกรธจริงครับโกรธแล้วก็เดินไปข้างหลังเลยไม่คุยด้วยเลยทีนี้ขุนนางก็เลยไปบอกกับซุนกวนว่าท่านจริงๆแล้วเนี่ยขงเบ้งแค่ลองใจท่านทีนี้ซุนกวนก็ตื่นรู้เลยครับอ๋อจริงๆแล้วขงเบ้งเขามีแผนการอยู่แล้วแต่ขุนนางของเราไม่ได้ฟังเขาเลยซุนกวนก็เลยมีโอกาสได้คุยกับขงเบ้งแล้วหลังจากนั้นแหละครับทั้งสองก๊กก็ได้ร่วมมือกันจากสติปัญญาและวาทศิลป์ของขงเบ้งเลยครับฉะนั้นปรัชญาข้อที่5ครับปากและลิ้นใช้ให้ดีมีความเก่งก็ต้องสื่อสารเป็นแต่ถ้าสื่อสารไม่เป็นความเก่งที่คุณมีมันอาจจะกลายเป็นอุปสรรคของคุณได้คือจริงๆมีขุนศึกหลายคนนะครับที่มีความสามารถแต่ไม่สามารถสื่อสารเป็นหรือพูดจาไม่ดีกับคนอื่นไม่ให้เกียรติผู้อื่นนั่นเองจนท้ายที่สุดคำพูดของเขามันกลายเป็นอาวุธเป็นหอกที่กลับมาทิ่มแทงคนคนนั้นเสียเองผมจะมีตัวอย่างจากบุคคลคนหนึ่งครับชื่อว่ายีเอ๋งครับคือถ้าคุณผู้ฟังไม่รู้จักชื่อนี้ไม่ต้องแปลกใจครับแต่เขาจริงเขาเป็นคนที่ฉลาดมากแต่ติดอยู่อย่างเดียวครับเขาไม่ได้เกิดในเรื่องนี้เพราะปากของเขาเนี่ยแหละครับในตอนนั้นครับโจโฉต้องการที่จะหาขุนศึกหรือที่ปรึกษาสักคนที่มีความสามารถมีความฉลาดก็มีคนแนะนำคนหนึ่งชื่อว่ายีเอ๋งครับโจโฉก็ไปเชิญมายีเอ๋งเป็นคนที่มีความคิดมีการวางแผนการที่ดีมากครับแต่ยีเอ๋งจะเป็นคนที่พูดจาขวานผ่าซากไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงยีเอ๋งพูดจาดูถูกโจโฉว่าเจ้าเป็นคนที่มายึดราชวงศ์แล้วยังจะบอกว่าเป็นคนกอบกู้ราชวงศ์ได้อีกเหรอโจโฉเห็นแบบนั้นก็ไม่พอใจครับแต่รู้ว่าไม่สามารถจัดการอะไรกับยีเอ๋งได้เพราะยีเอ๋งเป็นคนเก่งถ้าเกิดไปฆ่ายีเอ๋งคนเก่งๆคนอื่นก็ไม่อยากจะมาร่วมงานด้วยแต่ลึกๆโจโฉก็รู้เลยว่าไอ้นี่อวดดีทีนี้ครับโจโฉก็เลยส่งให้ยีเอ๋งไปราชการพูดคุยกับเล่าเปี่ยวและยีเอ๋งเหมือนเดิมครับเป็นคนมีสติปัญญาวางแผนอะไรพูดจาชัดเจนแต่พูดจาขวานผ่าซากไปดูถูกเล่าเปี่ยวเห็นแบบนั้นก็รู้ว่าอ๋อโจโฉส่งยีเอ๋งมาเนี่ยต้องการยืมมือให้เราฆ่ายีเอ๋งแน่ๆเลยเล่าเปี่ยวไม่ฆ่าก็ส่งไปให้อีกคนหนึ่งซึ่งยีเอ๋งก็ไปพูดคุยไปเจรจาเหมือนเดิมครับและไปพูดจาดูถูกผิดคนจนท้ายที่สุด
ยีเอ๋งก็ถูกฆ่าตายก่อนที่จะได้แจ้งเกิด คือผมว่ามันเปรียบเทียบได้กับบริบทชีวิตจริงเลยครับในชีวิตการทำงานครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เก่งขนาดไหนแต่ถ้าคุณใช้คำพูดไม่รู้จักกาลเทศะคนก็จะไม่ฟังสิ่งที่คุณสื่อออกมาและถ้าคุณสื่อสารให้คนอื่นฟังไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์เลยว่าสารที่คุณสื่อมันจะดีขนาดไหนเรื่องของยีเอ๋งครับเป็นตัวอย่างในชีวิตจริงได้ลึกซึ้งและเราควรจะถอดบทเรียนมาปากและลิ้นถ้าใช้ดีเป็นสีแก่ตัวแต่ถ้าใช้ไม่ดีมันจะกลายเป็นหายนะของชีวิตครับมันจะกลับมากัดกินเจ้าของตัวเองข้อที่6ครับบริหารความเก่งให้ดีเพราะมันอาจกระตุ้นความอิจฉาได้คือข้อนี้ต้องยอมรับว่าชีวิตจริงนะครับหลายครั้งผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังพอประสบความสำเร็จอะไรบางทีก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่จะมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์หรือบางทีก็จะมีคนมาอิจฉาคุณซึ่งเราทุกคนจะต้องเจอแบบนั้นรวมไปถึงชายท่านนี้ครับคงเบ้งครับคงเบ้งเป็นคนที่เก่งมากใช่ไหมครับเป็นที่ปรึกษาที่มีสมองเป็นกรดเลยฉลาดเป็นกรดเลยพอเข้ามาทำงานแรกๆเล่าปี่เอ็นดูเล่าปี่รับฟังแล้วก็เรียกว่าคงเบ้งเป็นท่านอาจารย์แน่นอนครับมันจะต้องไปกระตุ้นความอิจฉาของคนที่เขาอยู่มาก่อนแน่ๆครับรวมถึงเตียวหวยกับกวนอูก็อิจฉาคงเบ้งครับเพราะคงเบ้งเก่งเกินแต่คงเบ้งรู้ครับว่าถ้าเขาเป็นคนอวดเด่นหรืออวดดีมากเกินไปความเก่งของเขามันอาจจะกลายเป็นศัตรูของเขาเสียเองและมีอยู่ช่วงหนึ่งครับเป็นช่วงที่เล่าปี่จะต้องไปแต่งงานกับน้องสาวของซุนกวนเป็นการแต่งงานเชิงการเมืองนะครับซึ่งการแต่งงานนี้เล่าปี่ก็จะต้องไปอยู่ง่อก๊กนานเลยเพราะจริงๆง่อก๊กก็วางแผนไว้ว่าต้องการให้เล่าปี่แยกออกมาจากโจ๊กก๊กจะได้ยึดครองง่ายๆหน่อยเล่าปี่ก็เลยเรียกคงเบ้งมาแล้วก็บอกว่าเราคงไม่สามารถให้น้องเตียวหวยกับกวนอูดูแลเมืองนี้ได้เพราะทั้งสองความคิดความอ่านยังไม่สามารถบริหารบ้านเมืองได้ท่านคงเบ้งเราขอมอบสิทธิในการบริหารให้กับท่านเล่าปี่ทำแบบนี้ครับแล้วก่อนที่เราจะไปเรามีจดหมายให้ท่านฉบับหนึ่งหากกวนอูและเตียวหุยไม่ฟังคำของท่านขอให้ท่านเอาจดหมายนี้ไปให้จูล่งคงเบ้งฟังแล้วตังหงิดใจครับคงเบ้งแอบคิดในใจครับว่าในจดหมายฉบับนั้นอาจจะเป็นจดหมายที่จัดการน้องเตียวหุยกับกวนอูแน่เลยและสิ่งที่คงเบ้งทำผมว่าเป็นการตัดสินชะตาชีวิตของเบ้งได้เลยคงเบ้งตอบแบบนี้ท่านเล่าปี่กวนอูกับเตียวหุยเป็นน้องที่ติดตามท่านมาตั้งแต่ตอนที่ท่านยังเริ่มต้นโดยไม่มีอะไรท่านจะทำแบบนี้กับน้องๆทั้งสองข้าเห็นว่ามันไม่สมควรฉะนั้นข้าขอไม่รับจดหมายฉบับนี้คงเบ้งก็หยิบจดหมายฉบับนั้นมาครับแล้วก็บางตำราก็บอกว่าฟันทิ้งบางตำราก็บอกว่าเอาไปเผาไฟแต่พูดง่ายๆคือคงเบ้งทำลายจดหมายฉบับนั้นครับซึ่งเล่าปี่เห็นแบบนั้นก็สบายใจครับตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่เขายังถกกันอยู่ว่าจริงๆแล้วในจดหมายฉบับนั้นเล่าปี่ต้องการที่จะลองใจของเบ้งหรือต้องการที่จะเขียนจดหมายเพื่อที่จะเอาไปลงโทษน้องๆทั้งสองจริงๆแต่ด้วยความที่คงเบ้งทำลายจดหมายครับเล่าปี่ก็เลยไว้ใจคงเบ้งมากขึ้นไปอีกคือต้องยอมรับว่าคงเบ้งเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับเจ้านายมากนะครับหากเห็นว่าอะไรที่มันดูไม่สมเหตุสมผลคงเบ้งก็จะบอกตรงๆแล้วบอกอย่างมีกาลเทศะอะไรที่รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นการทรยศน้ำใจคนคงเบ้งก็จะไม่ทำเลยและนี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมคงเบ้งจึงเป็นบุคคลที่ควรยกย่องมากที่สุดคนหนึ่งในวรรณกรรมนี้ต่อไปจะเป็นปรัชญาข้อที่7ครับอดทนครับความอดทนคือขุมพลังหากพูดถึงคนที่อดทนที่สุดในวรรณกรรมผมนึกถึงคนนี้ครับซูมาอี้คือถ้าคุณผู้ฟังอ่านวรรณกรรมสามก๊กตั้งแต่ตอนแรกมาจนถึงตอนจบนะครับซูมาอี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นม้ามืดแล้วมืดมากด้วยแทบจะจับไม่ได้เลยจนท้ายที่สุดเพิ่งมารู้ว่าอ๋อทั้งหมดที่ซูมาอี้เนี่ยอดทนไม่ตอบโต้ไม่อะไรลึกๆวางแผนที่จะยึดอำนาจอยู่แล้วทำได้ดีมากครับจนท้ายที่สุดซูมาอี้นี่แหละครับที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยแต่เป็นคนที่มีอิทธิพลมากที่สุดในตอนจบของเรื่องเดี๋ยวตรงนี้ผมจะขอไม่สปอยแล้วกันนะครับทีนี้ผมจะพูดถึงบทเรียนข้อสุดท้ายครับเลือกฟังคนดีเลือกคบบัณฑิตอย่าคบคนประจบสอพลอเพราะมันจะกลายเป็นภัยผมจะพูดถึงผู้นำ2กลุ่มผู้นำที่ยิ่งใหญ่ก็จะมีทั้ง3ผู้นำใช่ไหมครับเล่าปี่โจโฉซุนกวนและจะมีผู้นำอีก2คนที่เหมือนจะตั้งตัวเป็นใหญ่ได้แต่พลาดครับจะมีอยู่2คนลิโป้กับอวนเซียวครับโจโฉเล่าปี่ซุนกวนหากทุกท่านดูถึงคาแรคเตอร์ในการบริหารของเขาสิ่งหนึ่งที่มันเป็นเอกลักษณ์เลยก็คือเขาจะฟังที่ปรึกษาเขาจะรับฟัง
เขาจะรับฟังสิ่งที่เป็นไอเดียเป็นข้อเสนอเป็นแผนการที่ดีแต่เขาจะไม่ค่อยฟังคนประจบสอพลอเพราะเขาดูออกด้วยเขาจะไม่รับฟังเพียงแค่สิ่งที่เขาต้องการเท่านั้นเขาจะฟังเรื่องที่มันเป็นความจริงนี่คือสิ่งที่ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ทำกับผู้นำอีก2 คนอ้วนเซี่ยวกับลิโป้เวลามีที่ปรึกษามาบอกอะไรถ้ามันไม่ถูกใจเขาจะไม่ฟังเลยถึงแม้มันจะเป็นความจริงมีอยู่ช่วงหนึ่งครับลิโป้ในตอนนั้นครับคือลิโป้เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นแม่ทัพรบเก่งมากเก่งถึงขนาดที่ว่าใครมารุมก็เอาไม่ลงน่าจะเก่งที่สุดในเรื่องแล้วแหละครับแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งลิโป้ก็ได้ตั้งตัวเป็นใหญ่เริ่มเป็นแม่ทัพได้ลิโป้เป็นคนเก่งงานครับแต่ไร้ความเป็นผู้นำฟังแต่คนที่มาประจบสอพลอมีขุนนางอยู่คนหนึ่งชื่อว่าตันกงเป็นคนที่มีความคิดความอ่านฉลาดมากครับแล้วเป็นคนซื่อสัตย์กับลิโป้มากด้วยซื่อสัตย์ถึงขนาดที่ว่าถึงแม้ว่าลิโป้จะไม่ฟังเขาก็จะยังซื่อสัตย์ต่อไปถึงแม้จะรู้ว่าลิโป้อาจจะแพ้เขาก็จะยังรับใช้ลิโป้ต่อโจโฉไปเชิญตันกงมาตันกงก็ไม่มาครับทีนี้ครับเวลาตันกงเสนออะไรให้ลิโป้ก็ไม่ค่อยฟังตันกงบอกแล้วว่าท่านเราควรจะจัดกองทัพไปรบกับโจโฉเพราะตอนนี้ทหารของโจโฉกำลังยังน้อยนิดลิโป้เหมือนจะฟังตันกงครับสักพักมีภรรยาของลิโป้มาหาลิโป้แล้วก็บอกว่าเนี่ยท่านทำศึกมาตั้งนานจะออกไปรบแบบนี้แล้วข้าจะอยู่กับใครล่ะท่านไม่เป็นห่วงภรรยาคนนี้บ้างหรอลิโป้เห็นแบบนั้นคุณผู้ฟังคิดว่าลิโป้ทำยังไงครับลิโป้ไปบอกตันกงว่าเราไม่ไปรบแล้วเราขออยู่นี่ดีกว่าเพราะโดนภรรยามาหลอกภรรยาเพียงแค่ต้องการให้ลิโป้อยู่ในค่ายทั้งที่ตันกงอุตส่าห์คิดแผนการอะไรมาอย่างดีคุณผู้ฟังเป็นตันกงรู้สึกยังไงครับเซ็งใช่ไหมครับแต่นี่แหละครับเหตุผลที่ลิโป้แพ้เป็นเพราะไม่ฟังคนดีไปฟังคนอะไรก็ไม่รู้ไปฟังสิ่งที่ตัวเองอยากฟังเพียงเท่านั้นที่ปรึกษาดีๆมาไล่ทิ้งหมดเลยอ้วนเซี่ยวก็เป็นแบบนั้นเลยครับใครมาพูดจาอะไรในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากฟังก็ฆ่าทิ้งจนท้ายที่สุดผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือผู้นำที่ฟังแต่คนพาลฟังแต่คนประจบสอพลอมักจะไม่ได้ดีครับแต่ผู้นำที่ฟังผู้อื่นฟังที่ปรึกษาที่ดีฟังข้อคิดฟังวิสัยทัศน์ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามหากมาเสนอแนะอะไรก็เรียนรู้ผู้นำแบบนี้ครับจะได้เป็นใหญ่และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นบทเรียนเรื่องความสำเร็จจากวรรณกรรมสามก๊กที่ผมถอดมาให้คุณผู้ฟังนะครับหากคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จต้องการเติบโตต้องการบริหารคนเชื่อเถอะครับวันหนึ่งคุณก็ต้องเป็นผู้นำจะเริ่มมีคนมาตามคุณจะเริ่มเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นบทเรียนใน EP นี้มันจำเป็นมากครับสามารถย้อนกลับมาฟังได้ทุกเมื่อเลยเมื่อต้องการเรียนรู้นะครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงนี้ขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันคือผมอยากจะบอกว่าช่วงหลังๆมาผมรู้สึกว่าผมพูดคล่องขึ้นครับจริงๆแล้วอันนี้ไม่มีสปอนเซอร์มาเกี่ยวข้องนะครับคุณผู้ฟังจำได้ไหมครับในช่วงก่อนหน้านั้นจะมีผลิตภัณฑ์แบรนด์คาลิตี้เป็นน้ำมันปลาจากนอร์เวย์เข้ามาคือผมก็มีโอกาสได้พูดคุยกับ CEO เขาครับแล้วเขาส่งผลิตภัณฑ์มาถึงที่ออฟฟิศเลยผมกินของเขาจริงๆครับแล้วไม่น่าเชื่อว่าการที่ผมใช้ผลิตภัณฑ์นั้นบ่อยๆมันทำให้สมองผมแล่นขึ้นคืออันนี้ไม่ได้ขายนะครับมันดีมากจริงๆเพราะทุกวันนี้ผมกินเป็นประจำเลยครับกินเช้ากินเย็นโควต้าลงโฆษณาจริงๆหมดไปนานแล้วครับแต่เพราะผลิตภัณฑ์ของเขาดีจริงผมเลยอยากจะมาส่งต่อให้กับคุณผู้ฟังในพาร์ทนี้ด้วยและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังฟังมาตรงนี้แล้วรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์คุณสามารถเอาไปพัฒนาตัวเองได้ Plan for what is difficult while it's easy Do what is great while it's small จงวางแผนสำหรับสิ่งที่ยากในขณะที่มันง่ายจงทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขณะที่มันยังเล็กน้อยซุนวูปรัชญาในการบริหารชีวิตจากตำราพิชัยสงครามครับในเอพิโซดนี้เป็นอีกเอพิโซดหนึ่งที่ผมชื่นชอบเพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้ครับผมศึกษาเรื่องของตำราพิชัยสงครามสิ่งที่น่าสนใจก็คือผมมีโอกาสได้เจอ The Art of War ครับหนังสือเล่มนี้ถึงแม้หนังสือเล่มนี้ครับจะชื่อว่าตำราพิชัยสงครามแต่สิ่งที่มันลึกซึ้งกว่านั้นก็คือจริงๆแล้วเราทำสงครามในชีวิตอยู่ตลอดเวลาตราบใดก็ตามที่เราจะต้องรับมือกับคนตราบใดก็ตามที่เราจะต้องรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตดังนั้นแล้วนั่นหมายความว่าช่วงชีวิตของเราจำเป็นต้องต่อกรกับบางสิ่งบางอย่างอยู่ตลอดเวลาครับและไม่น่าเชื่อว่าปรัชญาจากเมื่อ 2,500 ปีที่แล้วยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตได้จนถึงทุกวันนี้ในเอพิโซดนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาเรียนรู้กับ The Art of War ครับตำราพิชัยสงคราม The Library Podcast on the Philosophy
สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast ในช่วง The Philosophy ครับในอีพิโซดนี้ครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นกันไปเรื่องของตำราพิชัยสงครามผมเป็นอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างสนใจเรื่องของปรัชญาในการทำสงครามหากคุณผู้ฟังเคยอ่านหนังสือสามก๊กหรือดูสามก๊กเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีช่วงเวลาน้อยมากที่เขาจะรบกันจริงๆแต่ช่วงเวลาส่วนใหญ่มักจะเกี่ยวข้องกับการเจรจาการต่อรองการมีทักษะในการอยู่กับคนหรือแม้แต่การใส่หน้ากากในแต่ละช่วงเวลาผมว่านี่คือเสน่ห์ของปรัชญาด้านสงครามครับถ้าคุณผู้ฟังดูสามก๊กน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดีผมจึงได้เจอบทเรียนหนึ่งครับจากตำราพิชัยสงครามเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่มีอิทธิพลมากที่สุดในประวัติศาสตร์เป็นเรื่องเหลือเชื่ออย่างหนึ่งที่ว่าถึงแม้หนังสือเล่มนี้จะถูกเขียนมาถึง 2,500 ปีแล้วแต่กลับยังถูกพูดถึงอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับนี่คือความน่าสนใจผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดประวัติที่มาที่ไปของตำราพิชัยสงครามหรือเจ้าของปรัชญานี้ก็คือซุนวูผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกนะครับเพราะว่าข้อมูลลึกมากแล้วก็มีข้อมูลเยอะมากแต่สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังได้ฟังตรงนี้ก็คือเพราะอะไรตำราพิชัยสงครามถึงยังใช้ได้มาจนถึงทุกวันนี้ผมเอาหนังสือเล่มนี้มาให้คุณผู้ฟังครับลองฟังดูนะครับยามที่มนุษย์อยู่ร่วมกันเป็นสังคมเป็นเมืองเป็นนครรัฐจนถึงระดับประเทศย่อมมีเรื่องของอำนาจและผลประโยชน์ครับและผลประโยชน์กับอำนาจหากเกิดการแข่งแย่งขัดแย้งจัดสรรกันไม่ลงตัวเมื่อไหร่เมื่อนั้นก็จะเกิดสงครามครับและทุกวันนี้ผมถามคุณผู้ฟังให้ลองคิดเล่นๆว่าเรายังมีความขัดแย้งหรือเรื่องของผลประโยชน์เกิดขึ้นอยู่ในสังคมหรือไม่แน่นอนผมเชื่อว่าคำตอบก็จะไปในแนวทางเดียวกันนั่นหมายความว่าตำราพิชัยสงครามหากมนุษย์ยังมีเรื่องของผลประโยชน์ยังมีเรื่องของอำนาจที่ไม่สามารถจัดสรรกันได้ลงตัวหรือมีความขัดแย้งกันเมื่อนั้นตำราพิชัยสงครามก็จะนำมาถูกปรับใช้ได้เสมอครับเพราะท้ายที่สุดแล้วมนุษย์ที่มีผลประโยชน์ที่แตกต่างกันก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาหรือปกป้องรักษาสิ่งที่สำคัญของพวกเขาไว้ให้ได้มากที่สุดและในเรื่องของการทำสงครามนั้นเราก็จะไม่พูดถึงตำราพิชัยสงครามไม่ได้ครับนี่คือเหตุผลที่ผมเอาปรัชญาตำราพิชัยสงครามมาไว้ในพอดแคสต์เอพิโซดนี้ครับตอนที่ผมได้อ่านหนังสือตำราพิชัยสงครามหลังจากที่อ่านจบสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมหลงใหลมากขึ้นเลยก็คือเรื่องของคนครับช่วงชีวิตของเราจะต้องต่อกรกับเรื่องของคนอยู่ตลอดเวลาซึ่งเราไม่สามารถใช้แพทเทิร์นเดียวกันในการต่อกรกับทุกๆคนที่เราเจอได้เราจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์นี่คือเสน่ห์ในการใช้ชีวิตก็ว่าได้ครับซึ่งบทเรียนทั้ง7ข้อนี้ครับทางทีมงานเองก็ได้เรียบเรียงมาจาก The Art of War ผมบอกเลยว่าทั้ง7ข้อนี้คุณผู้ฟังสามารถเอาไปรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตเพราะท้ายที่สุดแล้วชีวิตของเราทำสงครามอยู่ตลอดเวลาและสงครามที่สู้ได้ยากที่สุดบางทีอาจจะเป็นตัวเราเองครับนี่คือบทเรียนที่ลึกซึ้งมาดูกันว่าทั้ง7บทเรียนมีอะไรบ้างข้อที่1จากตำราพิชัยสงครามครับ Before you attack a new challenge commit to paying the price ก่อนที่ท่านจะเริ่มทำในสิ่งที่ท้าทายท่านต้องยอมรับก่อนว่าท่านต้องทำงานหนักคุณผู้ฟังมีความสำเร็จที่ได้นิยามไว้ในชีวิตไหมครับคุณผู้ฟังรู้หรือเปล่าครับว่าทางที่จะไปหาความสำเร็จนั้นมันยากมันท้าทายผมเชื่อว่าเราทุกคนรู้และนั่นคือสิ่งที่เราต้องยอมรับความสำเร็จในชีวิตไม่ได้ถูกสร้างได้ง่ายๆครับคุณจะต้องทำวันแล้ววันเล่าทำเป็นปีๆทำอย่างสม่ำเสมอทำจนมันกลายเป็นความทรหดนั่นคือจุดเริ่มต้นและเป็นขุมพลังที่ใหญ่ที่สุดของความสำเร็จครับในบทความนี้เขาเขียนไว้ว่าก่อนที่จะเริ่มหาความท้าทายใหม่จงเต็มใจใช้ความพยายามเพื่อบรรลุเป้าหมายนั้นผมว่าปรัชญานี้มันเป็นปรัชญาที่ลึกซึ้งและหนังสือหลายๆเล่มก็พูดเป็นเสียงเดียวกันความสำเร็จบนโลกนี้ไม่มี miracle moment ครับไม่มีการประสบความสำเร็จในช่วงระยะเวลาสั้นๆถ้าความสำเร็จใดก็ตามเกิดได้ภายในช่วงข้ามคืนอีกไม่นานความสำเร็จนั้นจะพังทลายและมันจะเป็นความล้มเหลวที่น่ากลัวมากขึ้นกว่าเดิมดังนั้นความสำเร็จจะถูกสร้างขึ้นด้วย consistency ครับความสม่ำเสมอหรือท่านจะเรียกมันว่าระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตก็ได้ครับแต่สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วมันดูเรียบง่ายมากครับแต่นี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญซุนวูครับเจ้าของปรัชญานี้เขาบอกว่าการวางแผนและการเตรียมพร้อมอย่างรอบคอบเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จในทุกสถานการณ์คุณจำเป็นต้องวางแผนและบางครั้งคุณต้องวางแผนรอบคอบมากๆคุณต้องเข้าใจความต้องการและเสียสละสิ่งที่จำเป็นในบางครั้งเพื่อทุ่มเทให้กับงานที่ทำอยู่อย่างเต็มที่คุณจะต้องพร้อมที่จะเอาชนะอุปสรรคและบรรลุเป้าหมายให้ดีขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านต้องจำไว้เลยก็คือความสำเร็จจะไม่ถูกสร้างได้ง่ายๆครับแต่จะต้องเกิดจากความทุ่มเทและการทำงานหนักและนั่นแหละครับมันเป็นไปได้ที่จะบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่
เสมอครับนี่คือปรัชญาข้อที่1ผมว่าแค่ข้อที่1ก็ลึกซึ้งแล้วครับข้อที่2 planning and preparation and the key to success การวางแผนและการเตรียมพร้อมคือกุญแจสู่ความสำเร็จครับคุณต้องวางแผนหากให้ผมแปลเป็นภาษาในทุกวันนี้ก็คือเราต้องมีวิสัยทัศน์ในสิ่งที่ทำเราจะขยันโดยที่ไม่รู้ว่าขยันไปทำไมไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับเราจำเป็นต้องขยันโดยรู้ว่าวิสัยทัศน์ที่มันจะเกิดขึ้นในอีก5ปี10ปีต่อจากนี้คืออะไรนี่คือสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ฟังได้ฟังพอดแคสต์ทุกตอนของช่อง The Library ผมว่าบทเรียนหนึ่งที่คุณผู้ฟังจะเจอบ่อยมากเลยก็คือคุณต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนหรือคุณจะต้องมีวิสัยทัศน์ในสิ่งที่ทำหนังสือเล่มแรกที่ผมนึกออกเลยก็คือ Harvard ของคุณเวย์ซิลอิง Manifest ที่ผมทำไปก่อนหน้านี้เขาให้ความสำคัญกับการตั้งเป้าหมายจนเอามาเป็นบทเรียนแรกเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดเพราะเรือที่ลงทางทุกทิศทางคือทางที่ทวนลมคุณผู้ฟังยังจำประโยคนี้ได้ไหมครับเมื่อพูดถึงการประสบความสำเร็จในความพยายามใดๆปฏิเสธไม่ได้ว่าการวางแผนและการเตรียมพร้อมเป็นสิ่งที่สำคัญเสมอคุณจะต้องพร้อมรับมือกับอุปสรรคต่างๆที่อาจเกิดขึ้นระหว่างทางได้ดีขึ้นสิ่งนั้นคุณทำได้ด้วยการวางแผนก่อนลองคิดภาพในหัวก่อนว่าสิ่งสำคัญที่คุณจะทำต่อจากนี้มีแผนการอะไรบ้างหากงานที่คุณทำเป็นโปรเจกต์ที่มันใหญ่ลองแบ่งเป็นภาพย่อยๆไม่มีปัญหาไหนที่ไม่สามารถถูกแก้ได้ทุกปัญหาถูกแก้ได้เสมอครับคุณแค่จำเป็นต้องเริ่มต้นวางแผนและลงมือทำผมพาทุกท่านมาที่ปรัชญาข้อที่3ครับ The battle is won in the mind long before it's won on the field การต่อสู้ชนะในใจก่อนที่จะชนะในสนามครับในข้อนี้หากให้ผมพูดเป็นภาษาในปัจจุบันผมว่ามันลึกซึ้งมากเดี๋ยวผมจะลองอธิบายให้คุณผู้ฟังหากคุณจะไปทำสงครามหรือหากคุณจะไปทำบางสิ่งบางอย่างที่มีความท้าทายถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะแพ้นั่นหมายความว่าคุณจะไม่มีทางชนะเลยลึกซึ้งไหมครับฉะนั้นแล้วถ้าหากท่านกำลังต่อสู้กับศัตรูแต่ท่านไม่เชื่อว่าท่านจะชนะนั่นหมายความว่าท่านกำหนดอนาคตไว้เรียบร้อยแล้วทีนี้ผมลองเปลี่ยนศัตรูเป็นชีวิตของเราล่ะหรือความสำเร็จของเราถ้าเราเชื่อว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จนั่นหมายความว่าเราได้กำหนดอนาคตของเราไว้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ฟังคิดว่ามันเป็นแบบนั้นได้หรือเปล่าครับผมว่าคำตอบจะไปในแนวทางคล้ายกันดังนั้นท้ายที่สุดแล้วความมั่นใจว่าคุณจะประสบความสำเร็จเป็นอะไรที่มองข้ามไม่ได้ถ้าคุณคิดว่าคุณจะล้มเหลวความสำเร็จก็จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่ต้องพูดถึงซุนวูครับให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากในยุคนั้นแน่นอนก็จะมีการรบกันแม่ทัพที่จะออกไปรบถ้าออกไปในร่างกายที่ห่อเหี่ยวมีจิตใจที่ไม่ได้มีอิทธิพลกับลูกน้องเลยหรืออิทธิพลกับนักรบที่ตามไปด้วยท้ายที่สุดกองทัพนั้นก็จะพ่ายแพ้ได้อย่างง่ายดายเพราะแม่ทัพไม่มีแรงบันดาลใจที่สามารถส่งต่อให้กับนักรบในกองทัพนั้นได้ดังนั้นการมั่นใจในชัยชนะจึงเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้คุณจะมั่นใจในชัยชนะของตัวเองได้ก็จำเป็นที่จะต้องมีกลยุทธ์มีแผนมีความรู้ในสิ่งที่คุณจะไปต่อก่อนด้วยผมมองว่าความรู้เป็นอะไรที่สำคัญมากบางทีการที่เราไม่มั่นใจว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งไม่ใช่ว่าเราไม่มีต้นทุนที่ดีพอแต่มันเป็นเพราะเราไม่มีความรู้มากพอครับผมว่านี่คือคีย์ที่สำคัญความรู้จะสร้างความมั่นใจให้คุณต่อกรกับสิ่งต่างๆในชีวิตได้อย่างฉลาดขึ้นปรัชญาข้อที่4ครับ break down big tasks into smaller ones แบ่งงานใหญ่ให้เล็กลงข้อนี้ทำไมถึงจำเป็นต้องแบ่งงานใหญ่ให้เล็กลงคุณผู้ฟังลองคิดตามการแบ่งงานใหญ่ออกเป็นชิ้นเล็กเป็นกลยุทธ์ที่ดีในการบริหารทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ครับการแบ่งงานขนาดใหญ่ออกเป็นชิ้นเล็กๆที่จัดการได้ยากขึ้นคุณจะสามารถจัดการกับงานแต่ละชิ้นทีละชิ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพแทนที่คุณจะรู้สึกหนักใจกับขนาดของงานโดยรวมผมว่าคำแนะนำนี้เป็นอีกคำแนะนำหนึ่งที่เรียบง่ายสมมุติว่าคุณผู้ฟังเจองานอะไรอยู่แล้วรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ใหญ่มากวิธีแรกที่สามารถทำได้ง่ายที่สุดก็คือแบ่งงานใหญ่ออกมาเป็นภาพเล็กๆทีละก้อนทีละก้อนแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราจัดการปัญหาได้ง่ายมากขึ้นงานใหญ่ยังอยู่ที่เดิมครับงานยังมีความยากอยู่เหมือนเดิมแต่คุณเห็นโอกาสบางอย่างมากขึ้นผมว่านี่เป็นอีกเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะในการรบในช่วงนั้นการรบแม่ทัพคนหนึ่งจะต้องบริหารหลายอย่างมากถ้าแม่ทัพคนนั้นแบ่งงานให้คนอื่นไม่เป็นกองทัพจะเจอปัญหาในอนาคตครับเขาบอกว่าหากต้องการออกศึกคุณต้องรู้ว่าแม่ทัพจะแบ่งจำนวนเท่าไหร่แม่ทัพคนนั้นควรจะให้ใครเป็นตำแหน่งหัวหน้าและแม่ทัพแต่ละคนมีขอบเขตงานอย่างไรให้แม่ทัพกระจายอำนาจเหล่านั้นให้หัวหน้าชุดเท่านี้จากงานที่ใหญ่ก็จะกลายเป็นงานที่ได้ถูกแบ่งออกมา
ได้อย่างชัดเจนครับการแบ่งงานที่ใหญ่ออกเป็นงานที่เล็กเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้ถ้าตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังเจอปัญหากับงานบางอย่างอยู่แล้วไม่รู้จะทำอย่างไรผมว่ากลยุทธ์นี้คือคำตอบครับปรัชญาข้อที่ 5 be flexible in your methods but not your results มีความยืดหยุ่นในวิธีการของท่านแต่ไม่ใช่ยืดหยุ่นต่อผลลัพธ์หากให้ผมพูดข้อนี้สั้นๆก็คือผลลัพธ์ที่คุณตั้งเอาไว้มันต้องเป็นแบบนั้นแต่วิธีการบางทีมันอาจจะต้องมีความยืดหยุ่นมากกว่าเพราะส่วนใหญ่แผนที่วางไว้ 100% ครับไม่เป็นไปตามแผนคุณจำเป็นต้องยืดหยุ่นตลอดเวลาผมชอบปรัชญาข้อนี้ก็คือการจะปรับตัวให้เข้ากับแนวทางของคุณเป็นสิ่งสำคัญต่อความสำเร็จถ้าเรามีแผนแล้วเรายึดติดกับแผนนั้นมากเกินไปหรือถ้าเรายึดติดกับความรู้เดิมๆมากเกินไปอีกไม่นานสิ่งนั้นจะกลายเป็นระเบิดเวลาเพราะโลกหมุนตลอดเวลาโลกมีการเปลี่ยนแปลงและในทุกวันนี้ความผันผวนการเปลี่ยนแปลงทบทวีขึ้นอย่างมหาศาลครับความรู้ที่ผมรู้ในวันนี้พรุ่งนี้อาจจะล้าหลังเลยก็ได้ต่อให้ผมจะมีความรู้มากขนาดไหนแต่ท้ายที่สุดถ้าผมยึดติดอยู่กับความรู้เดิมๆทั้งหมดที่ผมเรียนรู้มาอาจจะกลายเป็นสิ่งไร้ประโยชน์ก็ได้ครับในปรัชญานี้เขาบอกว่าการมีความยืดหยุ่นในวิธีการไม่ได้หมายถึงการประนีประนอมกับเป้าหมายหรือหลักการของท่านแต่หมายถึงการเต็มใจที่จะปรับเส้นทางของท่านตามความจำเป็นเพื่อไปให้ถึงจุดหมายครับดังนั้นเพราะทุกๆการวางแผนย่อมมีโอกาสสูงที่ทุกอย่างจะไม่เป็นไปตามแผนและมันมักจะเป็นแบบนั้นแผนจึงจำเป็นต้องยืดหยุ่นแต่ต้องเข้มงวดในผลลัพธ์ผมพาคุณผู้ฟังมาที่ปรัชญาข้อที่ 6ผมชอบปรัชญาข้อนี้ตรงที่เขามีความ aggressive มาก if you want to take the island burn the boats หากจะยึดเกาะท่านก็ต้องเผาเรือหากคุณอยากจะประสบความสำเร็จหากคุณมีความฝันและคุณจะไปให้ถึงคุณต้องพร้อมเสียสละบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญในชีวิตถ้าคุณอยากสำเร็จแต่คุณไม่กล้าเสียสละสิ่งสำคัญในชีวิตสักอย่างเดียวทุกอย่างจะกลายเป็นสิ่งไม่สำคัญครับผมเชื่อว่าการจัดลำดับความสำคัญในชีวิตตอบโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าเพื่อให้เราบรรลุผลสำเร็จบ่อยครั้งเราจำเป็นต้องอุทิศตนอย่างเต็มที่ให้กับงานที่ทำอยู่และดำเนินอย่างกล้าหาญหากคุณต้องการยึดเกาะบางครั้งคุณก็อาจจำเป็นต้องเผาเรือหรือในอีกคำพูดหนึ่งเวลาที่เขาจะทำสงครามก็คือทุบหม้อข้าวหม้อแกงใช่ไหมครับมีกลุ่มกองทัพหนึ่งที่ต้องการจะขึ้นไปยึดเกาะแล้วแม่ทัพสั่งให้ทหารเผาเรือทั้งหมดเลยครับผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือแน่นอนทหารทุกคนตกใจแต่ทหารทุกคนรับรู้ได้แล้วว่าถ้าเขาไม่ชนะคนบนเกาะนี้เขาจะต้องตายแน่ๆเพราะเขาจะไม่สามารถถอยไปได้เพราะเรือถูกเผาผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกปรัชญาหนึ่งที่มีความ aggressive อย่างที่ผมได้บอกไปในตอนแรกแต่ถ้าหากท่านจะยึดเกาะบางครั้งท่านก็อาจจำเป็นต้องเผาเรือของตัวเองท่านจำเป็นต้องเสียสละสิ่งที่สำคัญในบางครั้งครับแนวคิดนี้เขาได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการดำเนินการอย่างเด็ดขาดหากคุณจะทำอะไรคุณจำเป็นต้องทำอย่างเด็ดขาดคุณต้องมีความมุ่งมั่นต่อเป้าหมายของตัวเองการบังคับตัวเองให้มุ่งความสนใจไปที่ความสำเร็จความมุ่งมั่นและความตั้งใจในระดับนี้แหละต้องการความกล้าหาญเพื่อเอาชนะอุปสรรคและบรรลุเป้าหมายนั้นแน่นอนครับหากให้ผมพูดตามความจริงกฎข้อนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกสถานการณ์แต่มันก็เป็นเรื่องจริงเช่นกันที่บางครั้งคุณเองก็จำเป็นต้องเสียสละสิ่งที่สำคัญในชีวิตความสำเร็จมีราคาที่ต้องจ่ายครับแต่เชื่อเลยครับมันคุ้มค่าบทเรียนข้อสุดท้ายครับ expect the best but prepare for the worst คาดหวังสิ่งที่ดีที่สุดแต่เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่แย่ที่สุดด้วยเหมือนกันถ้าคุณผู้ฟังยังจำ Stockdale Paradox ได้ผมว่าข้อนี้จะมีความคล้ายๆกันมันเป็นความคิดที่ดีเสมอที่จะคาดหวังสูงและคาดหวังในแง่ดีสำหรับอนาคตเราต้องคาดหวังว่าเราจะมีชีวิตที่ดีมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จแต่ในขณะเดียวกันคุณเองก็ต้องยอมรับว่าชีวิตนี้ไม่มีทางที่จะเจอความสุขตลอดเวลาเราจะต้องเจอความท้าทายเพราะเราเติบโตจากจุดนั้นจักรวาลจะมอบความลำบากให้กับคุณเสมอครับนี่คือชีวิตในปรัชญานี้ครับเขาบอกว่าสิ่งสำคัญคือต้องแสดงความเป็นจริงและตระหนักว่าบางครั้งสิ่งต่างๆจะไม่เป็นไปตามที่ท่านหวังท่านควรเตรียมพร้อมสำหรับอุปสรรคหรือความท้าทายที่อาจเกิดขึ้นระหว่างทางครับดังนั้นหากท่านมีความฝันอะไรก็ตามจงคาดหวังถึงความฝันนั้นในมุมมองที่ดีที่สุดแต่ในขณะเดียวกันลงมือทำโดยรับรู้ว่าท่านอาจจะต้องเจออุปสรรคที่แย่ที่สุดแน่นอนเราควรมีแผนเราควรมีนิยามความสำเร็จเราควรมีความฝันแต่จงเชื่อถือว่าในทุกๆครั้งที่เราลงมือทำเราจะเจออุปสรรคแน่ๆแต่นั่นก็หมายความว่าเราจะต้องเอาชนะการเอาชนะคือช้อยเดียวที่เรามีมันคือตัวเลือกเดียวที่ท่านต้องเลือก
นี่คือบทเรียนจากปรัชญาข้อสุดท้ายครับทั้ง 7 ข้อนี้เป็นบทเรียนจากปรัชญาตำราพิชัยสงครามนะครับที่ทีมงานก็ได้เรียบเรียงมาให้ผมมองว่าหากให้ผมเจาะลึกเรื่องของตำราพิชัยสงครามผมอยากทำเป็นพรีเมียมคอนเทนต์มากเลยเพราะผมมองว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหนหากมนุษย์ยังมีเรื่องของจิตใจเข้ามาเกี่ยวข้องยังมีเรื่องของความรู้สึกหรือแม้แต่ยังมีเรื่องของอำนาจและผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องก็ย่อมมีความขัดแย้งเกิดขึ้นก็ย่อมมีสงครามที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเพียงแค่ความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆนั่นก็คือสงครามนะครับเราทำสงครามอยู่ตลอดเวลาและอย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกครับบางครั้งสงครามที่เอาชนะได้ยากที่สุดคือตัวเราเองครับตัวเรานี่แหละครับที่เราต้องสู้ด้วยทางชีวิตนี่ก็คือบทเรียนจากตำราพิชัยสงครามของท่านซุนวูนะครับผมก็ได้เอามาเรียบเรียงผ่าน The Philosophy เอพิโซดนี้หากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้ท่านเข้าถึงอิสรภาพจากข้อจำกัดของชีวิตเราถึงได้สร้าง The Library ขึ้นมาเราเชื่อแบบนั้นจริงๆครับในวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับขอให้ท่านชนะสงครามในชีวิตนะครับสวัสดีครับในเอพิโซดนี้ครับผมจะนำตำราซึ่งเป็นมรดกของโลกมาทำอีกครั้งหนึ่งตำราพิชัยสงครามในช่วงก่อนหน้านี้ผมเองก็ได้ทำทั้งปรัชญาและก็ความรู้แก่นหลักในการทำศึกในชีวิตหลายท่านอาจจะสงสัยว่าถ้าเราต้องการจะเอาตำราพิชัยสงครามมาปรับใช้กับความสำเร็จในชีวิตเราจะทำได้หรือไม่ย่อมได้ครับในเอพิโซดนี้เราจะมายกระดับความสำเร็จผ่านตำราพิชัยสงครามครับต้องบอกกันว่าในช่วงก่อนหน้านี้ผมเองก็ได้พูดถึงตำราพิชัยสงครามรวมไปถึงการถ่วงดุลอำนาจจะเป็นตำราศาสตร์มืดในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำไปในชีวิตของเรามันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบบางครั้งเราจะต้องเจออุปสรรคบางครั้งเราจะต้องเจออิทธิพลหรืออำนาจมืดเข้ามาครอบงำมันจึงเป็นเรื่องที่ดีครับถ้าเราจะมีความรู้เพื่อที่จะต่อกรกับอำนาจมืดเหล่านั้นซึ่งผมเองก็พูดถึงตำราพิชัยสงครามค่อนข้างบ่อยเจ้าของผลงานชิ้นนี้ครับท่านซุนวูครับตำรานี้ถูกเขียนขึ้นมาตั้งแต่ 2,500 ปีที่แล้วแต่ก็ยังถูกนำมาปรับใช้จนถึงทุกวันนี้ครับนี่คือความน่าสนใจของตำรานี้แก่นหลักของตำราพิชัยสงครามครับจะมีอยู่13บทในแต่ละบทก็จะเป็นเรื่องของทั้งการประเมินศึกการวางกลยุทธ์การดูเรื่องของจิตวิทยาหรือแม้แต่การดูภูมิประเทศแต่ไม่น่าเชื่อว่าพอหากเราได้เรียนรู้อย่างลึกซึ้งมันเอามาประยุกต์ได้หมดเลยครับผมจึงได้ถอดบทเรียนมาผมอาจจะบอกได้ว่าในเอพิโซดนี้กฎทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ท่านสามารถนำไปปรับใช้กับความสำเร็จในชีวิตได้ผมอาจจะบอกได้ว่าหากเราอ่านแบบผิวเผินเราอาจจะยังไม่เข้าใจเราอาจจะยังมองไม่เห็นภาพแต่ถ้าเราเริ่มอ่านบ่อยๆเริ่มอ่านซ้ำๆท่านจะเริ่มเห็นแพทเทิร์นบางอย่างท่านจะเริ่มเห็นแก่นหรือความลึกซึ้งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตำรานี้ครับมาดูกันว่าหากพูดถึงความสำเร็จผมจะเอาตำรานี้มาปรับใช้อย่างไรมาเริ่มกันที่ปรัชญาข้อที่1ครับ If you want to make a big challenge know yourself first then the enemy หากท่านอยากจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ท่านจงรู้จักตัวเองเป็นคนแรกและค่อยไปรู้จักกับศัตรูครับผมอาจจะบอกได้ว่านี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ท่านซุนวูจะกล่าวไว้มากที่สุดจงรู้จักตัวเองก่อนรู้เขารู้เรารบร้อยมีพ่ายใช่ไหมครับหากทุกท่านมีโอกาสได้ดูสามก๊กประโยคนี้ก็จะเป็นอีกประโยคนึงที่พูดบ่อยมากและเป็นประโยคที่คลาสสิกการรู้จักตัวเองรู้จักจุดแข็งจุดด้อยรู้จักความปรารถนารู้จักแพชชั่นของตัวเองการรู้จักตัวเองเหล่านี้สามารถหาได้จากการค้นหาภายในครับการรู้จักศัตรูอาจจะไม่ใช่เรื่องยากหากเทียบกับการพยายามทำความเข้าใจตัวเองหากทุกท่านลองมองไปรอบตัวหรือมองไปที่ตัวเองเราอาจจะรู้จักคนอื่นเราอาจจะรู้จักผู้อื่นมากกว่าตัวเราเองด้วยซ้ำเรารู้ว่าคนอื่นต้องการอะไรแต่เรากลับลืมไปว่าเรามีความปรารถนาอะไรนี่คือประเด็นที่สำคัญครับถ้าเราไม่รู้จักตัวเองถ้าเราไม่เคยกลับมามองจิตวิญญาณหรือความปรารถนาที่แท้จริงของตัวเองเลยความสำเร็จความยิ่งใหญ่ในชีวิตเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงครับหนึ่งในประโยคที่ผมชื่นชอบเลยก็คือคนที่รู้จักผู้อื่นคือคนเก่งคือคนฉลาดแต่คนที่รู้จักตัวเองคือคนมีสติปัญญาเมื่อใดก็ตามที่เราลงมือกระทำแล้วเรารู้จักตัวเองด้วยเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำไปทำไมเรามีวัตถุประสงค์อะไรเป้าหมายระยะยาวในชีวิตคืออะไรหากเรารู้สิ่งเหล่านี้หากเราตอบได้แล้วตอบได้ชัดนั่นแหละครับคือการที่ท่านรู้จักตัวเองผมจะส่งคำถามให้ทุกท่านลองถามกับตัวเองครับเป้าหมายในชีวิตของท่านคืออะไร
หากให้เลือกค่านิยม3คำมาไว้ในชีวิตจะมีอะไรบ้างหลายท่านก็จะมีค่านิยมหรือปรัชญาการใช้ชีวิตแตกต่างกันไปลองเลือกค่านิยมที่ตอบสนองตัวตนที่แท้จริงของท่านมากที่สุดมา3คำครับแล้วลองใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับค่านิยมเหล่านั้นเมื่อนั้นแหละครับผมเชื่อว่าทุกท่านจะเข้าใจว่าการรู้จักตัวเองที่แท้จริงคืออะไรนี่คือกฎข้อที่1รู้จักตัวเองก่อนแล้วค่อยไปรู้จักศัตรูผู้อื่นหรือแม้แต่โลกใบนี้ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่2ครับ if you want to make a big challenge learn to laying plan หากท่านจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่จงมีแผนที่แจ่มชัดและยาวไกลมันคือการมีแผนระยะยาวนี่เองอาจจะเป็นการ begin with the end in mind ไม่ว่าท่านจะทำอะไรโดยเฉพาะสิ่งที่ยิ่งใหญ่ความสำเร็จในชีวิตต้องมีแผนต้องมีการรู้ว่าเหตุผลที่ทำกลยุทธ์ที่จะใช้คืออะไรหากเราทำอะไรก็ตามแล้วไม่มีแผนโอกาสที่มันจะล้มเหลวก็สูงมากขึ้นและไม่มีใครอยากจะล้มเหลวครับถ้าหากเลือกได้ในชีวิตส่วนตัวครับแน่นอนผมอาจจะแนะนำว่าเราจะต้องตอบให้ได้ว่าตัวตนที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเรา the best version ของเราเขาจะมีหน้าตาแบบไหนเขาจะพูดแบบไหนมีบุคลิกอย่างไรกิจวัตรที่เขาใช้ในแต่ละวันเป็นแบบไหนอันนี้คือการคิดภาพตัวเองในอนาคตออกเปรียบเสมือนการมีแผนครับแต่หากให้ผมนำการวางแผนจากตำราพิชัยสงครามมาให้จะเริ่มมีความลึกซึ้งท่านซุนวูครับในบทแรกเรื่องของการประเมินศึกเขาได้บอกไว้ว่าหากให้เขาประเมินว่าทัพไหนจะชนะจะมีอยู่5องค์ประกอบที่เขาจะดูครับอย่างแรกก็คือ1ครับคุณธรรมในกองทัพ2ฟ้าดิน3ภูมิประเทศ4ผู้นำเหล่าทัพและ5ครับระเบียบวินัยในกองทัพครับท่านซุนวูจะดู5อย่างนี้เพื่อที่จะประเมินว่าทัพไหนจะเป็นฝ่ายชนะและถ้าหากทุกท่านมีโอกาสได้อ่านและทำความเข้าใจจริงๆส่วนนี้เอามาปรับใช้กับชีวิตได้หากให้ผมดูว่าคนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จในชีวิตหรือไม่ผมก็จะดู5อย่างเช่นกัน 1. คนคนนั้นมีคุณธรรมหรือไม่เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์หรือเปล่าซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นหรือไม่มีกิจวัตรเพื่อที่อยากจะประสบความสำเร็จหรือไม่การที่เราอยากจะประสบความสำเร็จเปรียบเสมือนการมีคุณธรรมในตัวเองครับเพราะเราอยากจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นนั่นคือเหตุผลที่เราถูกสร้างขึ้นมา 2. ฟ้าดินครับคนคนนั้นเคารพในธรรมชาติเคารพในโชคชะตาของตัวเองหรือไม่หากใครก็ตามที่บ่นด่าหรือโทษโชคชะตาของตัวเองย่อมไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ส่วนนี้ครับในภาษาอังกฤษเราจะเรียกกันว่า heaven ครับส่วนของฟ้าดินเปรียบเสมือนธรรมชาติหรือจักรวาลเลยเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เราจะเรียกว่าโชคชะตาก็ได้นี่คือองค์ประกอบที่2ครับ3คือภูมิประเทศสภาพแวดล้อมรอบตัวนั่นเองสภาพแวดล้อมรอบตัวของคนคนนั้นเป็นแบบไหนความสัมพันธ์ที่เขาอยู่หากเขาอยากจะทำธุรกิจแต่ระบบรอบตัวสภาพแวดล้อมของเขาไม่เอื้ออำนวยก็ยากที่คนคนนั้นจะประสบความสำเร็จหรือหากผมอยากจะเป็นคนที่เก่งอยากจะร่ำรวยแต่คนรอบตัวของผมมีแต่คนท็อกซิกใช้ชีวิตไปวันๆมันก็เป็นไปได้ยากที่ผมจะประสบความสำเร็จส่วนนี้ครับเราจะเรียกว่า Earth ครับหรือภูมิประเทศสิ่งแวดล้อมรอบตัวนั่นเอง 4. ผู้นำครับคนคนนั้นมีความเป็นผู้นำในชีวิตตัวเองหรือไม่ความเป็นผู้นำในที่นี้ครับหมายถึงการเป็นผู้นำทั้งตัวเองและผู้อื่น Commander of Life หรือ Self-aware Leader นั่นเองหากคนคนนั้นมีความเป็นผู้นำในตัวเองกล้าลงมือกระทำกล้าฟังสัญชาตญาณและลงมือทำตามความปรารถนาของตัวเองโอกาสแห่งความสำเร็จก็จะเพิ่มสูงขึ้นและสุดท้ายครับองค์ประกอบที่5ระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตของคนคนนั้นคนคนนั้นมีความปรารถนาและเขามีความสม่ำเสมอในการลงมือกระทำความปรารถนานั้นหรือไม่หากใครก็ตามมีความฝันเราทุกคนมีความฝันครับแต่จะมีคนส่วนน้อยที่ลงมือกระทำอย่างสม่ำเสมอผมจึงบอกอยู่เสมอว่าความสำเร็จอาจไม่จำเป็นต้องพึ่งพรสวรรค์เลยโชคชะตาอาจจะพึ่งส่วนหนึ่งแต่ระเบียบวินัยและความสม่ำเสมอคือกุญแจที่เป็นทุกอย่างครับนี่คือองค์ประกอบตัวที่5ฉะนั้นครับสำหรับกฎข้อนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามจงมีแผนที่แจ่มชัดและยาวไกลถ้าท่านมีเป้าหมายระยะยาวถ้าท่านมองเกมไกลกว่าคนอื่นคู่แข่งของท่านจะน้อยและท่านจะไม่เจอกับปัญหาตรงหน้าท่านจะไม่มองว่าปัญหาตรงหน้าเป็นอุปสรรคท่านจะมองว่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นคือบันไดที่จะทำให้เป้าหมายหรือวิชั่นในชีวิตเกิดขึ้นจริงจงมีแผนการครับสำหรับกฎข้อที่2ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่3 if you want to make a big challenge know the deception หากท่านอยากกระทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่จงเท่าทันการหลอกลวงทั้งจากผู้อื่นและจากตัวท่านเองครับในชีวิตของเราครับแน่นอนไม่มีทางที่เราจะไม่ถูกหลอกลวงเพราะบางครั้งเราก็หลอกตัวเองท่านซุนวูครับเขาได้บอกไว้ว่าเราต้องเท่าทันการหลอกลวงของผู้อื่นก่อนระวังคนที่เป็นมิตร
ระวังคนที่เป็นเพื่อนของท่านเพราะถ้าหากเราเชื่อใจทุกคนในชีวิตเราอาจจะถูกตลบหลังเสียเองสิ่งนี้คือสิ่งที่ท่านต้องระวังหากท่านจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่จงเป็นผู้นำคนอื่นและจงสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเขาแต่ในขณะเดียวกันก็จงรับรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นด้วยกับการกระทำหรือความปรารถนาของตัวท่านเองแต่ตัวท่านเท่านั้นที่จะออกจากกรอบหรือคำวิพากษ์วิจารณ์ของผู้อื่นได้เราทำให้คนทั้งโลกมารักเราไม่ได้ครับแต่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือจงเท่าทันการหลอกลวงจากตัวเองครับระวังความเพ้อฝันหรือระวังความเชื่อในแง่ลบของตัวเองบางครั้งเราเชื่อในสิ่งที่มันไม่เป็นความจริงผมจะยกตัวอย่างผมอาจจะเคยเป็นคนหนึ่งที่เจอประสบการณ์อันเลวร้ายในชีวิตแล้วผมก็เชื่อว่าผมเป็นคนที่ไม่มีพรสวรรค์ผมเป็นคนที่ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ผมไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยผมกำลังหลอกตัวเองและนี่คือการหลอกตัวเองที่อันตรายมากเพราะหากเรามองในชีวิตจริงคนประสบความสำเร็จหลายคนมาจากการเซลฟ์เมดครับเกิน 70% สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยตัวเองความจริงคือเราทุกคนมีอำนาจเหนือชีวิตครับเราทุกคนสามารถเขียนเรื่องราวในชีวิตตัวเองได้และเราไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาเขียนเลยอยู่ที่ว่าในตอนนั้นท่านเชื่ออะไรท่านเชื่อมั่นในตัวเองหรือไม่ต่อจากนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้ง1ทศวรรษหรือ2ทศวรรษท่านจะประสบความสำเร็จหรือไม่ท่านเชื่อมั่นในตัวเองขนาดไหนถ้าท่านเชื่อมั่นในตัวเองความเชื่อนั้นก็จะผลักให้ท่านไปเจอกับความสำเร็จจงเท่าทันการหลอกลวงจากผู้อื่นและจากตัวท่านเองครับและถ้าหากให้ผมนำบทเรียนจากตำราพิชัยสงครามมาพูดถึงเรื่องของการ deception หรือการหลอกลวงท่านซุนวูก็ได้กล่าวไว้ครับว่าหากเราอยากจะชนะศัตรูก็อย่าให้ผู้อื่นรับรู้ถึงความตั้งใจของเราโดยเฉพาะฝ่ายตรงข้ามหากเราอยากจะทำอะไรก็ให้ทำตรงกันข้ามเพราะศาสตร์ของความสำเร็จหรือการทำศึกหรือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตล้วนเป็นเรื่องของการวางเล่ห์เพทุบายก็จะต้องมีชั้นเชิงหากเราจริงใจกับทุกคนตลอดเวลาบางทีมันอาจจะมีผลเสียก็ได้แต่ถ้าเรารู้ว่าใครควรจะจริงใจและใครควรจะทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามท่านอาจจะสามารถควบคุมคนหรืออาจจะสามารถบริหารความสำเร็จของตัวเองได้นี่คือสิ่งหนึ่งที่จะต้องดูครับแน่นอนครับโลกของเราไม่ได้เป็นทั้งสีขาวหรือสีดำโลกของเราเป็นสีเทาและเราจะต้องมองให้ออกต่อไปจะเป็นกฎข้อที่ 4 if you make a big challenge don't prolong the warหากท่านจะทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่จงวางแผนให้รัดกุมและอย่าทำศึกให้ยืดเยื้อในข้อนี้จะคล้ายๆกับข้อที่2ครับแต่จะมีความลึกซึ้งการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตท่านซุนวูก็จะเปรียบกับการทำสงครามในชีวิตของเราก็จะเปรียบกับเรื่องของการประสบความสำเร็จต้องมีแผนให้รัดกุมก่อนครับอย่าทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้ยืดเยื้อยิ่งเรายืดเยื้อไปนานเราจะยิ่งสูญเสียทรัพยากรคนรอบตัวของเราก็จะยิ่งสูญเสียกำลังใจในตำราพิชัยสงครามครับก็บอกว่าในทุกๆครั้งที่แม่ทัพที่เชี่ยวชาญศึกจะไปทำสงครามเขาจะทำแป๊บเดียวครับเขาจะทำศึกไม่นานและเขาก็จะรีบจบศึกให้เร็วที่สุดเพราะแม่ทัพท่านนั้นเขารู้ว่าหากเขายืดเยื้อศึกให้นานมากขึ้นกองทัพของเขาจะเริ่มอ่อนแอกองทัพของเขามีโอกาสที่จะถูกโจมตีกับฝ่ายอื่นหรือถ้าหากไปโจมตีข้าศึกแล้วโจมตีไม่ได้เสียเวลาไปเยอะทรัพยากรก็จะเริ่มล่อยหลอภาษีทรัพยากรบ้านเมืองก็ถูกใช้ไปกับการทำสงครามซึ่งไม่ได้ส่งผลประโยชน์เพื่อที่จะพัฒนาบ้านเมืองเลยดังนั้นการทำศึกเปรียบเสมือนการทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่จะทำกิจการตามอำเภอใจไม่ได้โดยเด็ดขาดจะต้องมีแผนให้รัดกุมทุกท่านลองมองตรงนี้ครับหากเราเอามาเปรียบเทียบกับชีวิตสิ่งที่ยิ่งใหญ่ความสำเร็จในชีวิตล้วนต้องใช้ต้นทุนล้วนต้องใช้ทุนทรัพย์และเราจะต้องวางแผนให้รัดกุมเราจะ go with the flow ตลอดเวลาไม่ได้ครับเพราะเราอาจจะเสียทรัพยากรโดยเปล่าประโยชน์ผู้คนรอบตัวอาจจะเริ่มไม่เชื่อใจเราถ้าเราไม่มีแผนที่ชัดเจนมากพอผมจะยกตัวอย่างในเรื่องของการทำธุรกิจก็ยังได้ครับในช่วงที่ผมทำธุรกิจสิ่งหนึ่งที่สามารถถ่ายทอดวิชั่นหรือมิชชั่นของธุรกิจได้ดีที่สุดคือ business model ครับการวางแผนธุรกิจนั่นเอง business canvas ก็ได้หากธุรกิจใดก็ตามไม่มีแผนเลยว่าในระยะยาวระยะกลางเราจะไปไหนคนในธุรกิจครับหรือคนในบริษัทก็จะงงครับว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่มันก็จะกลายเป็นว่าทุกๆคนก็วุ่นอยู่กับงานอยู่ตรงหน้าโดยไม่รู้ว่าทำไปทำไมกำลังใจก็จะค่อยๆร่อยหรอทรัพยากรเงินทุนก็จะเริ่มหายไปผลประโยชน์ก็จะเริ่มถูกลดลงมาครับฉะนั้นการมีแผนให้รัดกุมเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้หากวันนี้อยากประสบความสำเร็จแต่ไม่มีแผนการไม่มีกลยุทธ์ความสำเร็จนั้นก็เป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงเลยนี่คือกฎข้อที่4หากท่านจะทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่จงวางแผนให้รัดกุมและอย่าทำศึกให้ยืดเยื้อต่อไปจะเป็นกฎข้อที่5ครับข้อนี้จะมีความลึกซึ้ง if you want to make a big challenge faith in the heavens and the earth หากท่านจะกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่
จงศรัทธาในสวรรค์และฟ้าดินพูดได้ง่ายก็คือจงเชื่อมั่นในโชคชะตาและกฎธรรมชาตินั่นเองครับหากให้ผมนำบทเรียนจากตำรานี้ครับท่านซุนวูก็ได้กล่าวไว้ว่าในชีวิตของเราครับมีอะไรหลายอย่างมากที่ควบคุมไม่ได้เราอาจจะเรียกสิ่งนั้นว่าโชคชะตาโชคดีโชคร้ายก็ว่ากันไปแต่มันมีอะไรหลายอย่างมากเลยเกินที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราจึงเรียกสิ่งนั้นว่าฟ้าดินครับสำหรับตำรานี้ผมยกตัวอย่างในวรรณกรรมสามก๊กครับในตอนที่ท่านขงเบ้งต้องการที่จะกำจัดซูมาอี้ก็เดินเข้าไปในถ้ำตามกลอุบายของขงเบ้งครับขงเบ้งเกือบจะเอาชนะซูมาอี้ได้แล้วครับแต่หลังจากนั้นฟ้าดินไม่เป็นใจครับฝนตกลงมาไฟที่ก่อไว้ในถ้ำก็ถูกดับโดยฝนได้อย่างง่ายดายกลับกลายเป็นว่าขงเบ้งวางแผนมาดีมากแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะซูมาอี้ได้เพราะฟ้าดินไม่เป็นใจครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากตำราสามก๊กนะครับแน่นอนครับผมเห็นได้เลยว่าต่อให้เราจะมีแผนดีขนาดไหนความล้มเหลวอาจจะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยอยู่ที่ว่าเราจะเคารพความล้มเหลวนั้นหรือไม่บางทีโชคชะตาดูเหมือนจะเล่นตลกกับเราแต่จักรวาลไม่เคยแกล้งคุณครับโชคชะตาไม่เคยแกล้งคุณเลยจงเชื่อมั่นในสวรรค์และฟ้าดินทุกสิ่งที่เกิดขึ้นย่อมมีเหตุผลอยู่เสมอหากเลิร์นเนอร์ยังจำหนังสือลัคกี้ได้ผมจะเอาบทเรียนของนักโต้คลื่นมาให้ครับนักโต้คลื่นท่านหนึ่งต่อให้เขาจะเก่งขนาดไหนแต่ถ้าไม่มีคลื่นให้โต้ก็โต้คลื่นไม่ได้แต่ถ้าไม่มีฝีมือเลยต่อให้คลื่นจะลูกใหญ่ขนาดไหนเขาก็โต้ไม่ได้เช่นกันบางครั้งโชคอาจเป็นสิ่งที่จำเป็นจงเชื่อมั่นว่าในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นโชคดีหรือโชคร้ายทุกอย่างล้วนมีเหตุผลทุกอย่างเกิดขึ้นมาเพื่อคุณครับอุปสรรคทุกอย่างในชีวิตไม่ได้เกิดกับคุณครับแต่เกิดเพื่อคุณครับเพราะถ้าหากทุกท่านมีโอกาสได้เขียนหนังสืออัตชีวประวัติของตัวเองส่วนที่น่าสนใจที่สุดจะเป็นส่วนที่ท่านเจอกับความล้มเหลวแล้วลุกขึ้นมาจากจุดๆนั้นได้จงเชื่อมั่นในสวรรค์และฟ้าดินครับสำหรับกฎข้อนี้ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่6 if you want to make a big challenge always learn หากท่านอยากกระทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่จงเป็นนักเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาหากความรู้เปรียบเสมือนป่าแห่งหนึ่งครับความรู้ที่เราคนหนึ่งมีก็ไม่ต่างจากใบไม้เพียงแค่หนึ่งกำมือซึ่งมันน้อยมากการเรียนรู้คือสิ่งที่จะต้องทำตลอดชีวิตมันเป็นหน้าที่ไม่ใช่ทางเลือกหากคนคนใดก็ตามหยุดที่จะเรียนรู้คนคนนั้นได้จากโลกนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับทุกๆครั้งที่เราเรียนรู้ตอนนี้ท่านก็กำลังทำอยู่เราจะรู้สึกว่าเราเติบโตมากขึ้นเรามีความพึงพอใจในชีวิตของตัวเองมากขึ้นมันก็อาจจะเป็นภาพสะท้อนว่าธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนล้วนเกิดมาเพื่อที่จะวิวัฒนาการอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางร่างกายความคิด mentality จิตวิญญาณเราเกิดมาเพื่อที่จะพัฒนาสิ่งเหล่านี้จงเป็นนักเรียนรู้ความรู้ที่ท่านมีในตอนนี้ผ่านไปถึงวันพรุ่งนี้มันอาจจะกลายเป็นความรู้ที่ล้าหลังแล้วก็ได้เราไม่มีทางรู้เลยแต่ทุกครั้งที่เราเรียนรู้ท่านกำลังเติบโต mentality mindset ของท่านกำลังพัฒนามากขึ้นและมันก็คือหนึ่งในการออกจากกรอบของตัวเองนั่นเองจงเป็นนักเรียนรู้ครับต่อไปจะเป็นกฎข้อสุดท้ายที่ผมนำมาให้นะครับหากให้ผมพูดถึงกฎที่ลึกซึ้งที่สุดผมจะพูดถึงกฎข้อนี้ if you want to make a big challenge choose virtue หากท่านจะกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่จงเป็นผู้มีคุณธรรมครับคำว่าคุณธรรมเป็นอีกคำหนึ่งที่ลึกซึ้งมากและในตำรานี้ก็พูดเป็นสิ่งแรกการประเมินศึกสิ่งแรกที่จะวัดความสำเร็จของกองทัพนั้นได้คือคุณธรรมในกองทัพคำว่าคุณธรรมครับหากให้ผมเป็นนิยามแบบตายตัวเลยอาจจะทำไม่ได้แต่ให้ผมพูดง่ายๆก็คือคุณธรรมคือความดีท่ามกลางความมืดมิดจะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับคนที่มีคุณธรรมจะเลือกกระทำสิ่งที่ถูกต้องแม้จะมีอิทธิพลด้านมืดเข้ามาอยู่รอบตัวก็ตามแต่เขาก็จะตัดสินใจทำในสิ่งที่มันถูกต้องเสมอคำว่าคุณธรรมจึงเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งครับหากให้ผมเลือกค่านิยม3คำมาไว้ในชีวิตตัวเองคำว่าคุณธรรมจะเป็นหนึ่งในนั้นนี่คือเหตุผลครับคำนี้ถึงมีความลึกซึ้งนั่นเองคนที่มีคุณธรรมต่อตัวเองเขาจะเป็นคนซื่อสัตย์เขาจะมีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตเขาจะมุ่งหาความสำเร็จในชีวิตของตัวเองคนที่มีคุณธรรมต่อผู้อื่นเขาจะเป็นคนเห็นอกเห็นใจรับฟังเข้าใจปัญหาและพร้อมจะเป็น giver หรือเป็นผู้ให้ต่อผู้อื่นนี่แหละครับโลกของเราต้องการคนมีคุณธรรมครับหากใครก็ตามประสบความสำเร็จแต่ไร้ซึ่งคุณธรรมความสำเร็จนั้นก็จะถูกทำลายได้อย่างราบคาบและง่ายดายกว่าที่คนคนนั้นคิดและความสำเร็จนั้นจะกลับมาทิ่มแทงเขามากกว่าเดิมด้วยซ้ำและไม่แน่ว่าความสำเร็จนั้นอาจจะน่ากลัวกว่าความล้มเหลวด้วยซ้ำเพราะเขาไม่มีคุณธรรมแต่ใครก็ตามที่มีคุณธรรมอีกไม่นานเมื่อคนคนนั้นประสบความสำเร็จความสำเร็จนั้นจะเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืน
ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือเขาโชคชะตาก็จะนำพาเขาไปเจอแต่สิ่งที่ดีงามคนที่มีคุณธรรมจะได้รับรางวัลตอบแทนจากโลกใบนี้เสมอนี่คือเหตุผลครับหากอยากกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่จงฝักใฝ่ในคุณธรรมนี่คือกฎข้อสุดท้ายที่ผมนำมาให้จากตำราพิชัยสงครามนะครับหากทุกท่านฟังมาตั้งแต่แรกผมเชื่อว่าเราจะรับรู้ได้ถึงความลึกซึ้งของตำราที่เก่าแก่มากที่สุดอันหนึ่งของโลกหากท่านฟังมาถึงตรงนี้ท่านอาจจะรับรู้ได้ว่าเพราะอะไรหนังสือเล่มนี้ถึงยังถูกนำมาปรับใช้จนถึงทุกวันนี้หากเรานำไปใช้ในทางที่ผิดก็ได้ครับแต่เราจะเอาไปใช้ในทางที่ถูกมันก็มีประโยชน์มหาศาลเช่นกันอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปใช้ในทางไหนมีดย่อมมีโทษมีประโยชน์รถยานพาหนะก็ย่อมมีทั้งโทษแล้วก็มีประโยชน์อยู่ที่ว่าคนคนนั้นมีคุณธรรมหรือไม่ครับและถ้าหากทุกท่านฟังมาตรงนี้ก็ขอขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันหากทุกท่านอยากเรียนรู้ตำรานี้แบบลึกซึ้งจริงๆนะครับผมเองก็ได้ทำไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์แล้วเลิร์นเนอร์หลายท่านให้การตอบรับดีมากและผมเชื่อว่าทุกท่านเอาไปใช้ในทางที่ถูกต้องแน่นอนและถ้าหากฟังอยู่อย่างฉลาดอยู่อย่างสามก๊กในเอพิโซดนะครับผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาเรียนรู้ปรัชญามรดกของโลกนี้กันในวรรณกรรมสามก๊กไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของการทำสงครามแต่ยังอิงอยู่กับเรื่องของการเมืองการเจรจาการเท่าทันคนฉะนั้นเรื่องของสามก๊กครับมีบทเรียนหลายอย่างที่ลึกซึ้งและยังเป็นมรดกที่สามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตฉะนั้นในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาเรียนรู้มรดกล้ำค่าทางปัญญาจากวรรณกรรมสามก๊กครับ You are listening to The Library Podcast. ในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาเรียนรู้มรดกทางปัญญากันสามก๊กครับในช่วงก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ศึกษาปรัชญาที่ได้รับจากวรรณกรรมเรื่องนี้ก่อนอื่นเลยหนังสือเล่มนี้ครับอยู่อย่างฉลาดอยู่อย่างสามก๊กและก่อนอื่นเลยครับตัวผมเองขออนุญาตแสดงความขอบคุณด้วยความนอบน้อมนะครับทั้งผู้สร้างวรรณกรรมเรื่องนี้และก็อาจารย์เปี่ยมศักดิ์คุณากรประทีปที่ถอดบทเรียนจากวรรณคดีสามก๊กมาผมจะเล่าความเป็นมาก่อนว่าทำไมเรื่องราวของสามก๊กหรือ The Three Kingdom ถึงยังถูกเอามาเรียบเรียงเป็นบทเรียนมาจนถึงทุกวันนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟัง 100% ที่ฟังผมอยู่รู้จักสามก๊กรู้จักวรรณกรรมเรื่องนี้บางท่านอาจจะเคยดูซีรีส์มาแล้วสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของสามก๊กก็คือไม่ใช่เรื่องของการทำสงครามเพียงอย่างเดียวหากทุกท่านมีโอกาสได้ดูซีรีส์หรืออ่านวรรณกรรมเรื่องนี้ส่วนใหญ่นะครับเรื่องราวจะไม่ได้อิงอยู่กับการทำสงครามแต่จะอิงอยู่กับเรื่องของการเมืองด้วยสงคราม 50% การเมือง 50% ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับการบริหารก๊กหรือเหล่าของตัวเองให้สามารถยึดครองทั้งแผ่นดินได้ซึ่งแน่นอนครับการที่มนุษย์มาทำสงครามการที่มนุษย์มีเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องจะต้องมีกลอุบายมีเล่ห์เหลี่ยมมีการเจรจาต่อรองมีสารพัดกลยุทธ์ในการที่จะเอาชนะอีกก๊กหนึ่งดังนั้นครับเรื่องของการพิชิตคนหรือการเอาชนะคนการหลอกลวงคนจะอยู่ในสามก๊กทั้งหมดเลยและแน่นอนครับบทเรียนในหนังสือเล่มนี้คือสิ่งที่ท่านจะได้เจอไม่ว่าท่านจะชอบหรือไม่ก็ตามหากคนที่ฟังผมอยู่เป็นคนที่อยู่ในมัยมัธยมหรืออยู่มหาวิทยาลัยนี่จะเป็นเรื่องของคนที่ท่านจะต้องได้เจอมนุษย์ครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถยั่งจิตใจได้ผมอาจจะใช้เวลา 1-2 วันในการอ่านตำรา1เล่มแต่ผมอาจจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตในการศึกษาคน1คนครับนี่คือความเป็นจริงฉะนั้นเรื่องของคนจะมีทั้งมุมสว่างและก็มุมมืดนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะส่งต่อให้กับคนที่จะออกจากรั้วการศึกษาส่วนพี่ๆนะครับที่อยู่ในวัยทำงานแล้วการที่เรารู้เรื่องของคนได้ดีเวลาเราทำงานเราจะรู้ว่าเราควรจะวางตัวอย่างไรเราควรใช้คำพูดหรือบางครั้งเราควรจะเงียบในสถานการณ์ไหนเราจะมองสิ่งนี้ออกถ้าเราเก่งคนครับฉะนั้นผมอาจจะบอกก่อนเลยว่าตำราสามก๊กสิ่งที่เป็นมรดกอันล้ำค่าที่สุดคือการเอาชนะคนครับมันเป็นเรื่องของคนเกือบ 100% เลยเพราะแม้แต่การทำสงครามครับหากแม่ทัพไม่รู้เรื่องของขวัญกำลังใจของทหารพอไปรบต่อให้ทหารแข็งแกร่งมีจำนวนมากกว่าก็สามารถแพ้ได้ถ้าไม่รู้เกมจิตวิทยาถ้าไม่รู้วิธีการถ่วงดุลขวัญและกำลังใจของทหารและหนังสือเล่มนี้ครับผู้เขียนก็ได้เรียบเรียงออกมาเป็น120กว่ากฎผมจะเอากฎที่สำคัญและเป็นกฎที่ผมเชื่อว่าท่านจะต้องได้เจอในชีวิตแน่ๆและผมจะเอาบทเรียนเหล่านี้ให้คุณผู้ฟังเอาไปรับมือกับทุกสถานการณ์ในชีวิตในเรื่องของคนครับถ้าพร้อมแล้วผมจะค่อยๆไล่เรียงไปทีละข้อนะครับเรามาเริ่มต้นที่
ข้อที่ 1 กัน ระวังภัยจากคนใกล้ตัวเสมอนี่คือกฎข้อที่ 1 จากตำราสามก๊กครับหากทุกท่านได้ดูเรื่องของสามก๊กหรือแม้แต่ในชีวิตจริงหลายครั้งปัญหาที่ท่านเจอไม่ได้มาจากคนไกลตัวเลยครับมาจากคนใกล้ตัวหรือบางทีมาจากคนที่ท่านไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นนี่คือความเป็นจริงผมมีโอกาสได้ศึกษาเรื่องของบุคคลที่เป็นมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นนโปเลียนโบนาปาร์ตอเล็กซานเดอร์มหาราชหรือแม้แต่มหาอำนาจที่ก่อสร้างหรือปกครองประเทศมาส่วนใหญ่มักจะเจอปัญหาจากคนใกล้ตัวในตำราสามก๊กครับเขาบอกเอาไว้ว่าคนเก่งส่วนใหญ่มักจะตายน้ำตื้นผู้ยิ่งใหญ่ส่วนมากมักเสียท่าคนใกล้ตัวครับผมจะเอาส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องราวในวรรณกรรมสามก๊กมาเล่าให้กับทุกท่านฟังอันนี้จะเป็นเรื่องราวสั้นๆนะครับในช่วงแรกที่เปิดมาครับผมจะอิงอยู่กับเรื่องราวของซีรีส์นะครับในช่วงแรกเริ่มของวรรณกรรมเรื่องนี้ครับเริ่มต้นมาที่โจโฉนะครับโจโฉเป็นนายทหารคนหนึ่งที่ตั้งโต๊ะไว้ใจมากตอนนั้นครับตั้งโต๊ะนะครับปกครองบ้านเมืองซึ่งปกครองอย่างโหดเหี้ยมคือเผด็จการเลยไม่พอใจใครก็ประหารใครขวางก็ฆ่าทิ้งหากไม่ใช่พวกตนก็ถือว่าทำอะไรก็ผิดไปหมดทำให้ขุนนางและประชาชนไม่พอใจในการปกครองของตั้งโต๊ะในตอนนั้นครับแต่ประเด็นคือคนที่ตั้งโต๊ะไว้ใจมากที่สุดคือโจโฉครับเป็นนายทหารหนุ่มต้องบอกกันว่าขุนนางไม่มีใครกล้าหือกับตั้งโต๊ะแต่มีแค่โจโฉนี่นะครับที่จะสามารถเข้าออกพระราชวังของตั้งโต๊ะได้แต่โจโฉครับต้องการที่จะสังหารตั้งโต๊ะในตอนนั้นซึ่งตั้งโต๊ะไม่รู้ตัวเลยโจโฉเกือบจะสังหารตั้งโต๊ะได้แล้วครับแต่เกิดข้อผิดพลาดขึ้นตั้งโต๊ะรู้ตัวก่อนโจโฉก็เลยต้องหนีออกมาจากเมืองแห่งนั้นตรงนี้ครับผมจะไม่บอกว่าตั้งโต๊ะเป็นคนดีหรือไม่ดีแต่ส่วนที่น่าสนใจก็คือโจโฉคือคนที่ตั้งโต๊ะไว้ใจมากที่สุดแต่ในขณะเดียวกันโจโฉก็เป็นคนที่ต้องการสังหารตั้งโต๊ะเพื่อที่จะขึ้นเป็นใหญ่ด้วยเหมือนกันนี่คือส่วนแรกที่ผู้เขียนครับได้เขียนออกมาประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ก็คือหลายครั้งการไว้ใจคนใกล้ตัวง่ายหรือมากเกินไปอาจจะทำให้ท่านเจอกับหายนะโดยไม่รู้ตัวการเชื่อใจคนเป็นสิ่งที่ดีครับแต่การเชื่อใจเร็วเกินไปโดยไม่มีเหตุผลที่ดีพอมารองรับมันอาจจะทำให้ท่านต้องมีบทเรียนราคาแพงต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่ 2 จากวรรณกรรมนะครับทำงานต้องมีแผนสำรองทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต้องมีแผนการที่แจ่มชัดและยาวไกลมันคือการมีเป้าหมายนั่นเองหากพูดถึงเรื่องของความสำเร็จคุณผู้ฟังทุกคนมีเป้าหมายความสำเร็จที่คิดเอาไว้แล้วและผมกล้าบอกเลยว่าทุกความปรารถนาที่ท่านมีมันไม่ง่ายเลยมันยากแน่นอนแต่ประเด็นสำคัญก็คือหากมันเป็นสิ่งที่ยากและถ้าเราไม่มีแผนการจะสำเร็จในเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงแผนเป็นสิ่งที่สำคัญมากแผนการที่ท่านตั้งไว้ทุกอย่างจะไม่เป็นไปตามแผนแต่ท่านต้องมีแผนนั่นแหละครับคือแก่นที่สำคัญของข้อนี้จะมีคน2ประเภทที่มักจะมองข้ามแผนการคนที่มั่นใจในตัวเองมากเกินไปเชื่อว่า go with the flow หรือทำอะไรปล่อยให้ทุกอย่างไหลไปตามกาลเวลาสุดท้ายเขาจะทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันกับประเภทที่2คือคนที่ทำอะไรไม่รอบคอบไม่มีแผนการเลยนี่แหละครับคือจุดที่สำคัญผมจำได้ว่าผมเคยบอกคนเกินครึ่งหนึ่งบนโลกนี้เป็นคนขยันแต่จะมีเพียงแค่คนส่วนน้อยในกลุ่มคนขยันเท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จนี่คือสาเหตุหลักหลายคนที่เก่งแต่อาจไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรส่วนหนึ่งมาจากข้อนี้เก่งมากเกินไปมั่นใจในตัวเองมากเกินไปเลยเชื่อว่าทุกอย่างมันจะต้องออกมาดีโดยไม่มีแผนการอะไรทั้งสิ้นมันจะกลายเป็นกับดักที่คนคนนั้นจะต้องเจอและที่สำคัญคือแน่นอนครับทุกอย่างที่ท่านหวังมันจะไม่เป็นไปตามที่ท่านคิดบางสิ่งอาจเกินคาดหรือบางอย่างอาจจะผิดคาดดังนั้นก่อนจะตัดสินใจทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ท่านต้องมีแผนการที่แจ่มชัดและยาวไกลหากทำธุรกิจท่านก็จะต้องเขียนแผนออกมาให้ชัดเจนอยู่ในกระดาษหากได้กำไรท่านก็จะได้กำไรหากขาดทุนท่านก็แค่เจ๊งในกระดาษนั่นแหละครับคือจุดที่สำคัญของการมีแผนการนั่นเองต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่ 3ที่ผมจะนำมาให้ข้อนี้จะมีผลกับเรื่องของ noise หรือ bias อคติกับคลื่นรบกวนนั่นเองเมื่ออคติบดบังมนุษย์การตัดสินใจย่อมจะผิดพลาดผมเชื่อว่าเราทุกคนครั้งหนึ่งจะต้องเคยเจอคนที่มีอคติหรือบางทีเราก็เป็นคนนั้นเสียเองนี่จะเป็นสิ่งที่อันตรายมากเพราะอะไรส่วนหนึ่งของปัญหาในการสื่อสารของคนคือความเชื่อที่อาจจะถูกหรือผิดไม่รู้นะครับแต่บางครั้งความเชื่อนั้นกลายเป็นอคติ2 สิ่งนี้จะเข้าไปยึดครองพื้นที่ความคิดจนความจริงไม่มีที่ยืนหลายครั้งคนคนหนึ่งยึดติดอยู่กับความเชื่อเดิมๆมากจนเกินไปในขณะที่โลกได้เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อก่อนบางครั้งเราไม่เชื่อมั่นในตัวเองเพราะเรามีอคติบางอย่างเกี่ยวกับประสบการณ์อันเลวร้ายในอดีตบางครั้งคนคนหนึ่งมองว่า
เชื้อชาตินี้คนแบบนี้จะต้องเป็นคนไม่ดีแน่ๆเลยตัดสินไปก่อนเลยโดยที่ยังไม่ได้พูดคุยหรือสังเกตให้ชัดเจนนั่นก็เป็นอคติครับข้อนี้ผมอาจจะบอกได้ว่าทุกท่านจะต้องเจอแน่ๆในชีวิตและต้องฝึกด้วยอคติสามารถนำมาซึ่งความเข้าใจผิดมนุษย์ทุกคนมีอคติในใจเช่นบางคนเห็นคนอายุน้อยร่ำรวยกว่าก็เลยตัดสินเลยว่าคนนี้มันรวยเพราะพ่อแม่มีเงินไม่ใช่เพราะความสามารถหลายครั้งจะมีคนที่รังเกียจคนรวยและมองว่าคนรวยเป็นคนช่อโกงนั่นก็เป็นอคติเพราะหากทุกท่านดูสถิตินะครับคนที่เป็นคนประสบความสำเร็จหรือร่ำรวยเกินครึ่งหนึ่งบนโลกนี้มาจากการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองฉะนั้นใครก็ตามที่รังเกียจคนรวยโดยที่ไม่มีเหตุผลมันเป็นอคติครับข้อที่2บางคนพอเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จก็พานคิดเลยว่าคนนี้มันไม่เก่งหรอกที่สำเร็จเพราะว่าไปประจบเอาใจเจ้านายหลายครั้งมีคนคิดแบบนี้ซึ่งมันก็เป็นอคติเพราะในขณะที่บางคนตั้งใจทำงานหนักตั้งใจสร้างความสำเร็จให้ตัวเองเลยประสบความสำเร็จสิ่งเหล่านี้มันไม่ง่ายครับคนบางคนอาจจะต้องท้าทายชีวิตตัวเองมากกว่าที่เขาเคยได้ทำด้วยซ้ำหรือบางคนเห็นคนอื่นก้าวหน้าก็ไปบอกว่าคนนี้มีดีที่เส้นเข้าหาผู้ใหญ่เก่งทั้งที่ความเป็นจริงเขาอาจจะเก่งจริงก็ได้เราไม่มีทางรู้เลยถ้าเราไม่ได้ไปศึกษาเขาจริงๆหรือบางทีคนรอบข้างของเรามองว่าคนไหนที่รวยจะต้องมาจากการทุจริตแน่นอนบางทีคนใกล้ตัวเราจะเป็นแบบนั้นซึ่งท่านต้องระวังให้ดีเพราะมันเป็นอคติที่มันสามารถส่งต่อซึ่งกันและกันได้ระวังคนที่มีความคิดแบบนี้หากท่านอยากจะเชื่อในสิ่งใดจริงๆขอให้เชื่อภายใต้กรอบของความรู้ที่ท่านได้หาข้อมูลมาก่อนอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อคิดและพูดออกมาข้อนี้ครับผู้เขียนเขาบอกไว้เลยว่าบางอย่างเราไม่มีทางรู้ว่ามันผิดหรือถูกจริงหรือไม่จริงฉะนั้นการตัดสินใจของเรามันจะอยู่บนพื้นฐานของความจริงหรืออคติท่านจะต้องถามคำถามนี้ก่อนเสมอครับก่อนที่จะตัดสินในเรื่องอะไรเพียงเท่านี้โอกาสผิดพลาดก็จะลดลงในข้อนี้สำคัญครับเพราะเกี่ยวกับความคิดและการมองโลกของเราในข้อต่อไปครับหัวข้อนี้อาจจะรุนแรงนิดหนึ่งหัวขาดเพราะไม่เข้าใจเจ้านายหลายครั้งที่ชีวิตของเราเจอปัญหาเพราะว่าโดนเจ้านายชี้เป็นชี้ตายให้กับชีวิตฉะนั้นการรับมือกับเจ้านายให้เป็นอันนี้ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญตัวผมเองก็เคยเป็นพนักงานประจำเป็นลูกน้องคนมาก่อนผมอาจจะเข้าใจเลยว่าบางครั้งเราก็เลือกเจ้านายไม่ได้แต่เจ้านายเลือกได้ว่าจะให้ชะตาชีวิตเราเป็นอย่างไรมันเป็นแบบนั้นจริงๆในตำราสามก๊กครับเขาสอนเอาไว้ว่าบางครั้งคุณอาจจะได้เจอเจ้านายที่ดีรับฟังความคิดเห็นแต่ในบางครั้งคุณก็โชคร้ายเจอเจ้านายเผด็จการชี้อะไรต้องได้แบบนั้นเจ้านายเผด็จการมักจะไม่ชอบให้ใครแสดงความเห็นแย้งเพราะการแสดงความเห็นแย้งคือการไม่ยอมรับความเห็นของเขาการบอกให้เจ้านายทบทวนตัวเองคือการตำหนิว่าเจ้านายไม่รอบคอบถึงแม้เจ้านายจะไม่รอบคอบจริงๆแต่ผลเสียครับจะตกมาที่ท่านโดยไม่รู้ตัวเรื่องนี้ผมเองก็เคยเจอประสบการณ์ด้วยความที่ตัวผมเองเป็นเด็กรุ่นใหม่ปัญหานี้มักจะเกิดขึ้นกับคนรุ่นใหม่ด้วยความที่พวกเราเป็นเด็กรุ่นใหม่ครับเราจะมีไฟเวลาเราเข้าไปในองค์กรเราอยากจะเปลี่ยนแปลงบางอย่างในองค์กรแต่เผอิญครับหากเรามีเจ้านายที่เป็นเผด็จการและเราไปแสดงความเด่นไปแสดงความเห็นโดยที่เขาอาจจะเห็นแย้งด้วยตัวผมเองจะเจอปัญหาครับคนรุ่นใหม่มักจะเจอปัญหาแบบนี้ฉะนั้นการเข้าใจเจ้านายก่อนเป็นเรื่องที่สำคัญมากต่อให้ความคิดเราจะดีต่อให้ความคิดเราจะถูกขนาดไหนแต่ถ้าเราไม่สามารถเข้าถึงใจเจ้านายได้เราก็แพ้อยู่ดีครับนี่คือความเป็นจริงในชีวิตในตำรานี้ครับเขาบอกเอาไว้ว่าการร่วมงานกับเจ้านายเผด็จการแบบนี้ต้องรู้จักระวังตัวหากเขาไม่ถามอย่าแสดงความเห็นถ้าต้องแสดงความเห็นอย่าแสดงความเห็นค้านกับอีโก้ของเขาเพราะคำว่าขอความเห็นสำหรับเจ้านายแบบนี้คือการขอให้ลูกน้องหาเหตุผลมาสนับสนุนความคิดของเขาแล้วต้องทำอย่างไรล่ะหากเราต้องการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนี่จะเป็นคำแนะนำของผมหากเราต้องการเสนออะไรให้เจ้านายประเภทนี้เราต้องให้เขายอมรับเราให้ได้ก่อนและเมื่อเรามีอิทธิพลระดับหนึ่งแล้วค่อยแสดงความเห็นออกไปมันคือการ seek first to understand and then to be understood ครับรับฟังผู้อื่นก่อนและเมื่อนั้นผู้อื่นจะรับฟังเราแต่ถ้าหากมันเหลืออดจริงๆหากเราพูดอะไรแล้วเขาไม่ฟังเลยการออกมาจากกรอบอำนาจนั้นอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าหากเราต้องการสร้างบางสิ่งบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นบทเรียนข้อต่อไปที่ผมจะนำมาให้ครับในความโชคดีของชีวิตบางครั้งมันแฝงความโชคร้ายและในบางโชคร้ายในชีวิตบางครั้งถูกแฝงไปด้วยโชคดีในข้อนี้ผมจะอธิบายสั้นๆหลายครั้งเราเจอโชคดีเราเจอความสำเร็จแต่บางทีความสำเร็จอาจจะกลับเล่นงานเราในภายหลังก็ได้แต่ความโชคร้ายในชีวิตบางทีอาจจะกลายเป็นบทเรียนที่ต่อยอดให้เราเป็นคนที่เก่งขึ้น
ในชีวิตประจำวันครับท่านจะต้องเจอกับความสมหวังและความผิดหวังเป็นเรื่องปกติมากทุกครั้งที่เราพบกับความผิดหวังก็จะรู้สึกว่าเราโชคร้ายในขณะเดียวกันเวลาเราสมหวังเรามักจะร่าเริงจนเสพสุขแล้วขาดความระมัดระวังในชีวิตซึ่งบางทีเจ้าความสำเร็จอาจจะมีโชคร้ายที่ซ่อนอยู่ในข้อนี้ผู้เขียนครับเขาได้อธิบายไว้ว่าเรื่องโชคเป็นเรื่องที่พูดยากมากบางครั้งโชคดีในตอนนี้อาจจะกลายเป็นโชคร้ายในอนาคตเรากำหนดอะไรไม่ได้เลยเราไม่รู้ว่าโชคจะมาหรือจะไปตอนไหนมันไม่มีเหตุผลอะไรมารองนับฉะนั้นอย่าได้หาเหตุผลจากโชคชะตาในชีวิตโชคเป็นเรื่องยากที่จะอธิบายแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดถึง case study หรือประสบการณ์ของใครก็ได้หรือแม้แต่ตัวท่านเองเวลาที่คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จแต่ความสำเร็จนั้นมันใหญ่เกินกว่าวุฒิภาวะของคนคนนั้นมันกลับกลายเป็นว่าความสำเร็จไปสร้างอีโก้ให้กับคนคนนั้นความสำเร็จไปสร้างความหยิ่งพยองลำพองใจให้กับคนคนนั้นและเมื่อเวลาผ่านไปไอ้เจ้าความสำเร็จนี่แหละทำให้คนคนนั้นไม่พัฒนาตัวเองปล่อยให้ตัวเองหลงไหลอยู่กับการเสพสุขแล้วท้ายที่สุดเขาก็กลายเป็นคนล้มเหลวหนักกว่าเก่าเสียอีกทุกท่านเคยเห็นเคสสตั๊ดดี้แบบนี้จากที่ไหนไหมครับผมว่าบางท่านอาจจะเคยคิดออกจากใครบางคนแต่ในขณะตรงกันข้ามบางคนเจอโชคร้ายมากเลยในชีวิตบางคนลำบากมาตั้งแต่เด็กๆเลยโชคชะตาไม่เอื้ออำนวยเลยแต่เจ้าความลำบากเหล่านั้นทำให้เด็กคนนั้นแกร่งขึ้นมีวุฒิภาวะมีความเป็นผู้นำมากขึ้นแล้วเมื่อเด็กคนนั้นได้กลายเป็นผู้นำกลับกลายเป็นผู้นำที่ผู้คนรักโชคร้ายในตอนเด็กกลายเป็นโชคดีเมื่อเติบโตขึ้นฉะนั้นครับเรื่องโชคเป็นเรื่องที่พูดยากจริงๆในตอนนี้ไม่ว่าท่านจะเจอโชคอะไรอยู่อย่าประมาทโชคร้ายที่ท่านเจออาจจะกลายเป็นบทเรียนในอนาคตส่วนความสำเร็จหรือโชคดีที่ท่านเจออยู่ในตอนนี้โอบรับไว้ครับขอบคุณได้เลยแต่อย่าประมาทจนเสพสุขมากจนเกินไปนั่นเองนี่คือสิ่งที่ตำราสามก๊กส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังครับต่อไปจะเป็นบทเรียนเรื่องของมโนธรรมพอผมพูดคำนี้ทุกท่านจะรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างเลยคอร์รัปชันการโกงการทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่โปร่งใสบทเรียนข้อนี้เราจะมาพูดถึงโรคระบาดที่ทำลายมโนธรรมกันผมจะเล่าย้อนไปถึงเรื่องราวของประเทศไทยก่อนประเทศไทยครับเป็นประเทศที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์บ้างประชาชนก็ไม่ได้พ่ายแพ้ไปกับประเทศอื่นเลยในเรื่องของความสามารถความคิดการพัฒนาตัวเองประชาชนไม่ได้แพ้เลยครับแต่ทำไมประเทศไทยถึงยังอยู่ติดกรอบของกับประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่เขาบอกว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือคอร์รัปชันครับนี่คือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเลยเรามาดูกันว่าไอ้เจ้าคอร์รัปชันเนี่ยมาจากไหนทำไมมันถึงถูกปลูกฝังจนกลายเป็นรากลึกในสังคมโลกยุคนี้ครับมันจะวุ่นวายมากเนื่องจากคนส่วนใหญ่ขาดมโนธรรมคำว่ามโนธรรมนะครับจะเป็นแก่นสำคัญเหตุผลหลักที่ทำให้คนขาดมโนธรรมหรือขาดคุณธรรมเนื่องจากว่าพวกเขามีความเชื่อที่ว่าอะไรก็ตามที่คนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้สิเช่นการทำเรื่องแย่ๆการทำเห็นแก่ตัวการโกงกินงบประมาณบ้านเมืองสิ่งเหล่านี้บางทีมันเกิดจากการที่ว่าคนคนนึงเห็นแล้วว่าคนที่อยู่มาก่อนเนี่ยเขาก็ทำแบบนี้นะเราก็ต้องทำได้บ้างสิจะได้ไม่เสียผลประโยชน์นี่แหละครับคือจุดที่สำคัญบางครั้งบางทีคนที่คอร์รัปชันเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เป็นแบบนั้นมาตั้งแต่แรกแต่เขาไปเห็นตัวอย่างที่ไม่ดีเขาเลยทำตามนั่นเองครับทั้งที่ความเป็นจริงแล้วการโกงกินการทำสิ่งที่ไม่โปร่งใสมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครมีสิทธิ์จะทำเมื่อทุกคนมีมุมมองแบบนี้ศีลธรรมมโนธรรมจะอยู่ได้อย่างไรหากเราทำตามคนที่ไร้ซึ่งคุณธรรมฉะนั้นครับข้อนี้ผมชอบส่วนหนึ่งที่ผู้เขียนเขาบอกมาสิ่งนี้มันสำคัญอยู่แค่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของการใช้สิทธิ์แต่มันเป็นเรื่องของการใช้สติปัญญาในการไต่ตองถึงสิ่งที่สมควรทำหรือไม่ควรทำมันคือเรื่องของคุณธรรมคุณธรรมคือความดีท่ามกลางความมืดมิดคนที่มีคุณธรรมจะเลือกกระทำในสิ่งที่ถูกต้องถึงแม้จะลายล้อมไปด้วยความมืดมิดหรือความเลวร้ายก็ตามแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับแก่นปัญหาของคอร์รัปชันก็คือมันเป็นโรคระบาดพอคนอื่นทำคนที่ตามมาก็จะทำไปด้วยมันเป็นโรคระบาดที่น่ากลัวมากครับโรคอื่นติดเชื้อรักษาหายแต่โรคนี้โรคที่ว่าใครๆก็ทำได้งั้นเราทำบ้างมันจะเข้าไปทำลายมโนธรรมแล้วเปลี่ยนแปลงให้คนดีกลายเป็นคนคดโกงโดยไม่รู้ตัวฉะนั้นคุณผู้ฟังที่ฟังผมอยู่วันหนึ่งท่านก็จะมีอำนาจวันหนึ่งท่านก็จะเป็นคนสำเร็จขอให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้ตามเมื่อนั้นปัญหาที่เป็นแก่นหลักของชาติก็จะถูกแก้ไขสิ่งเหล่านี้ต้องใช้เวลาครับบทเรียนข้อต่อไปครับระวังมนุษย์สอพลอระวังคนชอบประจบประแจงนั่นเองเขาบอกเอาไว้ว่าในชีวิตประจำวันเรามักจะพบเจอ
คนที่มักจะมีถ้อยคำหวานๆพูดจาและเราคล้อยตามแต่การกระทำกลับตรงกันข้ามท่านจะต้องเจอคนแบบนี้สักคนในชีวิตแน่ๆครับผมกล้าเดิมพันฉะนั้นท่านต้องระวังสิ่งนี้ให้ดีคนเหล่านี้มีฝีไม้ลายมือไม่เท่าไหร่แต่มีความเป็นเลิศในการใช้ปากสามารถทำให้คนรักโดยไม่ต้องทำงานอยู่อย่างสบายเพราะมีเจ้านายคอยปกป้องอันนี้คือสิ่งที่เราต้องระวังผู้เขียนครับเขาบอกเอาไว้ว่าในความเป็นจริงมนุษย์ไม่ชอบคนโกหกไม่มีใครชอบคนโกหกแต่ครับในขณะเดียวกันมนุษย์ก็ไม่ชอบคนพูดความจริงเพราะบางทีความจริงมันน่าเจ็บปวดถ้าอย่างนั้นแล้วมนุษย์ชอบอะไรกันแน่นักปราชญ์ยุครณรัตน์ครับเขาบอกเอาไว้ว่ามนุษย์ชอบในสิ่งที่เขาชอบหากคำพูดนั้นถูกใจแม้มันจะไม่ถูกต้องแต่เขาก็จะชื่นชมพูดง่ายๆเลยก็คือมนุษย์ชอบคนที่พูดสิ่งที่สนับสนุนแนวคิดของตัวเองครับนี่คือความเป็นจริงเวลามีใครก็ตามมาโต้แย้งหรือมาโต้เถียงเราไม่ชอบครับต่อให้เราลึกๆเราจะรู้ว่าบางทีสิ่งที่เขาพูดมันจะถูกแต่พอเขามาโต้แย้งกับเราเลือกที่จะไม่เชื่อมันเป็นเรื่องของอัตราของมนุษย์ครับและหลายครั้งนี้เป็นเหตุผลครับทำไมหลายครั้งเราชื่นชอบคำชมมากเกินไปเพราะทุกครั้งที่ฟังหัวใจมันจะเบิกบานและพองโตแต่นี่แหละครับต้องระวังเพราะบางทีคนที่ชื่นชมเก่งเราอาจจะไปชื่นชมคนนั้นโดยที่เขาไม่ได้ทำผลงานอะไรเลยฉะนั้นเราต้องหาความพอดีหรือความพอเหมาะในการรับคำชมครับการรับคำชมให้เป็นสิ่งที่สำคัญเราต้องเอาใจใส่แต่ในขณะเดียวกันก็อย่าให้คำชมมาบดบังเราจนมองไม่เห็นวิสัยทัศน์ในอนาคตอย่าหลงไหลกับคำหวานและการเอาใจจากคนโดยไร้ซึ่งผลงานใดๆผมจะพาคุณผู้ฟังมาที่บทเรียนข้อนี้ครับโศกนาฏกรรมของการหักดิบข้อนี้ผมว่าจะมีผลกับคนที่เป็นผู้นำและเดี๋ยววันหนึ่งเมื่อท่านเป็นผู้นำหรือตอนนี้ท่านเป็นคนทำงานอยู่สิ่งนี้จะเป็นบทเรียนที่ล้ำค่ามากเพราะมันจะกลายเป็นปัญหาหากเราไม่รู้สิ่งนี้มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วจะนำมาสู่ความเสียหายเพราะประชาชนส่วนใหญ่จะปรับตัวไม่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงมันจะนำไปสู่ความไม่พอใจยิ่งเมื่อพวกเขาทำผิดถูกลงโทษความไม่พอใจเหล่านั้นก็จะกลายเป็นความโกรธแค้นและกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่คาดไม่ถึงในข้อนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังคิดถึงนโยบายของประเทศนโยบายขององค์กรหลายครั้งนโยบายมันมีการเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะดีหรือไม่ดีแต่พอการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเร็วเกินไปมันจะมีการต่อต้านตามมาครับตรงนี้ผมจะนำเรื่องราวจากวรรณกรรมสามก๊กมาเล่าให้กับทุกท่านฟังวันหนึ่งครับในช่วงนั้นลิโป้เจอความพ่ายแพ้ในสงครามก็เลยกินเหล้าเมามายมากในช่วงนั้นแต่พอกินไปกินมาลิโป้ไปส่องกระจกทองเหลืองเห็นหน้าตัวเองซึ่งเต็มไปด้วยความทรุดโทรมครับจากพิษของสุรานั่นเองในตอนนั้นลิโป้เห็นพิษของสุราแล้วก็ไม่เอาและไม่กินแล้วเลยตั้งนโยบายในเมืองของเขาขึ้นมาห้ามคนในเมืองดื่มสุราเด็ดขาดตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้เวลาต่อมาครับเฮาเซ็งครับขุนพลคนหนึ่งของลิโป้นำไพร่พลไปจัดการขโมยม้าและนำม้ากลับมาได้100 ตัวก็เลยจัดงานเลี้ยงฉลองการที่ทหารในยุคนั้นจัดงานเลี้ยงฉลองก็จะต้องมีการดื่มการกินใช่ไหมครับซึ่งเฮาเซ็งครับก็จัดงานตามปกติกินเหล้าตามประสาทหารเฮาเซ็งก็เลยนำสุราเนี่ยแหละครับไปให้ลิโป้ด้วยในตอนนั้นครับลิโป้เห็นว่าเฮาเซ็งเอาสุรามาให้จึงบันดาลโทสะครับเรียกเฮาเซ็งมาลงโทษอย่างหนักด้วยการโบย100 ครั้งสร้างความเจ็บปวดและอับอายให้แก่เฮาเซ็งมากเฮาเซ็งสามารถทำให้ทหารของตนรบชนะแล้วนำม้ากลับมาได้จึงจัดงานเลี้ยงฉลองเอาสุราไปให้ลิโป้ด้วยแต่ลิโป้ครับถึงแม้เขาจะบอกว่าเขาจะตั้งนโยบายห้ามทุกคนดื่มสุราในเมืองแต่มันเกิดขึ้นแบบปุบปับทหารบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีนโยบายนี้มันเลยกลายเป็นปัญหาตกกลางคืนครับซงเหียนและงูซกมาเยี่ยมเฮาเซ็งแล้วบอกว่าเรามาเอาคืนลิโป้เถอะเจ้านายแบบนี้ไม่สมควรที่จะปกครองบ้านเมืองเฮาเซ็งตอนนั้นจึงแปรพักไปอยู่กับโจโฉสุดท้ายเฮาเซ็งตัดสินใจทรยศนำไปสู่วาระสุดท้ายของลิโป้ครับนี่คือโศกนาฏกรรมในการหักดิบการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามต้องค่อยๆทำหากประเทศหนึ่งต้องการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแบบปุบปับเลยประชาชนไม่เอาด้วยอย่างแน่นอนต่อให้นโยบายนั้นมันจะดีขนาดไหนก็ตามเพราะบางทีครับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างประชาชนเคยทำแบบนี้มาก่อนแล้วอยู่ดีๆไปห้ามไม่ให้เขาทำมันก็จะกลายเป็นปัญหาเพราะทุกๆครั้งเวลามีการเปลี่ยนแปลงอะไรต้นทุนมันจะเกิดความเสียหายมันจะเกิดบ้างผู้นำจะต้องให้เวลาครับให้เวลาผู้คนได้เปลี่ยนแปลงได้ปรับตัวเพราะคนเรามีความพร้อมในการปรับตัวที่แตกต่างกันดังนั้นก่อนตัดสินใจทำในเรื่องอะไรก็อย่าลืมใจเขาใจเราเท่านั้นเองครับต่อไปจะเป็นบทเรียนเรื่องของผู้นำโดยเฉพาะในก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ไปเจอกับคนทำงานนะครับจะเป็นวัยรุ่นใกล้ๆกับผมเลยสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาสำหรับผู้นำคือ
ความไม่เด็ดขาดความไม่แน่นอนความโลเลอันนี้จะเป็นปัญหามากวันหนึ่งเมื่อท่านเป็นผู้นำคนสิ่งนี้จะเป็นสิ่งแรกที่ท่านจะสงสัยว่ามันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอสำคัญมากครับบทเรียนข้อนี้ครับผู้นำจอมโลเลมักจะเป็นผู้นำที่ไม่ประสบความสำเร็จและไม่ได้พิชิตใจใครเลยเขาบอกเอาไว้ว่าเจ้านายประเภทหนึ่งที่มักจะสร้างความปวดหัวให้กับลูกน้องคือเจ้านายโลเลครับเอาแน่เอานอนไม่ได้เจ้านายประเภทนี้เป็นคนที่ไม่ชัดเจนวันนี้สั่งอย่างพรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นอีกอย่างพอถึงมะรืนก็เปลี่ยนอีกไม่ว่าเจ้านายกลุ่มนี้จะเป็นคนที่เก่งเป็นคนดีมีคุณธรรมขนาดไหนก็ยากครับที่จะนำทีมหรือองค์กรไปสู่ความสำเร็จมันคือความเด็ดขาดคำถามที่สำคัญคือแล้วเราจะฝึกความเด็ดขาดได้อย่างไรเพราะบางทีเราตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปแล้วเราเพิ่งมารู้สึกว่ามันอาจจะพลาดเราก็เลยเปลี่ยนถ้าอย่างนั้นเราจะยังควรเด็ดขาดอยู่หรือไม่ตำรานี้เขาสอนเอาไว้แบบนี้ครับผมจะนำเรื่องราวจากวรรณกรรมนี้มาให้นะครับอ้วนเซี่ยวครับอ้วนเซี่ยวเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งในยุคปลายราชวงศ์ฮั่นแม้อ้วนเซี่ยวจะเป็นคนยิ่งใหญ่แต่จุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของเขาเลยคือความโลเลครับไม่เด็ดขาดบ่อยครั้งที่อ้วนเซี่ยวสั่งการสิ่งใดมักจะไม่นิ่งวันนี้สั่งอย่างพรุ่งนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอีกอย่างหนึ่งได้อย่างง่ายดายในการประชุมทัพแม้อ้วนเซี่ยวจะเป็นเจ้านายที่รับฟังความคิดเห็นของขุนศึกหรือขุนนางแต่บ่อยครั้งที่เขามักจะสับสนกับข้อเสนอของเหล่ากุนซือครับประมาณว่ากุนซือคนนี้มาเสนออย่างหนึ่งก็ดูดีก็เลยทำแบบนี้แต่พอวันรุ่งขึ้นมีกุนซือนำอีกอย่างหนึ่งมาเสนอก็เปลี่ยนทีนี้ปัญหามันก็จะไปตกอยู่กับคนทำงานหรือคนปฏิบัติงานเนี่ยแหละครับปัญหาที่ตามมากว่านั้นก็คือสุดท้ายคนที่ชี้ขาดให้อ้วนเซี่ยวก็จะเป็นคนที่มีวาทศิลป์ไม่ใช่คนที่เก่งจริงแล้วด้วยนิสัยโลเลของอ้วนเซี่ยวทำให้เขาไม่สามารถบรรลุความฝันได้เพราะโจโฉเห็นว่านี่เป็นจุดอ่อนของอ้วนเซี่ยวโจโฉจึงเลยทำให้กลยุทธ์ครับโจโฉเล่นจิตวิทยากับอ้วนเซี่ยวด้วยการทำยังไงก็ได้ให้อ้วนเซี่ยวโลเลเห็นความไม่แน่นอนของสถานการณ์อ้วนเซี่ยวก็จะไม่กล้าตัดสินใจคนที่จะเป็นขุนศึกก็รอรับคำสั่งอยู่อย่างนั้นไม่ได้ลงมือทำอะไรสักทีเพราะไม่รู้ว่าต้องทำอะไรสุดท้ายอ้วนเซี่ยวก็เลยต้องพ่ายแพ้ให้กับโจโฉที่มีกำลังน้อยกว่าถึง10 เท่าเนื่องจากโจโฉเป็นผู้นำที่ฉลาดมากเล่ห์เพทุบายเก่งกาจเรื่องการพลิกแพลงเห็นไหมครับนี่คือปัญหาของการไม่เด็ดขาดและมันจะกลายเป็นปัญหาหนักมากเมื่อท่านเป็นผู้นำเพราะความโลเลความไม่เด็ดขาดความไม่ชัดเจนจะนำมาซึ่งความไม่น่าเชื่อถือเมื่อท่านเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือเอาแน่เอานอนไม่ได้ต่อให้ท่านจะเป็นคนฉลาดมากปัญญาหรือเป็นคนดีมีคุณธรรมก็จะไม่มีใครศรัทธาเราครับนี่คือเรื่องของความเด็ดขาดฉะนั้นข้อนี้ผมจะเอาประสบการณ์ที่ผมบริหารองค์กรมาให้คุณผู้ฟังนะครับทุกๆครั้งเวลาที่จะรับปากนะครับการตัดสินใจอะไรก็ตามมันจะถือว่าเป็นคำตัดสินก็ต่อเมื่อเราพูดออกไปก่อนที่ท่านจะตัดสินใจอะไรถ้ารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากอย่าเอาการตัดสินใจนั้นไปทำในช่วงเวลาที่ท่านไม่สงบนิ่งครับเอาการตัดสินใจเรื่องสำคัญไปตัดสินใจในตอนเช้าได้ยิ่งดีในตอนที่ท่านหัวแล่นที่สุดหรือถ้ามีใครก็ตามมาเร่งให้ท่านตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญทำยังไงก็ได้ขอเวลานอกขอเวลาไปคิดก่อนอย่ารีบตัดสินใจในช่วงก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยเรื่องของธุรกิจซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ยากมากแต่ผลลัพธ์ของการเจรจาก็คือผมไม่รับปากว่าผมจะร่วมธุรกิจด้วยหรือเปล่าแต่ผมรับปากแค่ว่าเดี๋ยวผมจะออกแผนการคร่าวๆไปให้ถ้าท่านเห็นตรงกันก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องร่วมธุรกิจอย่างน้อยอีกฝ่ายได้เห็นแผนของผมและผมเองก็ไม่ได้ไปรับปากว่าผมจะร่วมมือผมแค่ออกแผนให้เห็นเฉยๆเห็นไหมครับมันจะมีเรื่องของการพลิกแพลงมันจะเป็นเรื่องของเล่ห์เพทุบายครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือหลายครั้งอะไรก็ตามที่เราตัดสินใจไปแล้วเราเปลี่ยนไม่ได้มันจะกลายเป็นปัญหาหรือถ้าท่านเปลี่ยนท่านก็จะถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่เด็ดขาดสิ่งเหล่านี้ไม่ง่ายครับไม่ง่ายเลยบางทีผมเองก็ยังพลาดด้วยแต่ฝึกได้และถ้าท่านมีโอกาสขอให้ฝึกตั้งแต่วินาทีนี้ความเด็ดขาดความมุ่งมั่นหรือถ้าให้ใช้ในชีวิตประจำวันครับเวลาไปกินข้าวอย่าสั่งว่าอะไรก็ได้ครับเลือกมาสักอย่างท่านต้องเป็นคนตัดสินใจผมจะวางเรื่องบทที่แล้วไว้นะครับต่อไปเราจะมาขึ้นบทใหม่กันช่วงเวลาที่ท่านผ่อนคลายอาจเป็นจุดอันตรายที่สุดของชีวิตครับในข้อนี้จะคล้ายๆกับข้อก่อนหน้านี้บ่อยครั้งที่ความโชคร้ายของเราไม่ได้เกิดจากการทำงานแต่ไม่จะเกิดจากช่วงเวลาที่เราทำงานสำเร็จเราไปผ่อนคลายมันจะเกิดช่วงเวลาที่เราประมาทในการใช้ชีวิตเราไปพักผ่อนเราไปท่องเที่ยวนี่แหละครับระวังช่วงเวลาเหล่านี้ให้ดีจะมีอยู่หลายช่วงในวรรณกรรมสามก๊กครับที่สะท้อนให้เห็นว่าผู้นำเหล่าทัพประมาทในช่วงสำเร็จในชีวิตประมาทที่ว่าข้าศึกจะไม่มาทำอะไรหรอกก็เลยผ่อนปรนการดูแลการฝึกทหารพอท้ายที่สุดแล้วข้าศึกบุกเข้ามาก็ไม่มีกำลังและสติปัญญามากพอเพราะไม่ได้เตรียมตัวมาตั้งแต่เนิ่นๆระวังช่วงเวลาที่ท่านผ่อนคลายให้ดี
มันจะกลายเป็นจุดอันตรายของชีวิตมันมักจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านไม่ได้ป้องกันและไม่คิดว่าจะเกิดอันตรายจึงไม่ได้มีการวางแผนกลยุทธ์หรือแนวทางการรับมือเหมือนในเวลาทำงานผมจะยกตัวอย่างในเรื่องของสุขภาพเรื่องของสุขภาพหากเราอยากมีสุขภาพดีเราคงไม่สามารถดีดนิ้วและสุขภาพดีได้เลยแต่เราจะต้องดูแลอาหารนอนให้ดีออกกำลังกายหากเราผ่อนปรนตัวเองไม่มาทำกิจวัตรเหล่านี้ให้เคร่งครัดในอนาคตท่านก็อาจจะเสียสุขภาพโดยไม่รู้ตัวก็ได้แล้วทีนี้พอสุขภาพไม่ดีหรือประสบกับอุบัติเหตุหรือบาดเจ็บมันก็ส่งผลกระทบต่อการทำงานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ผลลัพธ์เหล่านั้นก็เกิดจากการกระทำและการตัดสินใจของเราเองเห็นไหมครับอย่าผ่อนปรนในช่วงเวลาที่ท่านสบายในช่วงเวลาที่ท่านสบายเนี่ยแหละควรเป็นช่วงเวลาที่เรามีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตให้มากที่สุดต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อนี้ครับผมบอกก่อนว่าในข้อนี้เป็นข้อที่ผมไม่อยากจะยอมรับแต่บางทีมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆการเป็นคนดีกับความเจริญก้าวหน้ายากที่จะเข้าถึงพร้อมกันบางทีคุณอาจจะต้องยอมทิ้งคุณธรรมเพื่อที่จะก้าวหน้าในการทำงานบางครั้งมันเป็นแบบนั้นจริงๆครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมนี่ถึงเป็นเรื่องที่มักจะเกิดขึ้นกับใครหลายๆคนศีลธรรมหน้าที่ค่านิยมบางครั้งมันร่วมทางเดียวกันไม่ได้บางอาชีพต้องทำการตามหน้าที่แม้จะผิดศีลธรรมบางสถานการณ์ก็ต้องทำตามค่านิยมแม้จะผิดต่อหลักการประเด็นคือเมื่อเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ต้องทำใจต้องยอมรับคำตำหนิติด่าจากอีกสิ่งหนึ่งนั่นเองในข้อนี้ผู้เขียนเขาอธิบายไว้แบบนี้ครับในชีวิตประจำวันของท่านมันคงไม่มีเรื่องที่รุนแรงถึงขนาดที่ว่าถ้าเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งจะพังทลายไปเลยแต่เรื่องของการเลือกระหว่างความดีกับความเจริญก้าวหน้าบางท่านอาจจะเจอปัญหานี้อยู่บางอาชีพอาจจำเป็นต้องสละศีล5หรือต้องสละคุณธรรมของตัวเองบางคนอาจจะถูกเจ้านายไหว้วานให้เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ปิดตาข้างหนึ่งทำในสิ่งที่อาจจะเป็นคอร์รัปชันนั่นเองหรือในบางครั้งพอเราทำทุกอย่างตรงไปตรงมามีคุณธรรมกับทุกเรื่องเรากลายเป็นคนที่ไม่ได้ก้าวหน้าแต่อีกคนหนึ่งคดโกงทำตามเจ้านายบอกทุกอย่างต่อให้มันจะถูกหรือผิดกลับก้าวหน้าเสียซะงั้นอันนี้ผมไม่รู้เลยว่าต้องเลือกอะไรแต่นี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นบางครั้งการเป็นคนดีมันก็ยากเพราะการเป็นคนดีอาจจะทำให้ท่านไม่โตหมดอนาคตแต่การเป็นคนตาบอดสักครั้งไม่เคร่งครัดอาจโตในหน้าที่เสียซะงั้นคราวนี้แหละครับเลือกยากมากอยู่ที่ว่าท่านให้ความสำคัญกับอะไรแต่ผมอาจจะบอกสั้นๆเลยคือหากท่านเลือกสิ่งหนึ่งก็เท่ากับว่าท่านอาจจำเป็นต้องละทิ้งอีกสิ่งหนึ่งเท่านั้นเองครับต่อไปจะเป็นอีกบทเรียนหนึ่งครับเป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งและหลายครั้งเราปล่อยให้ปัญหานี้มันเกิดขึ้นอย่าร่วมงานกันหากไม่ชัดเจนเรื่องผลประโยชน์ครับข้อนี้สั้นๆแต่ลึกซึ้งมากหลายครั้งเราไปร่วมงานกับใครแล้วเราคิดว่าเราไม่อยากพูดเรื่องผลประโยชน์กับเขาเราอยากจะรักษาความสัมพันธ์แต่พอทำงานไปทำงานมาผลประโยชน์ไม่ลงรอยทีนี้แหละครับปัญหาที่มันตามมาจะเกิดหนักกว่าเดิมเพราะไม่ชัดเจนเรื่องผลประโยชน์ตั้งแต่แรกในวรรณกรรมเรื่องนี้เขาสอนผู้คนเอาไว้ว่าผลประโยชน์เป็นสิ่งสำคัญในการทำงานเราทำงานเราก็อยากได้ผลประโยชน์ตอบแทนเราทำธุรกิจเราก็อยากได้กำไรเราร่วมงานกับคู่ค้าเราก็อยากได้ผลประโยชน์บางอย่างไม่มีใครอยากเป็นคนเสียผลประโยชน์ไปซะทุกครั้งหรอกครับสิ่งที่เหนือกว่าผลประโยชน์คือความชัดเจนในการแบ่งผลประโยชน์หากแบ่งไม่ชัดในไม่ช้าเพื่อนของท่านที่ร่วมงานกันมาก็จะแตกคอพี่น้องก็ห้ำหั่นไม่ยั้งไมตรีนี่แหละครับคือเรื่องที่สำคัญการที่เราจะร่วมงานกับใครผลประโยชน์ต้องชัดเจนตั้งแต่แรกสู้ชัดเจนในตอนนี้ดีกว่าไปทะเลาะกันในภายหลังเพราะหลายครั้งเพื่อนคู่ค้าธุรกิจแตกคอกันเพราะไม่ชัดเจนเรื่องนี้แต่จำเป็นต้องไปเจรจาในตอนท้ายทีนี้คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าแล้วคนอื่นเขาจะมองว่าเราเห็นแก่เงินหรืองกเกินไปหรือเปล่าสิ่งที่อาจารย์เปี่ยมศักดิ์เขียนออกมาลึกซึ้งครับหากมีใครพูดในประโยคทำนองที่ว่าคุณเห็นแก่เงินหรืองกเกินไปหรือเปล่าขอให้คุณตอบไปเลยผลประโยชน์ต้องชัดเจนเพราะไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นปัญหาในอนาคตเพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายแต่ถ้าเขายังบิดไปมาไม่พูดคุยถึงผลประโยชน์นั่นแหละครับมันเป็นสิ่งที่ผิดสังเกตมากแสดงว่าคนคนนั้นเป็นคนไม่ซื่อและพยายามที่จะหาวิธีการเอาเปรียบท่านฉะนั้นชัดเจนเรื่องผลประโยชน์ตั้งแต่แรกครับหากท่านเจรจาเรื่องผลประโยชน์ไม่ลงตัวหรือไม่ชัดเจนกลับไปนอนน่าจะดีกว่าครับดีกว่าไปเจอปัญหาที่ท่านไม่อยากเจอในอนาคตบทเรียนข้อต่อไปอย่าตัดสินใจเวลาโกรธข้อนี้สั้นๆแต่ถ้าท่านไม่ศึกษาเรื่องนี้นะครับมันจะเป็นปัญหาในชีวิตเพราะหลายครั้งหายนะในชีวิตมาจากการตัดสินใจหรือการพูดอะไรบางอย่างในตอนที่โกรธตำรานี้ครับเขาบอกเอาไว้ว่า
เหตุผลหนึ่งที่ทำให้หลายคนตัดสินใจผิดพลาดคือการตัดสินใจในยามโกรธไม่ว่าท่านจะเป็นใครจบปริญญาเอกหรือประถมศึกษาก็จะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่เพราะท่านกำลังใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาซึ่งแน่นอนโอกาสผิดพลาดมันก็จะมหาศาลอันนี้ผมอาจจะบอกก่อนว่าตัวผมเองก็เจอปัญหาหลายครั้งจากการตัดสินใจในช่วงเวลาที่โกรธผมเลยตั้งกฎกับตัวเองเวลาไหนอารมณ์ไม่นิ่งโซนสีแดงเวลาที่โกรธไม่ตัดสินใจไม่คุยกับใครทั้งสิ้นหนังสือเล่มนี้ครับผู้เขียนครับบอกไว้เลยว่าโทสะจะบดบังสติปัญญาและความคิดถึงแม้ในตอนนั้นท่านมีความรู้สึกว่าอยากจะตัดสินใจขนาดไหนก็ตามและท่านโกรธมากด้วยลองสังเกตว่าในเวลาที่ท่านโกรธประสิทธิภาพในการตัดสินใจมันจะน้อยมากเหตุผลนี่แทบจะเป็นศูนย์เนื่องจากการตัดสินใจเน้นใช้อารมณ์และความสะใจมักจะทำให้เกิดหายนะผู้เขียนเลยแนะนำว่าหากท่านรู้ตัวว่ากำลังโกรธหรือมีโทสะต้องพยายามข่มมันด้วยสติแต่ถ้าสติเอาไม่อยู่ทำยังไงก็ได้ออกมาจากตรงนั้นให้ได้อาจจะเป็นข้ออ้างส่วนตัวขอเข้าห้องน้ำขอไปดื่มน้ำขอไปคุยโทรศัพท์อะไรก็ได้อย่าอยู่พื้นที่ตรงนั้นไม่งั้นโทสะมันจะพุ่งสูงขึ้นไปอีกและย้ำอีกครั้งนะครับหลายปัญหาใหญ่ๆในชีวิตมาจากโทสะของเรานี่เองบทเรียนข้อต่อไปที่ผมจะพูดถึงครับการวางตัวในยามที่ประสบความสำเร็จในข้อนี้สำคัญมากความสำเร็จเขาเป็นครูของเราไม่ได้เพราะเขาทำให้เราหยิ่งพยองฉะนั้นการเรียนรู้ที่จะวางตัวในยามสำเร็จสำคัญครับคนเก่งจำนวนไม่น้อยที่มีอาการหลงตัวเองในยามที่ประสบความสำเร็จท่านอาจจะนึกถึงใครก็ได้หรือบางทีเราก็เป็นคนนั้นเราอาจจะมัวแต่ปราบปลื้มยินดีกับคำยกยอปอปั้นจนหลงคิดว่าตัวเองสูงส่งแต่คนอื่นต่ำต้อยความคิดหรือความรู้สึกนี้แหละระวังให้ดีผมจะนำเรื่องราวจากวรรณกรรมสามก๊กนะครับในตอนนั้นโจโฉพ่ายศึกในสงครามเซ็กเพ็กหรือผาแดงอย่างยับเยินเสียพ่ายพลเสบียงม้าศึกสงครามนี้โจโฉแพ้อย่างราบคาบครับในคลิป YouTube ท่านน่าจะเคยฟังที่โจโฉพูดปลุกใจทหารหลังจากที่เสียทหารไปศึกครั้งนี้จึงเป็นชัยชนะของทั้งเล่าสุนครับเล่าปี่และก็ซุนกวนนั่นเองทั้งจกก๊กและก็งอก๊กครั้งนี้วีรกรรมของจิวยี่ยิ่งใหญ่มากแม่ทัพนายกองก็มายกย่องครับว่าจิวยี่สามารถนำทัพไปเผชิญศึกกับโจโฉและได้รับชัยชนะมาแต่สิ่งที่น่าสนใจคือในขณะนั้นแม่ทัพนายกองยกย่องจิวยี่ทว่าจิวยี่ครับกลับบอกว่าชัยชนะครั้งนี้มันเป็นเพียงชัยชนะเล็กน้อยอย่าได้หลงดีใจศึกนี้ถ้าไม่ได้เพราะในท่านซุนกวนตัดสินใจสู้กับโจโฉอีกทั้งให้การสนับสนุนพวกเราอย่างเต็มที่พวกเราจะชนะจนถึงขั้นนี้ได้อย่างไรพอจิวยี่พูดไม่ทันขาดคำครับซุนกวนและโลซกก็เข้ามาในค่ายทหารซุนกวนได้ยินการสนทนาชั่วครู่ครับซุนกวนก็คือผู้ปกครองงอกกนั่นเองซุนกวนได้ยินแบบนี้ก็เลยรู้สึกโอ้โหจิวยี่เป็นคนที่ถ่อมเนื้อถ่อมตัวและให้เกียรติเจ้านายและแน่นอนครับจิวยี่ก็จะยิ่งเป็นคนที่ซุนกวนเชื่อใจมากขึ้นไปอีกเพราะการถ่อมตัวของจิวยี่นั่นเองในข้อนี้สั้นๆแต่สำคัญมากครับคนเก่งจำนวนมากหลายครั้งหลงตัวเองโดยเฉพาะตอนที่สร้างผลงานได้อย่างทะลุเป้าคุณผู้ฟังน่าจะเคยเจอ study case ที่ครั้งหนึ่งคนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานเราแต่พอเขาไปประสบความสำเร็จกับผลงานอะไรบางอย่างเขาดูมองเราเปลี่ยนไปเขาดูเปลี่ยนไปมากเลยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับแก่นแท้ก็คือเขาวางตัวในยามที่ประสบความสำเร็จไม่เป็นนั่นเองฉะนั้นท่านจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งต่อหน้าและรับหลังเพราะต่อให้ท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรก็ตามความสำเร็จทั้งหมดมักจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างเสมอหากไม่มีคนรอบข้างความสำเร็จของท่านอาจจะไม่ได้ถูกเกิดขึ้นเลยก็ได้อ่อนน้อมถ่อมตนต่อทุกความสำเร็จขอให้ดูท่านจิวยี่เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับวรรณกรรมเรื่องนี้ในบทเรียนข้อต่อไปครับพอผมพูดข้อนี้ทุกท่านจะต้องรู้สึกสะดุ้งแล้วก็ตกใจว่ามันจริงหรือเปล่าคนฉลาดต้องรู้จักแกล้งโง่ครับทำไมข้อนี้ถึงถูกเขียนออกมาเขาบอกไว้แบบนี้ครับคนโง่มักจะอวดฉลาดคนฉลาดมักจะแซ่โง่นี่เป็นแนวคิดสำคัญที่จะทำให้คนคนนั้นอยู่รอดและเติบโตท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรงผมจะให้ทุกท่านเข้าใจข้อนี้อย่างลึกซึ้งผมจะนำบทเรียนจากวรรณกรรมสามก๊กมาให้นะครับโจโฉในตอนนั้นครับมีลูกชายอยู่4คนแต่มีลูกชายอยู่คนหนึ่งที่เป็นคนโปรดของโจโฉเลยก็ว่าได้ชื่อว่าโจฉงครับโจฉงวัย10 ปีเป็นคนที่มีปัญญาฉะฉานในการเจรจามีความเป็นผู้นำเรียนรู้ไวจึงเป็นลูกชายคนโปรดแต่มีอยู่ส่วนหนึ่งครับที่ตันกุ่นครับที่ปรึกษาคนหนึ่งของโจโฉมาพูดคุยกับสุมาอี้ในบรรดาคุณชายทั้งหมดคุณชายโจฉงเป็นเด็กฉลาดอนาคตคงจะไปได้ไกลแต่นี่คือสิ่งที่สุมาอี้ตอบครับสุมาอี้ได้ฟังก็เลยสายหน้าโจฉงไม่ได้ใช่เด็กฉลาดเลยเด็กคนนี้เก่งจริงเรียนรู้เก่งแต่เขาไม่ใช่คนฉลาด
เพราะถ้าเด็กคนนี้เป็นคนฉลาดจริงๆเขาต้องไม่ให้คนอื่นรู้เท่าทันความคิดของเขาประโยคนี้ลึกซึ้งครับโจฉงเป็นเด็กที่ฉลาดแต่ครับเขามักจะรู้ทันคนอื่นและจะบอกในสิ่งที่เขารู้ให้คนอื่นทราบคนอื่นก็หวาดระแวงครับเพราะไอ้คนนี้มันรู้ทุกอย่างเลยเด็กคนนี้มันเท่าทันไปหมดเลยระแวงครับทีนี้และเมื่อโจฉงเสียชีวิตตันกุยก็มาคุยกับซูมาอี้เรื่องคนร้ายที่ฆ่าโจฉงเล่าคร่าวๆก็คือด้วยความที่โจฉงเป็นลูกคนโปรดของโจโฉนะครับลูกชายที่เหลือ3คนก็เลยวางแผนที่จะฆ่าโจฉงเพราะอาจจะอิจฉาหรือว่าอะไรก็ตามแต่ซูมาอี้ก็บอกว่าโจฉงเป็นคนทำร้ายตัวเองโจฉงนี่แหละฆ่าตัวเองเพราะความฉลาดของเขามากกว่าพี่ๆทุกคนยังได้ความรักจากพ่อมากกว่าคนอื่นเลยอยู่นานไม่ได้คนอื่นอิจฉาแล้วก็ไม่สามารถปิดบังความฉลาดของตัวเองท้ายที่สุดความฉลาดนั้นก็กลับมาทิ่มแทงโจฉงเสียเองฉะนั้นในข้อนี้ลึกซึ้งครับผมจะนำบทเรียนจริงมาให้ซูมาอี้เป็นคนที่ฉลาดมากหากทุกท่านอ่านวรรณกรรมเรื่องนี้แทบไม่ต้องสงสัยเลยพอๆกับของเบ้งครับซูมาอี้ชำนาญในเรื่องปิดบังอำพรางและซ่อนเร้นมุมมองที่เขามองโจฉงเป็นประเด็นที่น่าสนใจคนฉลาดในทัศนคติของซูมาอี้ไม่ได้หมายถึงคนที่มีสติปัญญาแต่ต้องมีอุบายชำนาญกลยุทธ์สามารถพลิกแพลงเพราะถ้าฉลาดแล้วเอาตัวไม่รอดมันก็ไร้ประโยชน์หากแค่การรักษาชีวิตของตนเองยังทำไม่ได้แล้วจะทำการสิ่งใดได้เล่าฉะนั้นประเด็นของความฉลาดในข้อนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากให้ทุกท่านลองศึกษาครับคนฉลาดมักจะแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่พูดเยอะเนื่องจากบางทีคนฉลาดอยากจะรู้ว่าคนรอบตัวคิดอย่างไรมากกว่าเสียอีกเขาเลยจะมักตั้งคำถามทีนี้พอตั้งคำถามก็รู้แล้วว่าผู้อื่นมีความคิดเห็นมีมุมมองอย่างไรพอคนฉลาดคนนั้นรู้เขาก็จะวางตัวถูกไม่ทำตัวโดดเด่นแค่รักษาที่นั่งของตนเองให้มั่นคงก็ใช้ได้คนฉลาดมักจะทำผลงานอาจไม่ได้เยอะไม่ได้โดดเด่นแต่เขาสามารถทำให้ผู้คนรักเขาได้มันทำให้ผมนึกถึงประโยคนึงครับดีได้แต่อย่าเด่นมันจะเป็นภัยหลายครั้งมันเป็นแบบนั้นจริงๆส่วนแล้วเราจะต้องดีตอนไหนล่ะมันก็จะมีบางช่วงเวลาที่เรารู้แล้วว่าช่วงนี้แหละเป็นช่วงเวลาที่เราควรจะเด่นแต่ในหลายครั้งเราไปเด่นในช่วงเวลาที่เราควรทำตัวเงียบๆนั่นเองนี่เป็นบทเรียนจากวรรณกรรมสามก๊กนะครับต่อไปข้อนี้ครับระวังของฟรีครับในโลกนี้ครับผมชอบวรรณกรรมที่เขาเขียนออกมานอกจากความปรารถนาดีของคุณพ่อและคุณแม่ของท่านแล้วโลกนี้ก็ไม่มีอะไรฟรีอีกเลยคนจำนวนมากชื่นชอบของฟรีครับเพราะคิดว่าไม่ต้องเสียเงินแต่ผมจำประโยคด้านหนึ่งของธุรกิจได้หากอะไรก็ตามที่มันฟรีแสดงว่าตัวท่านนั่นแหละคือสินค้าผมจะยกตัวอย่างนะครับผมว่าถ้าผมพูดแบบนี้ทุกท่านจะเห็นภาพโซเชียลมีเดียท่านอาจจะไม่ต้องเสียเงินเลยท่านสามารถกดคลิกเข้าไปไม่ได้เสียเงินสักบาทแถมมีโอกาสได้เสพสุขในนั้นด้วยแต่ทุกท่านรู้หรือเปล่าว่าแท้จริงแล้วโซเชียลมีเดียเหล่านั้นเขาต้องการเวลาของท่านเขาต้องการข้อมูลจากท่านเพื่อที่จะเอาไปทำการตลาดเพื่อที่จะเอาไปขายบางอย่างให้กับท่านในอนาคตแสดงว่ามันไม่ฟรีครับ1เราเสียเวลา2เราเสียข้อมูลโดยไม่รู้ตัวท่านไม่เสียเงินสักบาทเลยแต่มันก็ไม่ใช่การบริการฟรีๆเช่นกันทุกอย่างมีราคาทั้งหมดครับเขาจึงย้ำเตือนไว้ว่าไม่ได้อยากให้เราเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายแต่ทว่าใจคนอย่างยากอย่างไรการป้องกันย่อมดีกว่าการแก้ไขหากใครมอบของฟรีให้กับท่านก็จงหาวาระของเขาให้เจอหากสร้างสรรค์ก็จงสืบสารไมตรีแต่ถ้าดูแล้วมีเพศภัยก็ขอให้ค่อยๆถอยออกมานั่นเองนี่ก็เป็นบทเรียนหนังสือครึ่งแรกนะครับที่ผมจะนำมาให้ผมเชื่อว่าบทเรียนเหล่านี้ก็ทำให้ท่านมีความเก่งคนในระดับหนึ่งแล้วจริงๆหนังสือเล่มนี้มี120กว่าข้อนะครับผมเพิ่งพูดมาถึงครึ่งนึงเองแต่คลิปนี้น่าจะยาวเกินไปแล้วบทเรียนในเอพิโซดนี้จะเป็นบทเรียนที่ท่านสามารถเอาไปใช้ในการปกป้องตนเอาชนะคนหรือแม้แต่การโน้มน้าวคนให้มาร่วมมือกับท่านได้ผู้ที่จะเป็นผู้นำผมอาจจะแนะนำว่าศึกษาปรัชญาเหล่านี้ไว้จะเป็นสิ่งที่ส่งผลตอบแทนกับท่านในอนาคตครับเพราะตัวผมเองก็ศึกษาปรัชญาตะวันออกครับในเรื่องของการอ่านคนส่วนในเรื่องปรัชญาของการทำธุรกิจผมอาจจะศึกษาปรัชญาตะวันตกนี่เป็นบทเรียนที่ผมอยากจะส่งต่อให้กับคุณผู้ฟังในเอพิโซดนี้ครับและเช่นเคยครับหนังสือเล่มนี้หากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ให้ลึกซึ้งทุกท่านสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับอยู่อย่างฉลาดอยู่อย่างสามก๊กและบทเรียนทั้งหมดเหล่านี้เกิดจากการที่ท่านอยากจะมาเรียนรู้อยากจะพัฒนาตัวเองและท้ายที่สุดนี้ครับการเรียนรู้ทำให้ท่านได้ค้นพบอิสรภาพทุกเรื่องที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของใจคนครับในเอพิโซดนี้จะเป็นบทสรุปของวรรณกรรมเอก3แผ่นดินครับบางครั้งคน
ก็มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี นั่นคือความจริงที่เราจะต้องเข้าใจมันไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับหากเราไม่เข้าใจเรื่องของคนหรือถ้าเราไม่เท่าทันคนเราจะกลายเป็นเหยื่อได้อย่างง่ายดายฉะนั้นการรู้เรื่องของคนการมีทักษะในการเก่งคนคือสิ่งจำเป็นในการใช้ชีวิตครับฉะนั้นในเอพิโซดนี้จะเป็นบทสรุปจากวรรณกรรมสามก๊กทักษะปรัชญาความลับของคน You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง 2 ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ในพาร์ทที่ 2 ของตำราสามก๊กครับผมจะนำบทเรียนอีกส่วนหนึ่งมาให้คุณผู้ฟังในพาร์ทนี้จะเป็นพาร์ทสุดท้ายนะครับจากหนังสืออยู่อย่างฉลาดอยู่อย่างสามก๊กก่อนหน้านี้ผมเองก็มีโอกาสได้อ่านทั้งสามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังแล้วก็ถอดบทเรียนมาจะมีบทเรียนหลายอย่างมากที่สำคัญแต่รวมๆแล้วจะเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาคนครับหากคุณผู้ฟังเข้าใจเรื่องของคนไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณก็จะสามารถพลิกแพลงเอาตัวรอดได้ฉะนั้นเรื่องของคนอาจจะไม่ได้มีแต่เรื่องที่ดีเพราะก็จะมีด้านมืดหรือด้านที่เราต้องยอมรับว่ามันเป็นความจริงฉะนั้นจึงเป็นโอกาสดีที่ผมจะนำบทสรุปที่สำคัญมาให้คุณผู้ฟังได้ทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งการสรุปรอบนี้ผมจะนำตัวอย่างบางส่วนมาให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆและผมเองก็ต้องบอกก่อนว่าผมไม่สามารถนำมาสรุปได้ทั้งหมดครับไม่ใช่อะไรครับเนื้อหาเยอะมากและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างก่อนอื่นผมจะพาคุณผู้ฟังมาเริ่มกฎข้อนี้ก่อนเลยจะเป็นบทเรียนข้อที่41ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในเรื่องอะไรอย่าตัดสินใจเวลาโกรธครับเมื่อใดก็ตามที่คุณใช้ความโกรธหรือโทสะในการตัดสินใจเกือบ 99% คุณจะตัดสินใจพลาดข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมากผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านจะต้องมีความมุ่งมั่นหรือความทะเยอทะยานในการลงมือกระทำบางสิ่งบางอย่างแต่เผอิญครับความมุ่งมั่นนั้นทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่คิดวางแผนให้รอบคอบกลายเป็นว่าเราตัดสินใจด้วยอารมณ์ที่ไม่นิ่งหรือบางครั้งเราโกรธเพราะเกิดความผิดพลาดขึ้นเราก็เลยรีบไปตัดสินใจพอตัดสินใจพลาดเลยผมจะยกตัวอย่างจากวรรณกรรมสามก๊กมาให้คุณผู้ฟังผมจะพูดถึงซุนกวนครับในตอนนั้นซุนกวนยังเป็นผู้ปกครองแคว้นยังไม่ได้เป็นพระเจ้าซุนกวนตอนนั้นซุนกวนได้เริ่มประกาศเปิดศึกกับโจโฉครับโดยร่วมมือกับจกก๊กคือฝั่งของท่านเล่าปี่นั่นเองในตอนนั้นจิวยี่เป็นแม่ทัพใหญ่ของงอก๊กเป็นของซุนกวนนะครับโจโฉได้เห็นการรบของจิวยี่ซึ่งจิวยี่เป็นแม่ทัพจึงรู้ว่างานนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแม้แต่น้อยวิธีการที่โจโฉทำครับโจโฉรู้แล้วว่าถ้าจะไปสู้ตรงๆกับงอก๊กไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมีจิวยี่ซึ่งเป็นแม่ทัพฉลาดมากโจโฉก็เลยเล่นจิตวิทยาครับโจโฉคิดว่าถ้าเราสามารถทำให้จิวยี่ทะเลาะกับซุนกวนได้เราก็จะสามารถเข้ายึดงอก๊กได้อย่างง่ายดายคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับนี่คือหลักตำราวิชัยสงครามหากข้าศึกแข็งแกร่งทำให้ข้าศึกแตกแยกกันตั้งแต่ภายในและคุณจะพิชิตศึกได้ง่ายมากขึ้นนี่เป็นแผนการของโจโฉครับในตอนนั้นขุนนางฝ่ายบุญคือฝ่ายตั้งรับของโจโฉคนหนึ่งก็ไปอาสาขอเกลี้ยกล่อมจิวยี่ให้ครับแต่สิ่งที่ตามมาก็คือครั้งนี้ครับแผนของโจโฉไม่สำเร็จคนที่โจโฉส่งไปไม่สามารถโน้มน้าวใจให้จิวยี่แตกคอกับซุนกวนได้ตรงนี้ผมก็จะข้ามไปทีนี้พองอก๊กครับหรือทางฝั่งจิวยี่เห็นแผนการก็เลยเล่นกลับเลยเพราะเท่าทันกลยุทธ์ของโจโฉเป็นอันว่าเจียวก้านที่ไปชักจูงจิวยี่ทำไม่สำเร็จและทางฝั่งจิวยี่ครับได้ปลอมจดหมายฉบับหนึ่งใจความในจดหมายคือทุกวันนี้ยังไม่สบโอกาสสังหารโจโฉขอให้ท่านจิวยี่รอคอยสักหน่อยเราสองคนจะนำศีรษะไอ้โจรเท่าไปมอบให้ท่านต้องบอกกันว่านี่เป็นจดหมายปลอมครับจิวยี่เห็นเท่าทันกลยุทธ์นี้ก็เลยส่งจดหมายนี้ไปแล้วไปถึงมือโจโฉซึ่งโจโฉเชื่อข้อความในจดหมายนั้นทำให้โจโฉครับตัดสินใจฆ่า2แม่ทัพซึ่ง2แม่ทัพครับชื่อว่าเตียวอุ่นกับซัวมอเตียวอุ่นกับซัวมอก็งงครับว่าไปทำอะไรผิดจดหมายนี้ยังไม่ได้เขียนเลยมายังไงแต่โจโฉโกรธครับตัดสินใจสั่งประหาร2แม่ทัพนั้นเลยพอ2คนถูกลากออกไปโจโฉก็มาฉุกคิดได้ว่าจดหมายนี้มันเป็นของปลอมพอจะถอนคำสั่งครับ
ทหารก็นำศีรษะของแม่ทัพทั้งสองท่านมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นอันว่าโจโฉได้สูญเสียแม่ทัพเรือผู้เก่งกาจไปทีเดียวถึง2คนครับแล้วเป็นการเสียหายที่หนักมากเพราะตอนนั้นทัพปุยก๊กที่เป็นของโจโฉต้องการจะเข้ายึดทั้งฝั่งง่อก๊กและโจก๊กแต่จะต้องใช้การเดินเรือเป็นหลักครับแล้วแม่ทัพที่สูญเสียไปก็คือแม่ทัพที่นำการเดินเรือนั่นเองฉะนั้นแล้วประเด็นสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามเรื่องนี้ก็คืออย่าตัดสินใจทำสิ่งใดในยามโกรธโดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญเพราะโทสะจะบดบังปัญญาและความคิดถ้าไม่เชื่อลองสังเกตตัวเองในยามโกรธครับคุณจะพบว่าประสิทธิภาพในการตัดสินใจมันจะหุนหันพลันแล่นมากและพอตัดสินใจพลาดบางทีมันก็เอาคืนมาไม่ได้ฉะนั้นครับกฎข้อนี้สำคัญเวลาโกรธเวลาอารมณ์ไม่นิ่งอย่าตัดสินใจทีนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาที่กฎข้อต่อไปเสียสละเพื่อความสำเร็จในข้อนี้เมื่อใดก็ตามที่คุณไปอยู่จุดของผู้นำข้อนี้คุณต้องรู้ครับมันสำคัญมากเดี๋ยวผมจะอธิบายในภายหลังทำไมการเสียสละเพื่อความสำเร็จถึงสำคัญในตำราพิจัยสงฆ์มันมีความหมายว่าการยอมสละบางส่วนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายเมื่อถึงวันหนึ่งเมื่อคุณมีเป้าหมายที่ใหญ่คุณต้องการประสบความสำเร็จถ้าคุณเป็นผู้บริหารองค์กรแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ทุกคนจะพึงพอใจในแผนที่คุณหรือวิสัยทัศน์ที่คุณได้วางเอาไว้ฉะนั้นกลยุทธ์นี้คือสิ่งที่จำเป็นความสำเร็จมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องแลกหากคุณอยากประสบความสำเร็จคุณอาจจะต้องแลกเวลาไปกับการพัฒนาตัวเองแทนที่จะเอาเวลาไปเสพสุขหรือหาความสุขแบบผิวเผินมีเรื่องที่ต้องแลกครับชีวิตจะมีภาษีบางอย่างที่ต้องจ่ายอยู่เสมอผมจะนำบทเรียนจากตำราสามก๊กมาให้คุณผู้ฟังในตอนนั้นครับเมืองลำกุ่นครับมีแม่ทัพคนหนึ่งชื่อว่าโจหยินในตอนนั้นโจหยินกำลังถูกบุกจาก2ทัพก็คือทัพของฝั่งจิวยี่ซึ่งเป็นของงอกกส่วนกวนนะครับกับอีกทัพหนึ่งก็คือทัพของกำเหลงครับกำเหลงก็ต้องการบุกนั่นหมายความว่าเมืองลำกุ่นที่โจหยินเฝ้าอยู่กำลังถูกโจมตีจาก2กองทัพในตอนนั้นครับจิวยี่ที่เป็นแม่ทัพของฝั่งงอกกนำพากองทัพครับโดยมีกำเหลงเป็นขุนพลเข้าไปบุกทัพของโจหยินในเมืองลำกุ่นโจหยินรู้อยู่แก่ใจว่าตอนนี้งอกกกำลังเหิมเกริมมากถ้าไปรบตอนนี้ยังไงก็แพ้เพราะทหารมีขวัญกำลังใจทรัพยากรก็เพียบพร้อมแถมโจหยินก็รู้อยู่ว่ากองทัพหน้านี้ที่กำเหลงเอามาถ้าชนะก็จะต้องเจอกับทัพจิวยี่ซึ่งเป็นทัพใหญ่อีกทีนี้เป็นงานใหญ่ครับโจหยินจึงใช้วิธีนี้โจหยินให้งิวคิมครับนำทัพ500นายรับหน้าที่หน่วยกล้าตายครับขีดเส้นใต้คำว่าหน่วยกล้าตายเลยเขาเอาหน่วยกล้าตายนี้ไปรบกับทัพ 5,000 นายของกำเหลงสร้างความงุนงงให้กับแม่ทัพในกองมากประมาณว่าเรามากันตั้งเยอะคุณเอากองทัพ500คนมาสู้กับเราคุณคิดอะไรอยู่คุณเอาทหารคุณมาตายฟรีหรืออย่างไรแต่ด้วยแผนการนี้ครับงิวคิมที่เป็นกองทัพของโจหยินนำทหาร500นายเปิดประตูไปแล้วก็เข้าตะลุมบอลโดยที่ทัพของกำเหลงไม่รู้ตัวเลยพอทหารไม่รู้ตัวต่อให้ทหารจำนวนจะน้อยแต่ก็สามารถสร้างความงุนงงให้กับกองทัพได้แต่ทีนี้ครับสิ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้โจหยินที่อยู่บนกำแพงเห็นแบบนั้นก็รู้สึกดีครับที่ว่าทหารจำนวนน้อยของเราสามารถสร้างความปั่นป่วนให้กับข้าศึกได้แต่น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟใช่ไหมครับทหารของงิวคิม500นายครับรบไปรบมาก็เริ่มสูญเสียไปเรื่อยๆจนเหลือแค่100คนโจหยินก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปช่วยปล่อยไว้แบบนั้นก่อนทีนี้ครับทัพของงิวคิมถูกฆ่าไปเยอะมากเหลือ100 กว่าคนโจหยินจึงค่อยออกคำสั่งจัดทัพยกไพร่พลทั้งหมดออกศึกเพียงไม่นานทัพกำเหลง 5,000 ก็ล่มสลายกำเหลงต้องหนีเอาตัวรอดกลับไปหาจิวยี่พร้อมรายงานความพ่ายแพ้ข้อที่สำคัญของข้อนี้ก็คือสมมุตินะครับคุณผู้ฟังเป็นแม่ทัพคุณจัดทหาร500คนแล้วคุณรู้เลยว่า500คนนี้ออกไปต้องตายแน่ๆแต่ถ้าเราไม่ให้เขาออกไปเราจะตายกันหมดคุณผู้ฟังคิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากไหมครับทีนี้ถ้าในบริบทขององค์กรสมมุติองค์กรขาดทุนเราจำเป็นจะต้องเอาใครบางคนออกไปนี่คือการตัดสินใจที่ยากมากนี่คือเหตุผลที่ผมบอกไว้ในตอนแรกว่าทำไมข้อนี้สำคัญมากสำหรับความเป็นผู้นำความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มีบางสิ่งบางอย่างต้องแลกครับและเป็นส่วนที่สำคัญว่าทำไมคนที่เป็นแม่ทัพหรือคนที่นำสงครามถึงเป็นคนที่มักจะถูกเคารพเพราะการตัดสินใจของเขามันยากมากบางครั้งการตัดสินใจของเขาอาจจะต้องแลกมาด้วยชีวิตของใครบางคนเพื่อที่จะแลกกับความสำเร็จที่มันคุ้มค่ากว่านี่คือความเป็นจริงครับเสียสละผลประโยชน์เพื่อความสำเร็จหากความสำเร็จนั้นมันยิ่งใหญ่กว่าต่อไปจะเป็นกฎของผลประโยชน์ครับเมื่อมีผลประโยชน์มนุษย์ก็แปลงร่างได้ตรงตัวครับผลประโยชน์เปลี่ยนแปลงคนได้ทุกคนที่คุณผู้ฟังเห็นไม่ว่าคนคนนั้นจะดูเป็นคนมีคุณธรรมขนาดไหนก็ตามแต่ถ้ามีผลประโยชน์ที่ใหญ่เขาอาจจะยอมแลกคุณธรรมของตัวเอง
ซึ่งนี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ก็ว่าได้หากใครยังสามารถรักษาคุณธรรมของตัวเองท่ามกลางผลประโยชน์รอบตัวได้คนนั้นคือยอดคนครับผมกล้าพูดเลยผลประโยชน์สามารถเปลี่ยนแปลงคนได้ในยามปกติเขาอาจจะเป็นนักบุญแต่เพื่อความอยู่รอดก็อาจต้องแปลงร่างเป็นนักรบจากเดิมที่มีคุณธรรมแต่เมื่อสถานการณ์บังคับก็อาจกลายเป็นคนฉวยโอกาสคุณผู้ฟังเคยเจอใครที่เป็นแบบนี้ไหมครับซึ่งต้องบอกกันว่าเป็นเรื่องปกติมากผมจะนำบทเรียนจากวรรณกรรมสามก๊กมาให้คุณผู้ฟังครับในตอนนั้นครับมีสงครามชิงเมืองลำกุนเป็นไปอย่างดุเดือดผมจะเล่าเร็วๆนะครับซึ่งสองแม่ทัพที่กำลังรบอยู่ในตอนนั้นครับจะอิงอยู่กับข้อที่แล้วโจหยินกำลังรบอยู่กับง่อกกซึ่งเป็นของซุนกวนแต่ทีนี้ครับฝั่งจกก๊กของท่านเล่าปี่เห็นแล้วว่าเนี่ยสองกองทัพรบกันทั้งสองน่าจะกำลังเหนื่อยล้าเราฉวยโอกาสนี้เข้าตีเมืองลำกุนเลยไหมน่าจะได้มาได้โดยง่ายซึ่งเป็นแผนการของขงเบ้งครับขงเบ้งเอาแผนการนี้ไปเสนอกับเล่าปี่คัดค้านเลยครับเดี๋ยวเราทำแบบนี้มันจะเหมาะสมหรือเปล่าเขารบกันมาตั้งนานแรงพวกเขาก็เริ่มอ่อนแล้วเราไปยึดแบบนี้มันไม่เสียศักดิ์ศรีเหรอเราจะไปชุบมือเปิบได้อย่างไรแน่นอนครับท่านเล่าปี่เป็นคนที่มีคุณธรรมมากจนประชาชนรักใคร่แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งคุณผู้ฟังลองคิดดูว่าคุณเป็นคนมีคุณธรรมมาตั้งนานแล้วแต่โอกาสนี้ถ้าคุณพลาดคุณอาจจะไม่ได้เจอโอกาสดีๆแบบนี้เลยแต่คุณอาจจะต้องชุบมือเปิบยอมแลกกับคุณธรรมเป็นคุณผู้ฟังเลือกถูกไหมครับในตอนนั้นครับคงเบ้งจึงบอกกับท่านเล่าปี่ว่าในท่านเราจะมาถือคุณธรรมกับจิวยี่หรือเมื่อหลายวันก่อนเขาเป็นคนพูดเองว่าบ้านเมืองวุ่นวายสิ่งสำคัญคือการยึดดินแดนฉะนั้นเรายึดดินแดนเพื่อให้เมืองสงบเราจะชุบมือเปิบอย่างไรทีนี้พอเล่าปีฟังดังนั้นก็ถอนหายใจเลยครับเพราะมันผิดหลักคุณธรรมของตัวเองมากเขารบกันมาตั้งนานแทบเป็นแทบตายอยู่ดีๆเราก็ไปเอามาซะงั้นแต่ทว่าด้วยแผนการของคงเบ้งครับและเพื่อเป้าหมายมันจำเป็นต้องทำสิ่งนี้ครับทำให้เล่าปีรู้สึกว่าจำเป็นต้องทำในสิ่งที่ขัดกับค่านิยมของตัวเองแต่สุดท้ายแล้วมันก็จำเป็นครับซึ่งนี่จะเป็นบทเรียนจากวรรณกรรมสามก๊กทำให้ผมได้ถอดบทเรียนหนึ่งในเรื่องของการเป็นผู้นำคนผมจะพูดถึงการบริหารองค์กรนะครับจะมีคำศัพท์อยู่คำหนึ่งคำว่า CEO CEO จะมีอยู่2แบบ CEO ยามสงบกับ CEO ยามศึกสองคนนี้อยู่ในตัวคนเดียวกันและเป็นรูปแบบนิสัยที่แตกต่างกันมาก CEO ในยามสงบจะเป็นคนที่บริหารด้วยความรู้สึกที่สุขุมสามารถจัดการอะไรได้ง่ายมากปล่อยให้ทีมงานมีความสุขกับการทำงานแต่เมื่อบริษัทเกิดเริ่มสูญเสียผลประโยชน์เริ่มจะเห็นวิกฤตเข้ามาอ่อนแล้ว CEO คนนั้นอาจจะกลายเป็น CEO ยามศึกทันที CEO ยามศึกจากยามสงบนะครับเป็นคนที่ใจดีมากเลยให้ผลประโยชน์กับลูกน้องแต่พอยามศึกเท่านั้นแหละเริ่มเด็ดขาดเริ่มมีการปลดพนักงานซึ่งมันเป็นเรื่องที่ต้องทำครับ CEO ยามศึกคือ CEO ที่รู้แล้วว่าถ้าไม่ทำในสิ่งที่สำคัญตั้งแต่ตอนนี้หายนะที่ตามมามันจะใหญ่กว่าเดิมและเราอาจจะไม่รอดกันทั้งหมดนี่เป็นเหตุผลครับทำไมหัวหน้าคนถึงต้องเป็นคนที่ดูมีเล่ห์เหลี่ยมจะต้องเป็นคนที่มีความเด็ดขาดและเข้าถึงยากเวลาอยู่ด้วยแล้วก็เกรงนี่คือเหตุผลครับหัวหน้าทุกคนเขามีเล่ห์เหลี่ยมกันหมดเลยฉะนั้นหนังสือเล่มนี้จึงได้บอกชัดเจนครับเพื่อความอยู่รอดขององค์กรก็จะต้องจำใจกลายเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมแผ่วพราวเด็ดขาดดุดันเพราะคนเราพร้อมแปลงร่างได้เสมอเพื่อผลประโยชน์นักบุญอาจกลายเป็นนักรบคนซื่อสัตย์อาจจะเหลี่ยมจัดขึ้นมาซึ่งถ้าคุณผู้ฟังเข้าใจในเรื่องนี้ครับคุณจะมองโลกได้ชัดเจนมากขึ้นเพราะนี่คือความเป็นจริงของมนุษย์ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่61ของหนังสือเล่มนี้ครับผู้นำที่ฉลาดต้องรู้จักถนอมใจคนคำว่าผู้นำในที่นี้คือทุกท่านที่ฟังผมอยู่ท่านมีอิทธิพลกับคนอื่นได้ท่านก็คือผู้นำที่ฉลาดจะต้องมีเอมพาธีนั่นเองเข้าอกเข้าใจผู้อื่นมีพระเดชและก็มีพระคุณแต่ตรงนี้ผมจะอธิบายครับหนังสือเล่มนี้บอกว่าสิ่งสำคัญของคนที่เป็นผู้นำหรือมีอิทธิพลที่ดีกับผู้อื่นไม่ใช่แค่ดูคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นแต่ต้องถนอมน้ำใจคนเก่งด้วยเพราะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่บางทีก็ทำอะไรผิดพลาดไม่สมบูรณ์แบบส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนั้นเราก็เป็นด้วยคุณผู้ฟังน่าจะเคยเจอผู้นำที่เวลาลูกน้องทำอะไรผิดด่าก่อนเลยไม่ถามเลยเวลาลูกน้องอยากจะออกไอเดียอะไรผู้นำไม่ฟังเลยถ้าตัวเองรู้สึกว่ามันขัดกับความคิดเห็นของตัวเองฉะนั้นผู้นำที่ถนอมใจคนไม่เป็นต่อให้คุณจะเก่งหรือเชี่ยวชาญในขนาดไหนคุณก็จะไม่สามารถดึงความร่วมมือมาจากคนเก่งๆคนอื่นได้เลยฉะนั้นตรงนี้ผมจะนำบทเรียนจากวรรณกรรมมาให้คุณผู้ฟังในตอนนั้นครับย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้โจหยิน
ถูกอุบายของจิวยี่จนพ่ายแพ้ย่อยยับนะครับถึงแม้ตอนแรกโจหยินจะเอาชนะกำเหลงได้แต่จิวยี่มีกองทัพที่ใหญ่กว่าแล้วตัวจิวยี่เองก็ฉลาดกว่าด้วยก็เลยเอาชนะโจหยินได้โจหยินก็พ่ายแพ้ครับจนต้องกลับไปหาโจโฉและตัวโจหยินเองก็มัดตัวเองเพื่อรอการลงโทษครับคือแม่ทัพที่รบแพ้นะครับจะมัดตัวเองแล้วก็ไปมอบให้กับผู้นำของตัวเองเลยรอรับโทษแต่สิ่งที่โจโฉทำน่าสนใจครับในตอนนั้นโจโฉเพิ่งแพ้ในศึกเซ็กเพ็กมาหมาดๆศึกเซ็กเพ็กเป็นศึกผาแดงนะครับที่ใหญ่ที่สุดของทั้ง3ก๊กแล้วในตอนนั้นครับทัพวุยก๊กของโจโฉเพิ่งจะแพ้มาจากศึกผาแดงก็เลยรู้สึกว่าคราวก่อนเนี่ยเรามีไพร่พลถึง 800,000 ยังพ่ายศึกที่ผาแดงเลยแต่โจหยินมีคนแค่หยิบมือก็ยังสามารถต่อกรกับซุนกวนและเล่าปี่ได้ตั้งนานฉะนั้นแล้วเกือบจะฆ่าจิวยี่ได้อีกเรื่องแบบนี้มันง่ายที่ไหนโจโฉจึงบอกเลยว่าโจหยินเป็นแม่ทัพฝีมือดีไม่เสียทีที่ข้าอบรมเขาสามารถถ่วงเวลาให้ข้าศึกได้ตั้งนานพอกล่าวจบครับโจโฉก็มีคำสั่งให้ละเว้นโทษให้กับโจหยินโจหยินก็ถูกปล่อยจากการมัดแล้วก็ไปทำงานต่อทีนี้ครับคุณผู้ฟังสิ่งที่มันน่าสนใจอยู่ตรงนี้หลังจากนั้นที่โจโฉครับตัดสินใจให้อภัยโจหยินแล้วมอบรางวัลให้ด้วยโจหยินภักดีกับโจโฉมากกว่าเดิมครับถึงแม้ก่อนหน้านี้โจหยินจะทำพลาดซึ่งต้องบอกก่อนว่าการเสียเมืองสำหรับใน3ก๊กนะครับเป็นเรื่องใหญ่มากแต่โจโฉไม่ได้ติดตึงเรื่องโทษเลยกลับมองข้อดีว่าโจหยินอุตส่าห์ถ่วงเวลาแถมยังเอาชนะข้าศึกได้จำนวนหนึ่งด้วยนี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าการถนอมน้ำใจโจโฉเป็นแม่ทัพที่ถึงแม้จะมีบางคนที่เกลียดแต่ก็มีลูกน้องที่ภักดีมากเพราะโจโฉเก่งคนถนอมน้ำใจคนเป็นและทำให้ลูกน้องมีโอกาสแก้ตัวหรือปรับปรุงตัวเองเรื่องราวในตอนนี้เกี่ยวข้องกับผู้นำทุกคนครับคุณผู้ฟังทุกท่านเลยวันหนึ่งเมื่อท่านทำงานไประดับหนึ่งท่านก็จะเริ่มมีลูกน้องเริ่มมีคนมาคอยติดตามพอหลายคนประสบความสำเร็จเป็นผู้นำการเป็นคนตรงๆแบบ100%อาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีด้วยต่อให้เราจะพูดตรงหรือพูดถูกขนาดไหนแต่ถ้ามันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกขุ่นเคืองเขาก็ไม่ฟังเราและถ้าเขาไม่ฟังเราจะพูดไปทำไมจริงไหมครับบางครั้งความผิดพลาดก็จำเป็นต้องได้รับการลงโทษแต่ก่อนที่จะลงโทษลองดูก่อนว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นเขาทำพลาดเพราะอะไรบางทีคนคนนั้นอาจจะตั้งใจทำงานหามรุ่งหามค่ำแต่ผลลัพธ์มันอาจจะออกมาผิดพลาดอย่างน้อยถ้าคุณให้โอกาสเขาอีกเขาอาจจะทำสำเร็จก็ได้เราไม่มีทางรู้เลยจนกว่าเราจะให้โอกาสเขาฉะนั้นข้อนี้ย้ำอีกครั้งครับคนที่เป็นผู้นำคนที่จะสำเร็จคนที่จะพิชิตใจคนอื่นได้ต้องถนอมน้ำใจคนเป็นครับต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่68ของหนังสือเล่มนี้ครับผมชอบข้อนี้มากมอบอำนาจทดสอบความภักดีเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวตรงนี้นะครับความซื่อสัตย์ภักดีบางทีก็เป็นเรื่องยากที่จะพิสูจน์ครับเวลาเราเจอคนใหม่ๆไม่มีทางรู้เลยว่าคนคนนั้นจริงใจหรือเปล่าต่อให้เขาจะแสดง first impression มาดีขนาดไหนแต่เราก็ไม่มีทางตอบได้ถูก 100% ครับฉะนั้นในยามวิกฤตหรือในยามที่โอกาสเอื้ออำนวยสิ่งที่เราไม่เคยเห็นในยามปกติก็จะแสดงออกมาเวลามีผลประโยชน์เกิดขึ้นคนจะเปลี่ยนไปอย่างง่ายดายหากคนคนนั้นไม่ได้จริงใจกับคุณผมจะนำเรื่องราวจากวรรณกรรมมาเล่าให้ฟังครับในตอนนั้นเล่าปี่ให้โอวาทกวนอูกับเตียวหุยครับกวนอูกับเตียวหุยก็เป็นพี่น้องที่ร่วมสาบานกับเล่าปี่ว่าเราจะครองดินแดนนี้ด้วยกันในตอนนั้นเล่าปี่ก็ได้เชื้อเชิญขงเบ้งนะครับขงเบ้งได้เข้ามาดำเนินกิจการบ้านเมืองแล้วขงเบ้งแทบจะเป็นอาจารย์ของท่านเล่าปี่เลยในตอนนั้นครับเล่าปี่มีความจำเป็นที่จะต้องไปอยู่งอกกนะครับซึ่งตรงนี้ผมจะไม่ลงลึกในตอนนั้นประมาณว่าเล่าปี่จะไม่ได้อยู่เมืองและจะต้องไปทำงานนอกสถานที่ก็เลยครับต้องการทดสอบใจขงเบ้งในตอนนั้นเล่าปี่รู้ว่าถ้าทิ้งเมืองให้กวนอูกับเตียวหุยอาจจะเจอหายนะเพราะทั้งสองคนไม่ฉลาดในการวางแผนสักเท่าไหร่นักถ้าเทียบกับอำนาจในการรบแต่ขงเบ้งเป็นคนที่วางกลยุทธ์วางแผนการกิจการได้ฉลาดมากเล่าปี่จึงรู้อยู่แก่ใจว่าขงเบ้งเนี่ยแหละเป็นคนเดียวที่จะมาช่วยวางแผนกิจการเขาเล่าปี่จึงต้องการทดสอบใจเล่าปี่มอบถุงคำสั่งลับเอาไว้ให้ขงเบ้งครับบอกว่าถ้าสองคนนี้ที่สาบานกับเราไม่ฟังคำสั่งของท่านขอให้ท่านขงเบ้งนำถุงคำสั่งดังกล่าวไปให้จูล่งขงเบ้งลึกๆรู้ครับว่าในถุงคำสั่งนี้อาจจะเป็นคำสั่งให้ประหารสองพี่น้องสองคนนั้นหากไม่ฟังคำสั่งของขงเบ้งทีนี้ขงเบ้งทำยังไงรู้ไหมครับขงเบ้งรีบคุกเข่าครับแล้วก็บอกกับเล่าปี่แล้วก็เอ่ยว่าทั้งกวนอูและเตียวหุยต่างติดตามท่านต่างสาบานร่วมกับท่านในส่วนท้อมานานในท่านไม่ควรตอบแทนทั้งสองด้วยวิธีนี้ครับพอพูดจบครับขงเบ้งก็เผาคำสั่งลับของเล่าปี่ทันที
เล่าปีเห็นแบบนั้นจึงสบายใจแล้วเดินออกมาครับตรงนี้ผมอาจจะบอกไม่ได้ว่าเล่าปีตั้งใจที่จะทดสอบน้ำใจหรือเปล่าแต่สิ่งที่คงเบ้งทำยิ่งทำให้ท่านเล่าปีครับมั่นใจในตัวคงเบ้งผมเชื่อว่าในจดหมายลับนั้นจะต้องเกี่ยวข้องกับการลงโทษ2พี่น้องนั่นแน่เลยถ้าไม่ฟังคำสั่งของคงเบ้งแต่คงเบ้งไม่เอาครับคงเบ้งต้องการพิชิตใจคนให้ได้คุณผู้ฟังอาจจะคิดว่าแล้วชีวิตจริงเราจะมีโอกาสเจอแบบนี้หรือเปล่าคุณอาจจะเจอมาก่อนแล้วครับแต่คุณแค่อาจจะไม่รู้ตัวในชีวิตจริงมีวิธีการใช้แบบนี้หลายครั้งครับโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำเช่นเวลาที่หัวหน้าให้คุณทำงานโปรเจกต์อะไรยากๆหรือบางทีหัวหน้าเขาอาจจะมอบหมายตำแหน่งให้คุณบางทีเขาอาจจะต้องการทดสอบใจคุณก็ได้สมมุติเป็นงานที่ยากมากเลยเขาอาจจะดูก่อนคุณรับงานนั้นหรือเปล่าคุณบ่นหรือเปล่าคุณพร้อมที่จะผลักดันตัวเองหรือเปล่าหากงานนี้คุณทำไม่ได้คุณพร้อมที่จะเรียนรู้ให้ตัวเองทำได้หรือคุณปัดงานนั้นทิ้งออกไปไม่รับผิดชอบเลยบางทีเขาอาจจะลองใจคุณก็ได้ผมเชื่อว่าบางท่านอาจจะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาแล้วหรือบางทีเมื่อเราเป็นผู้นำเราก็ใช้วิธีนี้เสียเองฉะนั้นข้อนี้เป็นคำแนะนำแล้วกันครับการโปรโมทการแต่งตั้งการได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเรื่องดีแต่อย่าเพิ่งวางใจว่าคุณจะก้าวหน้าเพราะบางทีการเลื่อนขั้นการโปรโมทก็อาจเป็นเครื่องมือในการอ่านคนเพื่อให้หัวหน้างานรู้ว่าเมื่อมีอำนาจในมือคุณจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหนอันนี้ผมจะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวก็คือเวลาที่ผมบริหารองค์กรจะมีอยู่หลายครั้งที่ผมจำเป็นต้องให้อำนาจกับทีมงานให้อำนาจเลยผมอาจจะไม่ได้บอกว่าผมให้อำนาจเพราะเห็นว่าเขาเก่งแต่ผมต้องการให้อำนาจเพราะให้ตัวตนที่แท้จริงของเขาได้แสดงออกมาหากเขาได้รับอำนาจส่วนหนึ่งและเขายังสามารถมีคุณธรรมได้เขาเหมาะสมที่จะเป็นผู้นำครับนี่คือหลักในการอ่านคนทีนี้ผมจะวางกฎข้อนี้ไว้ก่อนเราจะมาที่กฎข้อต่อไปผู้นำที่ชาญฉลาดต้องขอโทษเป็นครับคำว่าผู้นำในที่นี้ก็คือคุณผู้ฟังทุกท่านเลยเราเป็นผู้ปกครองชีวิตตัวเองคุณต้องกล่าวขอโทษเป็นคนเรายิ่งตำแหน่งสูงต้องพูดคำว่าขอโทษให้เป็นมากขึ้นเท่านั้นเพราะคุณผู้ฟังน่าจะเคยเจอคนที่พอสำเร็จแล้วก้มหัวยากมากมือหนักมากเวลาทักทายมือไม่ยกมาไหว้กลับเลยเวลาทำผิดตัวเองก็ไม่เคยขอโทษผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะเคยเจอแบบนี้อยู่แล้วแต่ทีนี้การขอโทษมันทำให้เสียฟอร์มอย่างที่เราคิดจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับซุนกวนครับในตอนนั้นซุนกวนสั่งปลดจิวยี่ครับเพราะเจอความผิดพลาดในการบริหารตำแหน่งแม่ทัพซึ่งขุนพลทั้งหลายก็ไม่พอใจครับว่าทำไมซุนกวนถึงไปปลดจิวยี่เพราะจิวยี่เป็นมันสมองของประเทศเราเลยนะในตอนนั้นครับซุนกวนก็คือตัดสินใจปลดจิวยี่ออกไปแล้วก็เลยไปนั่งคิดสักพักแม่ของเขาครับเล่าโฮหยินหรือง่อกกไถเห็นพฤติกรรมของลูกชายเสียสติก็เลยเตือนครับพร้อมแนะนำให้ซุนกวนแต่งตั้งจิวยี่มาเป็นแม่ทัพเหมือนเดิมคุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับคุณเป็นแม่ทัพคุณสั่งปลดลูกน้องของคุณไปแล้วแต่คุณก็เพิ่งมารู้ตัวว่าคุณตัดสินใจผิดคุณผู้ฟังจะทำยังไงครับถ้าคุณจะไปเอาเขามาคุณจะต้องก้มกราบขอโทษเลยนะครับเพราะสำหรับแม่ทัพการโดนปลดออกไปเป็นเรื่องที่น่าอับอายมากและนี่คือสิ่งที่ท่านซุนกวนทำซุนกวนครับรู้แล้วว่าตัวเองตัดสินใจผิดแถมยังตาสว่างมากขึ้นเพราะถ้าจิวยี่ไม่อยู่บ้านเมืองเจอหายนะแน่ๆซุนกวนจึงรีบเดินทางไปบ้านจิวยี่เพื่อนำตราตั้งไปมอบตำแหน่งให้ตัวเองครับจิวยี่เห็นซุนกวนมาดังนั้นครับก็ยังงอนอยู่นะครับเพราะว่าโดนปลดออกมาซุนกวนเห็นดังนั้นครับก็เลยกล่าวเลยว่าดูเหมือนว่าท่านจิวยี่ยังโกรธข้าอยู่ตราแม่ทัพใหญ่ข้าขอคืนให้กับท่านอยากรับก็รับไว้เถิดแต่ถ้าไม่อยากรับก็ขอให้ท่านรับไว้เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของข้าเองท่านกับพี่ชายของข้าอุตส่าห์สร้างดินแดนนี้มากรำศึกจนได้รับชัยชนะมานักต่อนักดังนั้นแล้วท่านจิวยี่ท่านคือบุคคลสำคัญของง่อกกเรื่องที่เกิดขึ้นคือความผิดพลาดของข้าที่ลืมคำสั่งเสียของพี่ใหญ่ให้ท่านปกครองพอพูดจบครับซุนกวนก็โค้งคารวะจิวยี่เลยพอจิวยี่เห็นแบบนั้นก็ตกใจครับเพราะว่าที่พระเจ้าแผ่นดินมาก้มหัวคำนับตัวเองแล้วขุนศึกก็เห็นหมดเลยแถมท่านซุนกวนครับยังพูดปิดประโยคว่าแม้เราจะเป็นนายกับบ่าวแต่แท้จริงเราทั้งสองคือพี่น้องตัวข้าอายุยังน้อยด้อยประสบการณ์หากข้าทำอะไรผิดพลาดท่านจะไม่ให้อภัยเลยหรือโอ้โหทีนี้ครับพอจิวยี่เห็นท่าทางและความจริงใจของซุนกวนจากที่โกรธอยู่ก็หายโกรธเป็นปลิดทิ้งเลยแถมยังพร้อมที่จะกลับเข้ารับตำแหน่งทำงานด้วยความจริงใจมากกว่าเดิมเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะซุนกวนขอโทษจิวยี่อย่างจริงใจทำให้เขารู้ว่าผู้นำคนนี้แหละเป็นคนที่จริงใจถึงแม้เขาจะตัดสินใจพลาดเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์แบบในบางครั้งแต่เขาก็ยังเป็นคนที่กล้ายอมรับผิด
ทีนี้จิวยี่เห็นแบบนั้นก็ยิ่งเชื่อใจในซุนกวนมากกว่าแต่ก่อนเสียอีกครับเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสโดยแท้จริงฉะนั้นบทสรุปครับการขอโทษไม่ได้ทำให้คุณเสียฟอร์มเลยถ้าคุณขอโทษมาจากใจจริงหากความผิดพลาดนั้นเป็นของคุณเองคุณไม่จำเป็นต้องอยู่ในตำแหน่งผู้นำคุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะขอโทษให้เป็นต่อไปผมจะพูดถึงบทเรียนข้อที่73ครับเสพสุขจนเสียคนข้อนี้ผมว่ามันสะท้อนอะไรหลายอย่างมากไม่มีใครชอบความทุกข์เราทุกคนต่างปรารถนาแสวงหาความสุขแต่หากเสพสุขมากเกินขนาดความสุขจะกลายเป็นหายนะทันทีผมจะเล่าเรื่องราวของท่านเล่าปี่นะครับในตอนนั้นท่านเล่าปี่ถูกอุบายของฝั่งง่อกกทำให้ตัวเองจำเป็นจะต้องไปยอมรับการแต่งงานในฝั่งของซุนกวนซึ่งอยู่ในง่อกกนั่นเองทีนี้ครับพอเล่าปี่เดินทางไปฝั่งง่อกกครับจิวยี่บอกกับเล่าปี่ว่าท่านซุนกวนไหนๆเล่าปี่ก็มาอยู่ในเมืองเราแล้วถึงแม้ทางฝั่งของเป้งจะรู้แผนการของเราแต่เราต้องเลี้ยงดูปูเสือเล่าปี่ให้เป็นอย่างดีเล่าปี่ตากตำรบมาทั้งชีวิตไม่เคยพบกับความสุขหากเล่าปี่ได้พบกับความสุขเราได้เลี้ยงดูปรนเปรอเขาให้เต็มที่สุดท้ายเล่าปี่ก็จะหลงกับความสุขความสำราญห่างเหินจากขงเบ้งกวนอู่และเตียวหุยหลังจากนั้นเราก็จะยึดเกงจิ๋วได้ต้องบอกก่อนว่าในตอนนั้นมีข้อพิพาทระหว่างง่อกกกับเจ้ากกเรื่องของเมืองเกงจิ๋วเนี่ยแหละครับทีนี้ซุนกวนก็ต้องการเมืองนี้เหมือนกันแต่ฝั่งเจ้ากกครอบครองอยู่ก็เลยให้เล่าปี่มารับงานแต่งงานของตัวเองซะเลยแล้วก็ให้เล่าปี่อยู่ในเมืองของตัวเองนั่นแหละไม่ต้องไปบริหารกิจการบ้านเมืองทีนี้ครับซุนกวนเห็นชอบกับแผนการของจิวยี่ก็เลยส่งเงินหลายหมื่นตำลึงไปให้เล่าปี่ใช้จ่ายฟรีๆในทุกๆวันจะมีนางรำหญิงงามเข้าไปหาเล่าปี่ก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอยู่กับความสุขมีความสุขมากครับตอนนั้นเล่าปี่จนเสพสุขเกินขนาดจูลงร้อนใจครับเพราะเวลาก็ผ่านมาตั้งนานแล้วเล่าปี่ไม่หันกลับมาสนใจบ้านเมืองของตัวเองเลยเพราะไม่เคยได้เจอกับความสุขแบบนี้ซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับเล่าปี่เป็นคนที่เก่งคนตรากตรำทำศึกมาทั้งชีวิตแต่พอเจอความสุขที่อีกฝั่งหนึ่งมอบให้ซึ่งเป็นความสุขที่มันใหญ่มากเล่าปี่หลงลืมบ้านเมืองไปเลยครับจิวยี่วางแผนให้เล่าปี่เสพสุขจนหลงลืมอุดมการณ์มันเป็นแผนที่ต้องทุ่มทุนมหาศาลแต่สำหรับเล่าปี่แล้วถ้าสำเร็จถ้าสามารถทำให้เล่าปี่หลงลืมบ้านเมืองและพี่น้องของตัวเองได้มันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเพราะจะทำให้เมืองกังตังซึ่งเป็นของง่อกกยึดเกงจิ๋วได้ทั้งยังได้กวนอูเตียวหุยรวมไปถึงทหารของเกงจิ๋วเข้ามาเป็นแนวร่วมดังนั้นครับประเด็นของเรื่องนี้สอดคล้องกับความจริงโดยเฉพาะการเสพสุขจนเสียคนผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนจะต้องเคยเจอใครก็ตามที่เขาเสพสุขจนลืมตัวจากที่เคยทำงานหนักพอประสบความสำเร็จก็มองข้ามเรื่องของความขยันหรือการพัฒนาตัวเองจนกลับกลายเป็นว่าความสุขทำให้คนคนนั้นเจอกับความว่างเปล่าแล้วมันก็กลายเป็นความล้มเหลวบางทีเราก็เป็นคนนั้นเสียเองครับฉะนั้นคนดังหรือคนประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งจำนวนไม่น้อยพลาดจุดนี้บางคนเคยอดมื้อกินมื้อทำงานแลกข้าวแต่พอชีวิตดำเนินมาถึงจุดหนึ่งก็กลายเป็นหลงลืมความสำคัญของการมุมานะและปัญหาที่ใหญ่กว่าจะตามมาซึ่งปัญหาที่ใหญ่กว่าเป็นแบบนี้ครับพอคนคนนั้นสำเร็จแล้วแต่ไม่บริหารความสำเร็จเสพสุขจนลืมตัวคราวนี้เงินหมดงานไม่มีเท่านั้นแหละครับเขาจะกลายเป็นเทวดาตกสวรรค์ทันทีบางคนยอมรับสภาพกลับตัวกลับใจได้ก็โชคดีไปครับแต่บางคนรับไม่ได้ครับบางคนอาจต้องยอมทำทุกอย่างเพื่อรักษาวิมานจอมปลอมของตัวเองอาจจะไปคดโกงยืมเงินคนอื่นแบบผิดๆโกงเจ้านายก่อคดีอาชญากรรมพอถูกจับได้คนคนนั้นก็อนาคตสูญสิ้นเพราะเสพสุขจนลืมตัวแค่นั้นเองเลยครับต่อไปจะมาเรียนรู้กฎข้อนี้กันครับเหมาะสำหรับทุกคนเลยหากเลือกได้นะครับเดินทางสายกลางครับตรงนี้ผมจะอธิบายก่อนหลายคนทำงานหนักจนล้มป่วยมีความสำเร็จมีความปรารถนาสูงมากแต่พอประสบความสำเร็จแล้วต้องแลกมากับสุขภาพความสัมพันธ์แลกมากับความสุขกลับกลายเป็นว่าเขาไม่มีโอกาสได้มาเสพสุขกับความสำเร็จที่เขาอุตส่าห์สร้างมาเลยเพราะต้องไปดูแลสิ่งอื่นๆที่มันพังผมจะยกตัวอย่างถึงท่านจิวยี่นะครับจิวยี่เป็นคนหนึ่งที่มีอิทธิพลกับง่อกกมากเป็นแม่ทัพที่ฉลาดทำการสงครามแล้วได้รับชัยชนะมานับไม่ถ้วนแต่ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับจิวยี่เป็นคนที่ทำสงครามต่อเนื่องครับจนร่างกายของตัวเองอ่อนล้าแถมยังถูกพิษจากธนูที่ถูกยิงตอนไปรบกับโจหยินในตอนแรกจนท้ายที่สุดครับการทำงานตรากตรำเพื่อบ้านเมืองจนละเลยสุขภาพของตัวเองไปร่างกายของเขาทรุดโทรมอย่างรวดเร็วครับจนตอนนั้นในวัยเพียงแค่36 ปีสำหรับจิวยี่
ไม่ไหวแล้วครับใช้ชีวิตต่อไม่ไหวแล้วครับสุขภาพไปหมดแล้ว36ปีคือยังหนุ่มอยู่เลยนะครับเพราะทั้งจิวยี่ครับตากตำทำงานหนักเครียดมากเกินไปผิดหวังในการชิงดินแดนอารมณ์โทสะที่มีมามากมายจากการต่อสู้กับขงเบ้งซึ่งต้องยอมรับว่าขงเบ้งมีกลยุทธ์และพลิกแพลงสถานการณ์ได้ดีกว่าจิวยี่ครับจิวยี่ก็เลยเก็บความแค้นไว้ตลอดเวลาเลยซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนทำลายสุขภาพกายและใจของจิวยี่จึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่จิวยี่จะต้องจากไปก่อนวัยอันควรอย่างน่าเสียดายซึ่งตรงนี้สะท้อนอะไรหลายอย่างมากรวมไปถึงของขงเบ้งด้วยท่านขงเบ้งครับเป็นคนหนึ่งที่ในช่วงหลังๆตรากตรำทำศึกรบกับฝั่งวุยก๊กหนักมากวางแผนคิดอุบายคิดบริหารกิจการบ้านเมืองแต่จุดอ่อนของขงเบ้งคือไม่แบ่งงานครับขงเบ้งเก็บงานทุกงานเอาไว้ทำคนเดียวเลยไม่สามารถกระจายงานให้คนอื่นมาแบ่งเบาภาระได้พอเจ้าตัวครับค่ำเครียดกับงานตัวเองมากเกินไปทั้งงานเล็กงานใหญ่ก็กลายเป็นว่าขงเบ้งสูญเสียสุขภาพในท้ายที่สุดฉะนั้นขนาดขงเบ้งกับจิวยี่ที่ถือว่าเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในวรรณกรรมนะครับยังพลาดเรื่องนี้เลยฉะนั้นสำหรับคนรุ่นใหม่รวมถึงทุกท่านที่ฟังผมอยู่ตัวผมเองด้วยแม้จะอายุน้อยก็อย่าเพิ่งคิดว่าไม่เป็นอะไรเพราะโรคภัยไข้เจ็บบางทีอาจจะไม่ได้มาแบบปุบปับครับแต่จะค่อยๆมาแต่พอมาอยู่กับเราแล้วโรคภัยไข้เจ็บนั้นกลายเป็นอุปสรรคในชีวิตอันใหญ่หลวงเลยและทั้งหมดก็เกิดจากการที่เราไม่ดูสัญญาณเตือนตั้งแต่แรกดังนั้นครับการทุ่มเทกับงานเป็นสิ่งที่ดีครับความสำเร็จจำเป็นต้องใช้ความขยันการที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสเราพิสูจน์ตัวเองเป็นเรื่องที่ดีแต่อย่าลืมครับงานไม่ใช่มิติเดียวในชีวิตสุขภาพของเราสำคัญกว่างานครับตำแหน่งของเราหากขาดเราไปเดี๋ยวก็จะมีคนมาแทนเราแต่ถ้าเราจากไปคนที่เสียใจคือคนในครอบครัวคนที่อยู่รอบๆเราอันนี้ไม่มีใครมาแทนเราได้ครับนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหากเลือกได้เดินทางสายกลางอย่าฝืนจนเกินตัวทำงานหนักเป็นก็ต้องพักผ่อนเป็นเพราะคนเก่งมีความสามารถหลายคนอาจจำเป็นต้องจากไปแบบจิวยี่เลยฉะนั้นมันเป็นเรื่องของการบริหารครับผมไม่ได้บอกว่ามันง่ายเลยนะครับมันเป็นเรื่องที่ใช้ความท้าทายมากระเบียบวินัยจะต้องเอามาจับจุดนี้และทุกท่านทำได้อย่างแน่นอนทีนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาที่กฎข้อนี้ครับอาจจะขัดแย้งกับความรู้สึกของใครหลายท่านและก็เคยขัดแย้งกับความรู้สึกของตัวผมด้วยคนอวดฉลาดมักไม่ก้าวหน้าซึ่งข้อนี้เมื่อเราเติบโตขึ้นเราจะรู้ว่ามันมีความจริงบางส่วนในหนังสือเล่มนี้เขาได้เขียนเอาไว้ว่าการรู้ทันเจ้านายเป็นเรื่องที่ดีแต่ไม่ควรแสดงให้คนอื่นทราบและไม่ควรอวดฉลาดออกมามากเกินไปเพราะมันจะเป็นภัยต่อความก้าวหน้าครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในวรรณกรรมสามก๊กครับตอนนั้นโจผีกำลังคุยกับซูมาอี้โจผีเป็นลูกของโจโฉนะครับตอนนั้นโจผีชื่นชมว่าเอียวซิ่วครับเป็นขุนนางของโจโฉท่านเอียวซิ่วเป็นคนที่ฉลาดมากเลยสามารถอ่านใจของโจโฉได้อย่างน่ามหัศจรรย์เอียวซิ่วเป็นคนฉลาดเขาสามารถอ่านความคิดของท่านพ่อในตอนที่ท่านไปตรวจงานในตำหนักต่างๆเวลาที่ท่านพ่อเขียนคำศัพท์อะไรแม้เพียงตัวเดียวเอียวซิ่วก็อ่านใจท่านพ่อได้อย่างง่ายดายแต่สิ่งที่ซูมาอี้ตอบออกมาผมว่าเป็นข้อคิดหนึ่งที่น่าสนใจซูมาอี้ได้ฟังแล้วก็พยักหน้าครับแล้วก็บอกว่าเอียวซิ่วเป็นคนฉลาดมากแต่คนที่ฉลาดวงเล็บจนออกนอกหน้ามักจะอายุไม่ค่อยยืนเอียวซิ่วมักถือตัวว่าตนเองฉลาดสามารถอ่านใจท่านเสนาหรือโจโฉนะครับการทำแบบนี้ไม่ต่างจากการล่วงเกินท่านเสนาซูมาอี้ตอบแบบนี้ครับมันจริงอยู่ที่เจ้านายไม่ชอบคนที่ไม่มีความรู้ถามอะไรก็ตอบไม่ได้แต่เจ้านายจะยิ่งไม่ชอบมากกว่าโดยเฉพาะกับลูกน้องที่อ่านใจเจ้านายได้ทุกเรื่องเอียวซิ่วถือตัวว่าเก่งอวดรู้การกระทำแบบนี้มันข้ามหน้าข้ามตาทีนี้คุณผู้ฟังก็จะสงสัยว่าแล้วมันจริงหรือเปล่าพอโจผีได้ฟังซูมาอี้พูดแบบนั้นก็ตาสว่างเลยครับการเป็นคนเก่งเป็นเรื่องดีแต่อย่าไปอวดรู้เพราะมันจะทำให้อายุไม่ยืนในข้อนี้ผมอาจจะบอกได้ว่าใช้วิจารณญาณระดับหนึ่งแต่บางทีมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆโจโฉเป็นผู้นำที่ถึงแม้จะเข้าใจคนเก่งในการทำสงครามแต่ก็มีตรรกะบางอย่างที่แปลกๆสำหรับโจโฉครับหากใครเข้าใจตัวเองมากเกินไปเขาก็ระแวงครับสมมติผมมีแผนการอะไรบางอย่างยังไม่ทันพูดเลยแล้วอยู่ดีๆก็มีคนอ่านใจผมออกผมอาจจะกลัวก็ได้ครับเรื่องนี้จะโทษโจโฉไม่ได้ครับหากเรามีลูกน้องแบบเอลซิลคุณจะเข้าใจว่าความรู้สึกของโจโฉนั้นเป็นแบบไหนไม่มีเจ้านายคนไหนที่ชื่นชมลูกน้องที่รู้ใจตัวเองแบบ100%เพราะธรรมชาติของมนุษย์ครับย้ำนะครับธรรมชาติของมนุษย์มีมุมมืดหรือมุมที่ปิดบังไม่ต้องการให้ใครรู้ทั้งพ่อแม่พี่น้องหรือสามีภรรยามันจะมีมุมมองบางอย่างที่ไม่ต้องการเปิดเผยอยู่เสมอแล้วสักวันหนึ่งอยู่ดีๆก็มีคนที่รู้ในสิ่งที่คุณปกปิดมาตั้งนานโดยที่คุณไม่ได้บอกอะไรเลย
เป็นใครๆก็ระแวงครับฉะนั้นการมีความฉลาดไม่ใช่ความผิดการอ่านใจหรือรู้ใจนายทุกเรื่องก็ไม่ใช่ความผิดครับแต่มันจะกลายเป็นความผิดทันทีหากคุณแสดงออกหรืออวดให้ทราบหากคุณรู้ใจเจ้านายก็อย่าแสดงออกครับเพราะมันจะเป็นอันตรายต่อความก้าวหน้าของคุณในระยะยาวในข้อนี้คือเหตุผลครับว่าทำไมคนอวดฉลาดบางทีอาจจะไม่ก้าวหน้าแต่คนรู้ว่าเมื่อไหร่ควรแสดงเมื่อไหร่ควรเก็บเงียบผมว่าคนแบบนี้แหละครับน่ากลัวแบบซูมาอี้เลยนี่ก็เป็นบทเรียนที่ผมนำมาจากหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นพาร์ทที่2แล้วจริงๆยังมีอีกเยอะเลยแต่เท่าที่ผมเล่ามาก็เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับบทเรียนทั้งหมดที่ผมทำมาตั้งแต่พาร์ทที่1ถึงพาร์ทที่2คุณผู้ฟังสามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตทั้งคุณจะได้เห็นความจริงบางทีมนุษย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ดีเลิศแต่บางครั้งมนุษย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีมุมมืดอยู่เช่นกันการเข้าใจความจริงในเรื่องนี้จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นครับเท่านั้นเลยและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังฟังมาจุดนี้และอยากเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับและหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ไปกับการพัฒนาตัวเองต้องการเนื้อหาที่ผ่อนคลายคุณผู้ฟังสามารถไปเรียนรู้ได้แล้วในวันนี้กับช่อง The Secret Diary ครับเพราะการเดินทางสำคัญกว่าปลายทางการพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งที่ท่านจะสนุกได้อยู่เสมอดังนั้นครับหากอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้เรียนเชิญที่ Secret Diary ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ